ก็เรื่องของคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์ท่านก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่จะช่วยเหลือแก้ไขด้านจิตใจของผู้เจ็บป่วยด้านความคิดด้านจิตใจที่แปรปรวนก็มีโรงพยาบาลที่เยียวยารักษามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องนี้ก็โรคที่เกิดจากจิตใจก็มีมากหรือว่าสมองมีความกระทบกระเทือนแล้วก็มีความคิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงและส่วนที่เกิดจากอุตุนั้นก็เป็นธรรมชาติอากาศที่ร้อนเกินไปอากาศที่เย็นเกินไปหนาวบ้างหิมะตกบ้างหรือไม่มีหิมะมีฝนตกลงมาบ้างอากาศเหล่านี้ทำให้คนและสัตว์เจ็บป่วยได้นะครับโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนส่วนสมุฏฐานข้อสุดท้ายก็เรื่องของอาหารการบริโภคการที่อาหารนั้นไม่สะอาดเครื่องดื่มที่ไม่สะอาดก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะเจือปนด้วยเชื้อโรคก็ทำให้เราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายได้นะครับก็แต่สิ่งหนึ่งในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดที่เราเรียกว่าสถานการณ์ไวรัสโคโรนา2019นั้นก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโรคที่เป็นเรื่องของไวรัสระบาดแล้วก็มีทางแก้นะครับที่จะแก้ไขเยียวยากันได้อยู่แล้วจะช้าจะเร็วจะมีวิธีการอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เท้าความพูดถึงเรื่องของสมุฏฐานของโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็เป็นธรรมดาวันนี้เราจะไปมองว่าคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์การพยาบาลรวมไปถึงด้านสาธารณสุขนั้นจะไม่เจ็บป่วยคงเป็นไปได้ยากคำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าอโรคยาปรมาราภาผู้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนั้นเป็นลาภอันประเสริฐมีจะมากจะน้อยเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็เจ็บไข้ไออุ่นเป็นหวัดเป็นไอเป็นจามเป็นธรรมดาของดินฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงร้อนเกินไปเย็นเกินไปฝนตกตากฝนตากแดดอะไรก็แล้วแต่นะครับหิมะตกมากเกินไปในต่างประเทศที่มีประเทศที่มีหิมะตกอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างวันนี้ถ้าเรากลับมารักษาตัวรักษากายรักษาใจของเราก็คงจะมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีขึ้นวันนี้หลายท่านอาจจะมองข้ามไม่ได้สนใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวท่านเองการขาดการออกกำลังกายที่ควรจะมีการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวของร่างกายยืนเดินนั่งนอนส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับถ้าโดยเฉพาะอิริยาบถใหญ่ถ้าท่านใช้อิริยาบถใดมากเกินไปเรียกว่านอนมากเกินไปก็ไม่ดีนั่งมากเกินไปก็ไม่ดียืนมากเกินไปก็ไม่ดีเดินมากเกินไปก็ไม่ดีอิริยาบถใหญ่เหล่านี้เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนอิริยาบถให้สมดุลกันไม่มากไม่น้อยเกินไปอย่างนี้เดินยืนนั่งนอนอะไรก็แล้วแต่คู่เหยียดเคลื่อนไหวดังนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายบางคนนี่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายก็เป็นเรื่องของผู้ที่มีสุขภาพเจ็บป่วยอย่างเช่นผู้เจ็บป่วยเป็นโรคติดเตียงต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอคุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมไปถึงญาติพี่น้องไม่ว่าใครจะเจ็บป่วยก็ตามเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างดังนั้นวันนี้เราดูแลสุขภาพเรื่องการกินการนอนการหลับนอนพักผ่อนการดูแลสุขภาพร่างกายบางคนบางท่านวันหนึ่งเรียกว่าวันไม่เห็นมีเหงื่อไหลออกจากร่างกายอยู่ในห้องแอร์นั่งรถยนต์ก็เป็นห้องแอร์ห้องปรับอากาศเป็นส่วนที่ใช้เครื่องปรับอากาศทั้งในสถานที่ทำงานก็เป็นห้องปรับอากาศใช้ในรถยนต์ก็เป็นรถยนต์ที่มีเครื่องปรับอากาศหรืออยู่ในสถานที่ใดก็ตามก็ทำให้เราแก้อากาศร้อนให้เย็นนะครับแก้อากาศเย็นให้อุ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เรียกว่าร่างกายต้องการอุณหภูมิที่พอดี
ดังนั้นวันนี้เราจะมีการป้องกันในสถานการณ์โควิด -19 ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแล้วก็ปฏิบัติตามกันส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมกินของร้อนช้อนกลางแล้วก็ยังมีเรื่องของการวัดอุณหภูมิเจลล้างมือทำความสะอาดแล้วก็อาบน้ำชำระร่างกายเช้าเย็นหรือกลางคืนหรือจะชำระร่างกายวันละกี่รอบก็แล้วแต่ละท่านแต่ละคนเพื่อเป็นความสะอาดของร่างกายส่วนทางด้านจิตใจที่ผู้ดำเนินรายการพูดถึงนั้นก็คือบางครั้งเราเครียดจากการใช้อารมณ์รับสื่อสารมากเกินไปเห็นมากเกินไปฟังมากเกินไปดมกลิ่นมากเกินไปริมรสอาหารมากเกินไปสัมผัสทางกายมากเกินไปหรือคิดฟุ้งซ่านมากเกินไปใจไม่สงบดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเชิญชวนท่านมาสงบกายสงบใจไม่ว่าจะเป็นวันศีลวันฟังธรรมวันธรรมสวนะที่เราจะเรียกกันหรือวันธรรมดาของพี่น้องชาวพุทธก็ตามแสวงหาความสุขแสวงหาความสงบให้กับตนเองไปพักผ่อนหย่อนใจในส่วนภายนอกวัดก็ในช่วงท่านมีโอกาสในช่วงที่ปราศจากหรือโควิดสถานการณ์เบาบางไปท่านอาจจะไปท่องเที่ยวทะเลไปท่องเที่ยวดอยภูเขาไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ไปเรียกว่าได้ไปชมไม้ชมนกชมดอยชมป่าที่มีความเป็นธรรมชาติทำให้เกิดความสุขความสงบร่มเย็นจากตัวท่านได้ผ่อนคลายในอารมณ์ต่างๆจิตใจของเรานั้นบางคนบางท่านที่บอกว่า7 วันหรือทุกๆวันนั้นท่านทำงานใช้อารมณ์รับรู้รับทราบใช้สมองความตึงเครียดก็เกิดขึ้นในการรับรู้อารมณ์ในโลกยุคใหม่ยุคโลกาภิวัตน์ยุคโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆก็มีเรื่องของการรับสื่อสารบางท่านอาจจะรับมากเกินไปกลางวันก็รับ12 ชั่วโมงกลางคืนก็รับอีก12 ชั่วโมงรวมแล้วเป็น24 ชั่วโมงท่านรับสื่อสารนั้นมากไปหรือไม่ให้คุณมากหรือว่าให้โทษมากอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ในยุคโลกาภิวัตน์หรือยุคปัจจุบันนั้นท่านใช้สื่อสารรับอารมณ์ท่านอาจจะตึงเครียดในอารมณ์ดังกล่าวมากเกินไปหรือไม่อย่างไรก็ฝากไว้ให้เราผู้การแบ่งปันเวลาให้พอเหมาะพอดีกินแต่พอดีนอนแต่พอดีออกกำลังแต่พอดีหรือการรับสื่อสารแต่พอดีที่เป็นคุณเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษไม่เกิดประโยชน์ก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้วันนี้การว้าวุ่นทางจิตใจความฟุ้งซ่านทางอารมณ์ทำให้เกิดจิตใจไม่สงบนั้นเราก็ไปแสวงหาความสงบที่เราจะได้รับนั้นจากคนในสถาบันครอบครัวอยู่กันอย่างสุขอย่างมีความสงบไม่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันการคบค้าสมาคมกับคนใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงบางคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็รักความสงบก็ไม่ค่อยจะมีปัญหากับผู้อยู่อาศัยบ้านใกล้เรือนเคียงเรียกว่ามีมารยาทของความเป็นผู้ดีเกรงใจจะทำอะไรมีเสียงดังมีกระทึกคึกโครมกวนใจคนในครอบครัวหรือบ้านใกล้เรือนเคียงวันนี้มารยาททางสังคมยังมีความจำเป็นบางคนบางท่านอาจจะไม่เกรงใจไม่เอาใจใส่ในเรื่องนี้นะครับท่านผู้ฟังเรื่องราวต่างๆนะครับที่หลายคนหลายท่านอาจจะมองข้ามความไม่สงบนั้นเป็นสิ่งที่เราจะแสวงหากันได้ไม่ยากถ้าเราไม่แสวงหากันวันนี้แล้วเราจะแสวงหาเมื่อไหร่ความสุข
ก็จะเกิดขึ้นความสงบก็จะเกิดขึ้นกับตนเองก่อนและคนในครอบครัวหรือหน่วยงานของท่านสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือการรับสื่อสารที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงเมื่อไม่ตรงตามความเป็นจริงก็คือในข้อมุสาวาทเป็นการผิดศีลข้อที่สี่เห็นบอกว่าไม่เห็นได้ยินบอกว่าไม่ได้ยินไม่ทราบบอกว่าไม่ทราบไม่รู้บอกว่าไม่รู้เหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างหรือทราบบอกว่าไม่ทราบไม่รู้บอกว่าไม่รู้เห็นบอกว่าไม่เห็นได้ยินบอกว่าไม่ได้ยินก็แล้วแต่โวหารทั้ง8อย่างได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รังเกียจได้รู้ได้ทราบไม่เห็นไม่ได้ยินไม่รู้ไม่ทราบอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งสื่อสารนั้นถ้าไม่ตรงตามความเป็นจริงก็เกิดปัญหาในการที่จะขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันกฎหมายก็ไม่เป็นนิติรัฐที่คงความศักดิ์สิทธิ์ไม่ยุติธรรมเพราะเกิดความเป็นอยุติธรรมไม่ปฏิบัติตามต่อกฎหมายที่เป็นนิติรัฐส่วนนิติธรรมก็คือคนที่ไม่เอาศีลเอาธรรมเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เกิดปัญหาให้กับตนเองเกิดปัญหาให้กับสังคมมากมายครับวันนี้เรามีเรื่องที่น่าจะนำมากล่าวกันที่ผู้ดำเนินรายการนำมาฝากอยู่เป็นประจำซึ่งเป็นการย่อพระไตรปิฎกฉบับเซนของธรรมรักษาทั้งหมด60ตอนก็นำเสนอไปแล้ว40ตอนข้อคิดเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะฟังเป็นบางตอนบางครั้งบางโอกาสก็แล้วแต่คำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีมาแล้วมาถึงตอนที่41คาถากันงูก็มีข้อความที่น่าสนใจว่าเราอนุญาตให้ภิกษุแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางู4จำพวกเพื่อคุ้มครองตนเพื่อรักษาตนเพื่อป้องกันตนก็เป็นหัวข้อที่น่าคิดนะครับท่านผู้ฟังสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีก็ในสมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในกรุงสาวัตถีได้ถูกงูกัดตายภิกษุทั้งหลายได้พากันไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุรูปหนึ่งในกรุงสาวัตถีนี้ได้ถูกงูกัดตายเสียชีวิตแล้วพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนั้นชรอยจะไม่ได้แผ่เมตตาจิตไปยังสกุลพญางูทั้งสี่เป็นแน่ก็ถ้าเธอพึงแผ่เมตตาจิตไปยังสกุลพญางูทั้งสี่แล้วไซร้เธอก็ไม่พึงถูกงูกัดถึงตายตระกูลของพญางูทั้งสี่เป็นไฉนคือข้อแรกตระกูลพญางูชื่อวิรูปักขะข้อที่สองตระกูลพญางูชื่อเอลาปทะข้อที่สามตระกูลพญางูชื่อฉัพพยาปุตตะข้อที่สี่ตระกูลพญางูชื่อกันหาโคตมกะภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูสี่จำพวกนี้เพื่อคุ้มครองตนเพื่อรักษาตนเพื่อป้องกันตนว่าความเป็นมิตรของเราจงมีกับสกุลพญางูทั้งหลายชื่อวิรูปักขะความเป็นมิตรของเราจงมีกับสกุลพญางูทั้งหลายชื่อเอราปทะความเป็นมิตรของเราจงมีกับสกุลพญางูทั้งหลายชื่อฉัพพยาปุตตะความเป็นมิตรของเราจงมีกับสกุลพญางูทั้งหลายชื่อกันหาโคตมกะความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าจงมีกับสัตว์จำพวก2 เท้าจงมีกับสัตว์จำพวก4 เท้า
จงมีกับสัตว์จำพวกมีเท้ามากขอสัตว์ไม่มีเท้าสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าสัตว์มีเท้ามากอย่าได้เบียดเบียนเราขอสัตว์ทั้งปวงที่มีลมปราณมีชีวิตเป็นอยู่จงได้พบเห็นความเจริญเถิดอย่าได้มาถึงโทษอันลามกน้อยหนึ่งเลยพระพุทธเจ้ามีคุณหาประมาณมิได้พระธรรมมีคุณหาประมาณมิได้พระสงฆ์มีคุณหาประมาณมิได้สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายมีงูแมลงป่องตะขาบแมลงมุมตุ๊กแกหนูล้วนมีประมาณความรักษาอันเรากระทำแล้วการป้องกันอันเรากระทำแล้วของหมู่สัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปเสียเหล่านั้นกำลังนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่กำลังนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่ปรากฏอยู่ในอหิสูตรพระสุตตันตปิฎกเมตตโสสัพพภูเตสุเวรันตัสสะนะเกณจิผู้มีเมตตาย่อมไม่มีเวรกลับใครๆนะครับวันนี้พวกเราอาจจะมองข้ามการมีเมตตาจิตก็มีส่วนที่เราจะได้แผ่ให้คนให้สัตว์นะครับปลอดภัยจากอันตรายจากคนและสัตว์ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์เราที่มีจิตใจเหี้ยมโหดก็จะได้ผ่อนคลายไปตอนที่42ผีหรือเทวดาหัวข้อธรรมกล่าวว่าสามีและภรรยาครั้นประพฤติธรรมในโลกนี้แล้วเป็นผู้มีศีลและวัดเสมอกันย่อมเป็นผู้เสวยกามารมณ์เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลกสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณโคนไม้แห่งหนึ่งข้างทางระหว่างเมืองมัทุรากับเมืองเวรัญชาต่อกันในการเสด็จดำเนินทางไกลในครั้งนั้นขหบดีและขหปตานีได้แลเห็นพระพุทธองค์จึงได้พากันเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่าขหบดีและขหปตานีทั้งหลายการอยู่ร่วมกันของสามีและภรรยามีอยู่4ประเภทประเภทแรกชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีข้อ2ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาข้อ3ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีข้อ4ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาขหบดีและขหปตานีทั้งหลายก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไรสามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จและดื่มน้ำเมาสุราและเมรัยเสพยาเสพติดเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนทุศีลมีบาปธรรมมีใจอันมนทินความตระหนี่ครอบงำด่าและบริพาทสมณะผู้ครองเรือนแม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ก็ชายผีผู้ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างไรสามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เสพกามผิดพูดเท็จดื่มน้ำเมาสุราและเมรัยเป็นนิจนะครับมีใจอันเป็นมนทินความตระหนี่ครอบงำด่าและบริพาทสมณะอยู่ครองเรือนแม้ภรรยาของเขาเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์เสพกามที่ผิดกล่าวคำเท็จดื่มเครื่องดื่มที่มีเป็นน้ำเมาสุราเมรัยและยาเสพติดแล้วก็ชายเทวดาผู้อยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไรก็ในทางตรงกันข้ามก็สรุปง่ายๆในข้อความนี้ก็เป็นคำพูดในคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับขหบดีและขหปตานีในเรื่องของ
ชายเทวดาหญิงเทวดานั้นก็คือการรักษาศีลทั้ง5 ข้อ 5 ประการผู้ที่เป็นชายเป็นหญิงที่เป็นสามีภรรยาคนใดคนหนึ่งทำผิดศีล 5คำว่าผิดก็คือเป็นผีนะครับคำว่าเป็นเทวดาก็คือเป็นผู้ทรงศีลมีศีล 5 ข้อ 5 ประการก็เป็นข้อที่ตรัสไว้ในสังวาสสูตรพระสุตตันตปิฎกครับวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในช่วงท้ายก็หวังว่าจะเป็นแง่คิดจากคำสอนในพระสุตตันตปิฎกย่นย่อจากธรรมรักษาเป็นพระไตรปิฎกฉบับเต็มสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอินแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในคราวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี521064750สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่0818815690ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่66197074745ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไว้ที่วัดรอมพระเจ้าตองอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนขนาดหน้าตักกว้าง16นิ้วประดับด้วยเพชรพลอยผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่661-9-70747-5ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดสาธุสาธุสาธุขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี
079800274865ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาพปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารธรรมวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาบอกผ่านบอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันเรื่องราวต่างๆที่เราหลายคนหลายท่านได้ศึกษาได้นำมาสู่การประพฤติปฏิบัติเป็นหลักธรรมที่ได้นำเสนอไปบ้างแล้วในส่วนของพระไตรปิฎกฉบับเซนโดยย่อธรรมรักษาตอนที่47พุทธโอสถนั้นก็เป็นเรื่องที่พระอานนท์เข้าไปหาพระคิริมานนท์แล้วแสดงสัญญา10แก่พระคิริมานนท์ได้ฟังแล้วโลคาพาธโรคที่เกิดขึ้นกับพระคิริมานนท์ก็หายไปพลันสัญญา10นั้นก็มีเรื่องราวที่เคยนำเสนอกันไปที่เป็นพุทธโอสถก็มีอนิจจสัญญากำหนดหมายความไม่เที่ยงแห่งสังขารข้อที่2อนัตตสัญญากำหนดหมายความเห็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแห่งธรรมทั้งหลายข้อที่3อสุภสัญญากำหนดหมายความไม่งามแห่งร่างกายข้อที่4อาทีนวสัญญากำหนดหมายโทษแห่งร่างกายคือการเจ็บป่วยของร่างกายได้แก่อาพาธโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนต่างๆข้อที่5ปหานสัญญากำหนดหมายเพื่อละบาปความคิดที่ไม่ดีทางจิตใจที่เป็นบาปธรรมทั้งหลายนี่เรียกว่าปหานสัญญาส่วนข้อที่6วิราคะสัญญากำหนดหมายว่าอริยมรรคที่เป็นธรรมอันสงบอันประณีตสัญญาข้อที่7ได้แก่นิโรธสัญญาความหมายในอริยผลก็คือความสงบการดับทุกข์ข้อที่8สัพพโลเกอนัพพิรตสัญญากำหนดหมายไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงข้อที่9สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญากำหนดหมายไม่น่าปรารถนาในสังขารทั้งปวงข้อที่10อานาปานสติสติกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราทบทวนกันแล้วก็เห็นว่าสัญญาทั้ง10ที่พระอานนท์เข้าไปหาพระคิริมานนท์แล้วแสดงสัญญา10เหล่านี้ทำให้พระคิริมานนท์ฟังแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนอยู่ก็เป็นเรื่องเล่าในสมัยพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถีสมัยนั้นพระอานนท์ได้กราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบและขอกราบทูลเสด็จเยี่ยมในส่วนที่พระพุทธเจ้าได้ประทานสัญญา10เป็นพุทธโอสถผ่านพระอานนท์ให้ทรงแสดงให้พระอานนท์นำไปแสดงแก่พระคิริมานนท์อีกต่อหนึ่งในสัญญา10
ที่ได้นำเล่าไปแล้วโดยย่อๆวันนี้ก็ทบทวนในข้อแรกอนิจจสัญญาความจำที่ว่าสังขารไม่เที่ยงอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้จะอยู่ป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงยึดมั่นขันธ์เหล่านั้นว่าไม่เที่ยงนี่เป็นอนิจจสัญญาส่วนสัญญาข้อที่สองอนัตตสัญญากำหนดหมายว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าตาจักษุเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนรูปเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนหูเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนเสียงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนจมูกเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนกลิ่นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนลิ้นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนรสเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนกายเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนโผฏฐัพพะเครื่องกระทบร่างกายเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนใจที่นึกคิดเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนธรรมารมณ์อารมณ์ที่เกิดกับใจก็ไม่ใช่ตัวตนเมื่อพิจารณาโดยความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนอายตนะทั้งหลายทั้งภายในมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจอายตนะภายนอกมีรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เหล่านี้ก็เห็นว่าเป็นอนัตตสัญญาข้อที่สามนั้นอสุภสัญญากำหนดความไม่งามแห่งร่างกายอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้เบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปเบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงมาก็จะมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีอาการต่างๆโดยในร่างกายของเรานั้นจะมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดีเสเรดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อแล้วก็น้ำมูดเมื่อพิจารณาเห็นดังนี้ก็เป็นของไม่งามในร่างกายนี้ดังนั้นวันนี้ถ้าเราพิจารณาตั้งแต่หัวจนเท้าก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดีเสเรดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดเหล่านี้ถือว่าเป็นของไม่สะอาดในร่างกายส่วนข้อที่สี่อาทินวสัญญากำหนดหมายในโทษของร่างกายเป็นอย่างไรที่มีการเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ที่เรือนว่างเปล่าก็ดีพิจารณาเห็นดังนี้ว่ากายนี้ทุกข์มากมีโทษมากเพราะฉะนั้นอาพาธการเจ็บป่วยต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้ก็มีโรคต่างๆเช่นโรคทางตาโรคทางหูโรคทางจมูกโรคทางลิ้นโรคทางกายโรคศีรษะโรคหูโรคปากโรคฟันโรคไอโรคหืดโรคไข้หวัดโรคไข้พิษโรค
ไข้เสื่องซึมโรคในท้องโรคลมสลบโรคบิดโรคจุกเสียดโรคลงรากโรคเรื้อนโรคฝีโรคกรากโรคมองข้อโรคลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านโรคคุถาราชหูดโรคละอองบวมโรคอาเจียนเป็นโลหิตโรคดีเดือดโรคเบาหวานโรคเริมโรคผุพองโรคลินสีดวงนะครับอาพาธที่มีดีเป็นสมุฏฐานอาพาธที่มีเสมหะเป็นสมุฏฐานอาพาธที่มีลมเป็นสมุฏฐานอาพาธที่มีไข้สันนิบาตอาพาธอันเกิดแต่ฤดูแปรปรวนอาพาธอันเกิดแต่การบริหารไม่สม่ำเสมออาพาธอันเกิดแต่ความเพียรเกินกำลังอาพาธอันเกิดแต่วิบากของกรรมมีความหนาวความร้อนความหิวความกระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นโทษในกายส่วนข้อที่5เป็นปหานสัญญากำหนดหมายเพื่อละอกุศลที่คิดถึงเรื่องไม่ดีคิดถึงเรื่องบาปเรื่องกรรมที่เคยทำความชั่วความเลวร้ายอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงธรรมไม่มีก็คิดถึงเรื่องกามที่เกิดขึ้นย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งความโกรธที่คิดโกรธแค้นที่เกิดขึ้นย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีคือความคิดที่จะไปเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนตนเองไม่พอยังคิดจะไปเบียดเบียนคนอื่นที่เกิดขึ้นย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งความชั่วทั้งหลายที่เป็นความชั่วช้าที่เกิดขึ้นนี่แหละเป็นส่วนที่ทำการประหารละเป็นปหานสัญญาที่เกิดขึ้นย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปข้อที่6วิราคะสัญญากำหนดหมายไม่มีราคะด้วยการเจริญวิปัสสนาทำให้มรรคทั้ง4เกิดขึ้นทำการประหารกิเลสอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนต้นไม้ก็ดีอยู่ในเรือนร่างเรียกว่าเรือนว่างเปล่าก็ตามพิจารณาเห็นดังนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวงธรรมเป็นที่สละคืนซึ่งกิเลสทั้งปวงธรรมที่เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาความทยานอยากธรรมที่เป็นการสำรอกเครื่องเศร้าหมองโดยดับกิเลสและกองทุกข์ได้ส่วนสัญญาข้อที่7นิโรธสัญญากำหนดความดับที่เป็นตัวอริยผลก็คือโสดาปัตติผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผลว่าเป็นธรรมอันสงบประณีตอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตธรรมที่เป็นที่ระงับของสังขารทั้งปวง
ธรรมเป็นที่สละคืนซึ่งกิเลสทั้งปวงธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งความอยากธรรมเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์นี่ชื่อว่านิโรธสัญญาดับความจำที่เรียกว่าดับส่วนข้อที่8สัพพะโลเกอนัพพิรตสัญญาก็กำหนดหมายว่าไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ละอุบายคือตัณหาความอยากทิฏฐิที่เป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดและอุปาทานการยึดมั่นในโลกนี้อันเป็นเหตุให้ตั้งมั่นถือมั่นและเป็นอนุสัยนอนเนื่องในจิตใจของคนและสัตว์ย่อมงดเว้นไม่ถือมั่นนี่เป็นสัพพะโลเกอนัพพิรตสัญญาส่วนสัญญาข้อที่9สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาก็กำหนดหมายความไม่มีไม่น่าปรารถนาในสังขารอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอาย่อมเกลียดชังในสังขารทั้งปวงชื่อว่าสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาสัญญาข้อที่10อานาปานสติสติที่กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างก็ดีนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าเธอเป็นผู้มีสติหายใจเข้าเป็นผู้มีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นย่อมกำหนดรู้กายคือลมหายใจเหล่านี้หายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้กำหนดรู้กายทั้งปวงหายใจออกก็ย่อมศึกษาว่าจะระงับกายสังขารคือลมหายใจหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะระงับกายสังขารหายใจออกก็กำหนดลมเข้าลมออกนั่นแหละครับท่านผู้ฟังย่อมศึกษาจะกำหนดรู้เมื่อปีติเกิดความอิ่มใจเกิดหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะกำหนดรู้ปีติที่หายใจออกและหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะกำหนดรู้จิตตสังขารหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะกำหนดรู้จิตตสังขารหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะระงับจิตตสังขารหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะระงับจิตตสังขารหายใจออกย่อมศึกษากำหนดรู้จิตหายใจเข้าย่อมศึกษากำหนดรู้จิตหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะยังจิตให้บันเทิงในการหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะยังจิตให้บันเทิงในการหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะตั้งจิตให้มั่นหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะตั้งจิตให้มั่นหายใจออกย่อมศึกษาจะเปลื้องจิตหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเปลื้องจิตหายใจออกก็ย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นของไม่เที่ยงหายใจเข้าย่อมศึกษาเป็นผู้พิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยงหายใจออกก็ย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัดหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณา
เห็นการคลายกำหนัดหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นความดับสนิทหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาโดยการดับสนิทหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความสลัดคืนหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความสลัดคืนหายใจออกเมื่อพระอานนท์ได้เรียนสัญญา10 ประการจากพระพุทธองค์แล้วได้นำไปแสดงให้พระคิรินะซึ่งเป็นพระป่วยก็คือพระคิริมานนท์ได้ฟังเมื่อพระคิริมานนท์ได้ฟังแล้วก็หายจากอาพาธในทันทีก็เป็นที่มาของอาพาธสูตรพระสุตตันตปิฎกก็มีข้อความที่สอนกันที่เป็นพุทธโอสถที่เราพูดกันอยู่เสมอว่าพุทธโอสถคำสอนธรรมโอสถคือธรรมะคำสอนทั้งพุทธโอสถที่เป็นยาโดยคำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมโอสถที่เป็นคำสอนโดยพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นก็เราหลายคนหลายท่านก็ย่อมจะรู้จะเข้าใจถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่เป็นพุทธโอสถดังที่ผู้ดำเนินรายการนำคำสอนพุทธโอสถที่พระอานนท์ได้เรียนจากสำนักพระพุทธเจ้าเพื่อไปแสดงกับพระคิริมานนท์ซึ่งในขณะนั้นก็เจ็บป่วยไม่สบายหายจากการเจ็บป่วยได้ด้วยสัญญา10 ข้อ 10 ประการโดยย่อๆนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งที่นำมาเสนอส่วนตอนที่48ก็พูดถึงภริยา7 ประเภทสุชาดาในภริยา7 จำพวกนี้เธอเป็นภริยาจำพวกไหนหม่อมฉันขอเป็นภริยาผู้เสมอด้วยทาสีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรื่องเล่าตอนที่48นี้ครั้งนั้นในช่วงเวลาเช้าพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปยังนิเวศของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดแล้วในขณะนั้นคนในบ้านของท่านเศรษฐีกำลังส่งเสียงอื้ออึงอยู่ท่านเศรษฐีได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้นถวายบังคมแล้วได้นั่งอยู่ที่ควรข้างหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามเศรษฐีว่าขหบดีเหตุไรหนอคนในบ้านของท่านจึงส่งเสียงอื้ออึงเหมือนชาวประมงแย่งปลากันท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้กราบทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องเกิดจากนางสุชาดาและนางสุชาดาคนนี้ข้าพระองค์ได้ขอมาเป็นลูกสะใภ้นางไม่เชื่อถือแม่ผัวพ่อผัวสามีและแม้แต่พระผู้มีพระภาคเจ้านางก็ไม่สักการะเคารพนับถือบูชาพระเจ้าข้าลำดับนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสเรียกนางสุชาดานางสุชาดาได้ออกมาเข้าเฝ้าถวายบังคมแล้วได้นั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระพุทธองค์จึงได้ตรัสถามว่าสุชาดาภริยาของบุรุษนั้นมี7 จำพวกคือ 1. วัฏกาภริยาเหมือนเพชฌฆาต 2. โจรภริยาเหมือนโจร 3. อัยกาภริยาเหมือนนาย 4. มาตาภริยาเหมือนแม่ 5. ภักขินีภริยาเหมือนพี่สาวหรือน้องสาว 6. สักขีภริยาเหมือนเพื่อน 7. ทาสีภริยาเหมือนทาสคนรับใช้
สุชาดาในภริยา7 จำพวกนั้นเธอเป็นภริยาอยู่ในจำพวกไหนนางสุชาดากราบทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระผู้มีพระภาคโปรดจำหม่อมฉันว่าเป็นภริยาของสามีผู้เสมอด้วยทาสีพระเจ้าข้าก็เป็นที่มาของภริยาสูตรพระสุตตันตปิฎกอมตันทะโทจะโสโหติโยธรรมมนุษสาสติผู้ใดสั่งสอนธรรมผู้นั้นชื่อว่าให้สิ่งที่ไม่ตายนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการนำพระสุตตันตปิฎกโดยย่อๆมาเสนอในช่วงแรกก็พูดถึงสัญญา10ที่พระนนท์เรียนจากสำนักพระพุทธเจ้าไปแสดงกับพระกิริมานนท์ก็หายจากอาพาธและในตอนที่2ภริยาสูตรนั้นก็ถือว่านางสุชาดาเป็นภริยาดุจดังทาสครับเพราะว่าไม่แสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ในดุจที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรต่างๆแต่ว่าขาดความเคารพก็ทำให้นางสุชาดานั้นเป็นภรรยาในส่วนที่เรียกว่าจำพวกที่เป็นภรรยาของสามีผู้เสมอด้วยทาสคือต่ำสุดนะครับก็เป็นเรื่องราวนำพระสุตตันตปิฎกโดยย่อๆจากทั้ง2สูตรพุทธโอสถและก็ภริยาสูตรมาเสนอผมเกษตรเพชรสำริดนำเรื่องราวเหล่านี้มาประเทืองปัญญาสร้างปัญญาบารมีกับท่านผู้ฟังหวังว่าคงจะได้สัญญา10หลุดพ้นจากความเจ็บป่วยอาพาธจะได้เป็นภรรยาที่ดีที่เลอเลิศประเสริฐของสามีและก็คนในตระกูลสามีได้ดิบได้ดีได้รับการยกย่องเชิดชูโดยทั่วหน้ากันทุกท่านสวัสดีครับอดีตนายกยังไม่ได้เปิดอดีตนายกใช่คุณลงก็พูดกับเราผมก็รู้อดีตนายกเนี่ยแสบจริงๆเอาใบหน่อยคือใหญ่กว่าชอช้างที่เราพูดถึงนักการเมืองตอนนี้ใหญ่กว่าทอธงตอนนี้เอาว่าไม่เกินหลายปีนี้แหละไม่กี่ปีนี้เองแต่ว่าไม่เวลาตั้งฐานทัพไม่ได้ตั้งอยู่ในไทยใครจะต้องไปเคลียร์คดีหรือใครเนี่ยก็ต้องไปนู่นไปต่างประเทศเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยมีผู้ภาษาท่านหนึ่งนะครับบอกว่าโจ๊กเมฆลามาที่ถูกจับดำเนินคดีได้ค่ะเมฆลามาเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมพี่นะโจ๊กช่วยเป็นประธานงานแต่งงานให้เมฆลามาหน่อยเขาโทรมาผมก็ไม่รู้ว่าเมฆลามามันทำส้นมือส้นตีนอะไรนะบอกว่าได้เลยท่านคือผู้ภาษาโทรมาสนิทกันผู้ภาษาคนนี้เป็นว่าที่ประธานด้วยแต่ไม่ใช่ประธานศาลฎีกานะบอกได้พี่เดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆลามาก็ไปลงการ์ดแล้วเขียนการ์ดชื่อผมไอ้เนี่ยรองผู้จัดการไซเบอร์ท่านที่มีถุงเงินหิ้วไปเนี่ยที่เกี่ยวพันกับแม่รักผู้การจ่าย140 ล้านเนี่ยต้องการจะล้างแค้นผมไม่ได้ก็เลยไปบอกไปก็เลยไปจับไอ้เมฆลามาแล้วก็ซักไอ้เมฆลามาบอกว่าเฮ้ยมึงเกี่ยวพันมึงจ่ายสวยให้บิ๊กโจ๊กใช่ไหมไอ้เมฆลามาบอกว่าไม่เคยผมจบไปนะผมรอดไปต่อมารองผู้จัดการคนนี้ก็ไปไล่ใหม่เฮ้ยมีภาพผมยืนร้องเพลงคู่กับมินนี่อันนี้คนถามเยอะเลยค่ะพี่เห็นไหมไปไล่ต่อนะจากเมฆลามานะมีภาพยืนคู่กับมินนี่ผมรอดจากเรื่องประธานงานแต่งเมฆลามานะรองผู้จัดการไซเบอร์คนนี้ไปจับไอ้เมฆลามาเรื่องเว็บพนันเรื่องฟอกเงินอะไรต่างๆจะไล่มาที่ผมไอ้เมฆลามาบอกผมไม่เกี่ยวไม่มีหลักฐานอะไรมาเชื่อมโยงผมพอไปจับไอ้มินนี่หลักฐานที่เอาผมได้คืออะไรไอ้มินนี่เป็นเมียน้อยพุ่งกับลูกน้องผมก็เลยเชื่อมแค่ความสัมพันธ์มาถึงผมว่าผมต้องรู้ผมถามคำเดียวว่าเฮ้ยมันจะเป็นผัวเมียกันกูจะไปรู้ได้ไงแล้วไอ้มินนี่มายืนข้างผมผิดด้วยเหรอนะไม่งั้นต่อไปใครทำเว็บพนันผมไปยืนข้างผมก็ผิดหมดสิอย่างนั้นนะนี่คือพยานฐานที่เอาผมออกแล้วเอาผิดผม
แล้วก็บอกว่าผมรับเงินในมินนี่เนี่ย3 ล้านซึ่งไม่มีเส้นเงินสักเส้นที่มาตรงผมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รับรองได้เรื่องมินนี่เนี่ยผมชนะแน่นอนนะครับแล้วคนไปออกเอางี้รองผู้จัดการไซเบอร์ที่ไปดำเนินคดีกับผมเรื่องมินนี่ก็คือรองธินกรรังมาศนะรองผู้จัดการวอแหวนนะที่มีคนหิ้วเงินไปให้นะครับแล้วก็2รองธินกรเป็นคนไปขอหมายจับผมเพราะว่าผมมันรู้เยอะเกินที่จะอยู่ไม่ได้แล้วเจเลตำรวจคนปัจจุบันเนี่ยยศพลตำรวจเอกนะถ้าคุณไปดูในคลิปของพี่อนัยนะครับคลิปของพี่สนธิเขาบอกว่าป่วยฟุกเนี่ยคือผบ.ต่อศักดิ์ฟุกคือเจ้าของเว็บพนันนะป่วยฟุกคือผบ.ต่อศักดิ์แล้วก็มีภาพเงาดำบอกว่าเป็นพ่อของไอ้ฟุกก็คือพ่อของเจ้าพ่อเว็บพนันผมก็ต้องถามว่าไอ้ภาพเงาดำเนี่ยมันคล้ายๆกับท่านเจเลตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ว่ามันเป็นท่านนะแต่มันคล้ายๆท่านหรือเปล่าล่ะนะท่านช่วยออกมาชี้แจงสังคมหน่อยว่าไอ้ภาพเงาดำเนี่ยแต่ถ้าท่านชี้แจงไม่ตรงนะผมมีภาพจริงนะครับเพราะนั้นวันนี้องค์กรเนี่ยมันล่มสลายนะครับเจเลผมไม่ได้ว่าอะไรท่านนะมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่เจเลก็เป็นพ่อของไอ้ฟุกนะผบ.ตร.เป็นปู่ไอ้ฟุกแล้วมันจะเหลือใครให้ตรวจสอบผมถามแบบนี้ผมถึงอยู่ไม่ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นด้วยไอ้ข้อหาแบบนี้มันถึงมาด้วยเมฆรามามันถึงมาด้วยไอ้มินนี่ทุกวันนี้ขนาดเมฆรามาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมนะผมแค่ไปเป็นประธานงานแต่งให้มันโดยที่มีตุลาการศาลท่านหนึ่งโทรหาผมบอกโจ๊กพี่เป็นพ่อบุญธรรมไอ้เมฆรามาโจ๊กมาเป็นประธานงานแต่งให้หน่อยผมก็รับให้เพราะว่าผมถามนะครับแล้วไอ้มินนี่เป็นผัวเมียกับลูกน้องผมแล้วผมถามแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับผมถามว่าวันนี้ไม่มีเส้นเงินสักเส้นนะครับที่โอนเข้าบัญชีผมบิ๊กโจ๊กก็พร้อมพิสูจน์ตัวเองผมเสริมให้นิดนึงครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงทองของตำรวจชั่วครับเนื่องจาก KK Park ที่พม่าถูกถล่มอย่างหนักใช่แก๊งสแกมเมอร์นี่ขณะนี้มีตำรวจนอกรีดนำพาชาวจีนเข้าสู่อรัญญประเทศไปยังปล่อยเป็ดนะทุกวันก็ฝากถึงนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวิรากูลขณะนี้เนี่ยผมได้รับแจ้งจากสายลับตำรวจผู้ใหญ่บอกว่าอาชญะช่วยพี่หน่อยช่วยไลฟ์สดให้สักทีว่าขณะนี้มีตำรวจนอกรีดนะนำพวกสแกมเมอร์เนี่ยเข้ามายังประเทศไทยจำนวนมากนะครับทุกวันนะทั้งรถตู้ทั้งรถแท็กซี่ทั้งรถอะไรต่างๆรถกระบะปิดทึบเนี่ยเข้าไปยังปอยเป็ดจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออยากให้ผมเนี่ยออกมาเรียกร้องนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ตั้งกรรมการสอบการขายทองคำของนายกสมาคมทองคำกับผู้ส่งออกทองคำในประเทศไทยที่มีการส่งออกไปยังเขมร100,000 กว่าล้านบาทแล้วทำไมกินรัฐพันเพชรและผบ.ตร.ไม่เงียบกิ๊บไม่มีใครพูดถึงเลยทำไมพวกเราชาวบ้านไม่รู้ยันขี้เลยนะว่าใครเป็นคนที่เอาทองไปขายให้กับใครขายให้แก๊งสแกมเมอร์ขายให้แก๊งเว็บพนันออนไลน์ขายให้พวกเนี่ยในทุนนักการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาไปยังประเทศเขมรเป็นแสนล้านนะไม่ใช่บาท2 บาทนะแต่ทำไมรัฐบาลไทยหรือผบ.ตร.ไทยไม่เงียบกิ๊บไปมันคงอยู่กันยังไงแค่เอานายกสมาคมทองคำหรือผู้ส่งออกทองคำมาดีแค่ว่าเฮ้ยมึงเอาทองคำเนี่ยไปขายให้เขมรเนี่ยขายให้ใครวะเป็นแสนล้านนะช่วงระยะเวลามันแค่ไม่กี่เดือนเองอันนี้เป็นคำถามที่ดิฉันเชื่อว่าประชาชนคนไทยหลายคนถามเหมือนกันเพราะเราได้ยินข่าวเรื่องนี้มานานแล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยนะคะอันนี้คือต้องมีการอธิบายและชี้แจงจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลและผู้มีอำนาจเดี๋ยวกระซิบคุณผู้ชมดิฉันแอบเห็นละภาพที่พี่อัดเอาให้ดูเมื่อสักครู่ชั้น26ใช่ไหมคะที่มีการขนเงินใช่ไหมคะก็เป็นภาพเข็นก็คือเอาง่ายว่าทุกวันที่5จะมีเงินสดจำนวนมากต้องถึงขั้นเอารถเข็นนะใช่เพราะว่ามันเยอะมากนะครับเพราะว่าไซเบอร์เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมันเก็บทั่วสารทิศนะแล้วก็ทุกคนพร้อมจ่ายเพราะถ้าไม่จ่ายแม่งอยู่ไม่ได้ไม่จ่ายแม่งกูจับมาแถลงข่าวเห็นไหม
คือถ้าเมื่อไหร่มันตามที่ไม่เคลียร์ในถังอะนะไม่ใช่ถังขี้นะบอกก่อน ถังทองคำนะเออ แต่ดิฉันไม่ยืนยันนะว่าเป็นที่ไหนยังไงก็เห็นเหมือนคนเข็นอยู่อะเข็นของอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่เอางี้ดีกว่าวันนี้อาจจะต้องจบก่อนแล้วเพราะว่าวันนี้นะคะ เราคุยกันมา2 ชั่วโมงกว่าคุณผู้ชมนี่ไม่ไปไหนเลยคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้พี่อัดกับพี่โจ๊กมาอีกนะ บอกว่าเนี่ยเราต้องจัดแล้วนะ ไม่เดี๋ยวงี้ขัดจังหวะนิดนึงมีรายการไหนบ้างที่สามารถให้พี่อัดได้ถึงตี 1ได้ ผมจะหาให้ดูหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคราวหน้ามาอีกนะพี่โจ๊กมาอีกนะ คือจริงๆ เพราะว่าเบนเชื่อว่าข้อมูลพี่โจ๊กยัง จริ มี งๆ อีกเยอะพี่อัดยังมีอีก ผม เยอะ มีอดีตนายกนะ อ ดีตนายกยังไม่ได้เปิด อดีตนายก ใช่ ใช่ใช่ คุณลงก็พูดกับเรา ผมก็รู้อดีตนายกเนี่ยแสบจริง เอาใบหน่อยใบนิดนึง พี่อัด นิดนึง ไม่ผิดมา ใบทิ้งไว้คราวหน้า เอา ไว้ ว่า ทิ้ง มี ไว้ อดีตนายกอ่ะ อดีตนายก เบื้องหลัง แต่ไม่ใช่ท่านทักษิณชินวัตรผม ครับ พูดกันแน่พอ คือใหญ่กว่าชอช้างที่เราพูดถึงนักการเมืองตอนนี้ ใหญ่กว่าทอธงตอนนี้ แต่ว่าเป็นอดีตนายกที่เป็นคนตั้งศูนย์กองบัญชาการในการที่ทุกคนจะต้องวิ่งมาหาอดีตนายกคนนี้ แล้วก็ ใช่ เคลียร์ทุกระดับประทับใจ ๆ ใช่ เขาบอกว่าพี่อัดบอกยืนยันไม่ใช่คุณทักษิณ ใช่ไม่ใช่คุณทักษิณชินวัตร เก่าแค่ไหนคะเป็นอดีตนายกเก่าสักแค่ไหน เอาว่าไม่เกินหลายปีนี้แหละไม่กี่ปีนี้เอง อ่า แต่ว่าไม่เวลาตั้งฐานทัพไม่ใช่ตั้งอยู่ในไทย เหรอคะ อยู่ต่างประเทศ ใครจะต้องไปเคลียร์คดี หรือใครเนี่ยก็ต้องไปนู่นไปต่างประเทศเอางี้ว่า อันนี้ข้อมูลเดียวกับพี่อัดไหมคะอดีต ข้อมูลเดียวกัน มีกี่คนคะอดีตนายกนี่มีหลายคนไหมคะ โอ้ยเอาจะไปบอกอันนั้นมันก็ใบ้เกินไปแล้ว เดี๋ยวโดนอุ้มหาย เอางี้เดี๋ยวมาคุยกันครั้งหน้าดีกว่า คุยข้างหน้า เออ ไม่มีรายการไหนบ้างให้พี่อัดถึงตี 1เนี่ย รายการเรามีรอบ 2 รอบ คือ 3ได้ ต้องบอกคุณเมย์วันนี้ที่ออกมาพูดอ่ะไม่ใช่ใส่ร้ายใครนะ ใช่ใช่ ทุกอย่างเรามีเปเปอร์หมดอ่ะเรามีเอกสาร ว่าด้วยวิทยาศาสตร์นะ เรา ว่าด้วย มีภาพเรามีหลักฐาน นะครับ อ่ะ จริงๆที่บอกเลยว่า ค่ะ มันยังมีเรื่องที่ข้าราชการตำรวจเนี่ยไปเอาเงินก๊กอันน่ะ เรื่องนี้ จำนวน เม มาก ย์ก็อยากรู้เรื่องนี้เมย์ก็อยากรู้ นะพูดตรงว่าขนแม่งมา2 กระเป๋าโดนตรวจที่สนามบินอ่ะ อันนี้ก็เป็นรองผู้จัดการเนี่ยแหละ แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอก ไม่ต้องเอ่ยชื่อ ว่าไปเอาเงินมาจะเอาเงินมาไทยอ่ะเงินสด2 กระเป๋า40 ล้านอ่ะ ใช่ ถูกตมเขมรจับได้ที่สนามบินอ่ะแล้วแม่งมีการวอศูนย์นี่ วอศูนย์ เอ้ย เนี่ย ไอ้ก๊กอันมึงเอาคืนไปก่อน เอาไปฝากไว้ก่อน เดี๋ยวกูมาใหม่พอต่อมาก็ไปเอาช่องทางธรรมชาติ ค่ะ ผ่านอรัญญประเทศเหมือนเดิม เข้ามาได้ในเมืองไทยนะไม่ใช่ไม่ได้นะไอ้ก๊กอันมึงเดี๋ยวมึงวนกลับมาให้กูที่อรัญญประเทศ นิดเดียวเมย์อยากรู้ว่าก๊กอานยังอยู่ในประเทศไทยไหมคะตอน อยู่ต่างประเทศครับ อยู่ต่างประเทศใช่ไหม คือเอาง่ายว่าลูกสาวก๊กอันน่ะก็เคยติดต่อผมมาเนาะอันนี้พูดให้ฟังนะเขาจะให้ผมทำคดีแหละ ที่เขาโดนจับอะนะผมบอกเฮ้ยผมรับทำคดีคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นสแกมเมอร์ ใช่ แล้วผมช่วยคุณไม่ได้ ถ้าคุณจะมามอบตัวผมประสานให้ได้ แต่ถ้าคุณจะให้ผมทำคดีผมทำให้ไม่ได้ เขาก็เล่าผมฟังเรื่องนี่แหละตำรวจน่ะ ค่ะ ไปเอาเงินเขานู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยนะ แต่บ้านเขาก็ยังอยู่ในประเทศไทยถูกไหมคะ เขาก็ถูกยึดหมดแล้ว อ๋อยึดหมดแล้ว ยึดหมดแล้ว ยึดหมดแล้วเหรอคะ ครับ เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเรื่องต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะคะ เรื่องที่อดีตนายกนี่ก็อยากรู้แต่วันนี้หมดเวลาจริงๆ เดี๋ยวคราวหน้าเชิญพี่โจ๊กมา ได้ครับ พี่อัดต้องเคลียร์คดีน้องแตงโมแล้วหาวันว่างให้เราสักนิดนึงนะคะ เนี่ยเดี๋ยวคนด่าผมอีกว่าหัวโล้นแม่งไม่มีอะไรอีกแตงโม ยัง นี่ ทำอยู่นะ ยังทำอยู่ ยังทำอยู่นะ และอาจารย์บันเทพก็เป็นพยานผมในคดีนี้นะ ยังทำอยู่นะก็ไม่มีอะไรนะ เอาละค่ะ วันนี้เอกสารเยอะจริงๆ แล้วเมย์เชื่อว่ายังมีอีกเยอะที่อยากจะเปิดวันนี้คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โห พี่ วัน โจ๊ก นี้อยากมีเป็นซีรี ผ ส์ มว่าเราเปิดขนาดนี้ถ้านายกอนุทินไม่ทำนี่ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะ ก็อย่างนี้นะครับอันนี้สุดท้ายสรุปสุดท้ายผมมองว่านะครับนายกอนุทินไปประชุมต่างประเทศมาก็เป็นแค่ลีลานะครับนะเป็นแค่ลีลาเป็นแค่วาทกรรมนะครับวันนี้ผมก็จะไม่เห็นท่านทำอะไรแบบจริงจังเพราะว่าอะไรครับท่านก็ไม่ได้ขับเคลื่อนโดยพบตรนะครับงานนี้มันต้องขับเคลื่อนโดยผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ แล้ววันนี้เมื่อคนปราบคนจับมารับผลประโยชน์เสียเองนะครับแล้วพบตรก็รู้อยู่แก่ใจแต่ว่าไม่ทำอะไรนะครับแล้วแถมยังตั้งพลโทจะลงมาปราบเว็บพนันทั่วทั้งประเทศซึ่งมีพยานหลักฐานชัดขนาดนี้นะครับคือผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้บ้านเมืองสิ้นหวังนะครับนะนายกอนุทินเนี่ยท่านก็วันนี้เห็นไหมครับตอนแรกก็มีท่านศรีอาศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศท่านคุณที่เป็น CEO ของแบงก์ของคุณสุภจีวันนี้สองท่านนี้ดับเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีท่านเนี่ยมาสร้างชื่อเสียงให้กับรัฐบาลเยอะกลายเป็นว่าสองท่านนี้ดับสนิทเพราะอะไรครับเพราะว่ามันถูกดับด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระที่เกี่ยวข้องกับการนำคำแปลภาษาบาลีมคธภาษาสู่ภาษาไทยในบทสวดมนต์หรือบทธรรมวัดต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำคำบูชาหรือคำไหว้พระเกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเรื่องราวต่างๆที่หลายท่านก็ได้เข้าใจกันอยู่แล้วแปลจากภาษาบาลีมคธภาษาเป็นภาษาไทยในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการบูชาพระศรีรัตนตรัยเชิญเถิดเราทั้งหลายทำซึ่งความดีตามระลึกถึงพระพุทธเจ้าเถิดตังโยขออภัยตังโขปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโธอภุคโตก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ปรุงไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภควาเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปดีแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้พุทธวาระหันตวรตาทิคุณาภิยุตโตพระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้นสุทธาพิยานกรุณาหิสมาคตัตโตมีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุชนะตังกัมมรังวสุโรพระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บานวันทามหังตมรนังติรสาทิเนนตังที่ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวพุทโธโยสาพปานีนังสารนังเขมมุตตมังพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปัทมานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล้าวพุทธัสสาหัสมิทาโสว่าพุทโธเมสามิกิจโรข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าพุทโธทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสเมพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าพุทธัสสาหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้านัตถิเมธารนังอัญญังพุทโธเมธารนังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัจจะนี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันทาวันธมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทะข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ทัพเพปิอันตรายาเมมเหสูงตัสสะเตชะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกัมมังปกตังมยายังทำหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหาโตอาจจะยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเทเพื่อการสำรวมระหว่างในพระพุทธเจ้าในการต่อไปเชิญเถิดเราทั้งหลายทำความขับคาถาพรรณนาเฉพาะพระธรรมเถิดสวาขาตตาทิคุณโยเข้าวเสนาสายโยพระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นโยมัคคาปากะปริยติวิโมกขเพโทเป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกะปัตนาตถาธาริธารีเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ววันทามหังตัมมหารังวรธรรมเมตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานีนังตรนังเขมมุตตมังพระธรรมใดอันเป็นตรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนหังข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าธัมโมทุกขัสสะคาตาจาวิธาตาจะหิตัสสเมพระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าธรรมัสสาหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันทันโตหังจริสามิธรรมัสเสวะสุธรรมตังข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนัตถิเมตรนังอัญญังธัมโมเมตรนังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัตตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทะข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีทำเมกุกรรมมังปกตังไม่ยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหาโตอาจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นการันตะเรวริสังวริตุงวสังเคเพื่อการสำรวมระหว่างในพระธรรมในการต่อไปเชิญเถิดเราทั้งหลายทำความขับคาถาพรรณนาเฉพาะพระสงฆ์เถิดสัทธรรมโชสุปฏิปัตติคุณาธิยุตโตพระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยทัพพิโทอริยปุคละสังคเศโถเป็นหมู่แห่งพระอริยสงฆ์อันประเสริฐ8จำพวกศีราทิธรรมะปวาราสยกายจิตโตมีกายและจิตอนาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันธามหังธรรมริยานนาคนังสุดธรรมข้าพเจ้าไหว้หมู่พระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานีนังสรนังเขมมุตตมังพระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่3ด้วยเสียงกล้าวสังคัสสาหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิจโรข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าสังโฆทุกขัสสะคาตาจาวิธาตาจาหิตัสสเมพ
ระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังคัสสาหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตันจิทังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหังจริตสามิสังฆโสปฏิปันนตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความประพฤติดีของพระสงฆ์นาทิเมตรนังอัญญังสังโฆเมตรนังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาสังฆังเมวันทาวันธมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทะข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสูงตัตเตชะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกรรมังปกตังมยายังกรรมอันน่าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าก็ทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหาโตอาจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษร่วงเกินนั้นการันตเรสังวริตุงวสังเคเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นบทคำแปลที่เราเรียกกันโดยทั่วไปว่าเป็นการทำวัดเย็นก็มีเรื่องราวที่เราได้ศึกษาก็เป็นคำที่เราน่าจะรู้ไว้เป็นเรื่องราวในส่วนของพี่น้องชาวพุทธอุบาสกอุบาสิกาหรือพี่น้องชาวพุทธทั้งในประเทศไทยหรือต่างประเทศถวายข้าวพระพุทธอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังโอทนังอุตกังวรังพุทธัสสะปูเชมิคำลาข้าวพระพุทธเสสังมังคลายจามิคำกราบพระรัตนตรัยไหว้5 ครั้งอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงแต่ตรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอันธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบมาตาปิโตคุณังอรหังมาตาปิโตคุณังอหังวันทามิข้าพเจ้ากราบวันทาบิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพกราบครูอุปชาอาจาริยะคุณังอหังวันทามิข้าพเจ้ากราบวันทาครูอุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพกราบคำนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าตัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้กายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกรรมังปกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าก็ทำแล้วในพระพุทธเจ้า
พุทโธปฏิคันหาโตอาจจยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นการันตเรสังวริตุงวพุทเทเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไปพาหุงสหัสสะพาหุงสหัสสะพระจอมมุนีได้ชนะพญามารมาพินิมมิตาสาวุทันตังผู้นิรมิตแขนมากตั้งพันขีเมคารังอาวุธครบมือขี่โคชสารคีรีเมฆละอุทิตโครสะเสนมารังพร้อมด้วยเสนามานโห่ร้องก้องธานาทิธรรมวิธินาด้วยทำวิธีทานนปารมีชิตวามุนินโทเป็นต้นขอชัยมงคลทั้งหลายตันเตชะสาพระวตุเตจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งชยมังคลานี้ด้วยพระพุทธชัยมงคลนั้นมาราติเรกามะพิยุตชะชิพระจอมมุนีได้ชนะพวกตะสัพพะรติงโครัมปนาระวะกะมะขะมะถัดชยักขังขันติตุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีได้ชนะพวกยักษ์ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทนมีฤทธิ์พิลึกยิ่งกว่าพญามารเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่งด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีพระขันทีขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นนาราคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวคิจากามสนีวะสุธารุนันตังเมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีได้ชนะช้างตัวประเสริฐที่ชื่อว่านาราคิรีเป็นช้างเมายิ่งนักแสนที่จะทารุณประดุจไฟป่าและจักราวุธและสายฟ้าด้วยวิธีลดลงด้วยน้ำคือพระเมตตาขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นโอคิตตะคะขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุริมาระวันตังอิทธิพิสังคตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีมีพระหฤทัยไปในที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ชนะโจรที่ชื่อว่าองคุลิมานผู้มีพวงคือนิ้วมือมนุษย์แสนร้ายกาจมีฝีมือถือดาบวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นทาง3 โยชน์ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นกัตวานะกัตถามุทรังอีวะคัพพินียาจินจายะสุทธวจนังชนากายมัชเชตันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีได้ชนะความกล่าวร้ายของพระนางจินจมานวิกาผู้ทำอาการประหนึ่งว่ามีครันเพราะทำไม้มีสันฐานอันกลมให้เป็นประดุจมีท้องด้วยวิธีสมาธิอันงามคือความระงับพระหฤทัยในท่ามกลางหมู่ชนขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นสัจจังวิหายะมติสัจจากวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีรุ่งเรืองแล้วด้วยประทีปคือปัญญาได้ชนะสัจจกานิครนผู้มีอัธยาศัยในที่จะสละเสียซึ่งความสัตย์มีใจในที่ยกถ้อย
คำของตนให้สูงดุจยกธงเป็นผู้ที่มืดมนยิ่งนักด้วยเทศนาญาณวิทย์คือรู้อัจฉริยะใจแล้วตัดเทศนาขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นนันโทปนันทพุชะคังวิภูทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทตวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีโปรดให้พระโมคคัลลานะเถระพุทธชิโนรสเนรมิตกายเป็นนาคราชไปทรมานพญานาคาราชชื่อนันโทปนันทาผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีอันให้อุปเทแห่งฤทธิ์แก่พระเถระขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังยานาคะเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิพระจอมมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าท้าวภกาผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์มีมืออันเท้าผู้ชงคือทิฏฐิที่ตนถือผิดรัดรึงไว้แน่นแฟ้นแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนาญาณเอตาปิพุทธชยมังคาระอัฏฐกถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคมัยยะนโรสปัญโยขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นนรชนใดมีปัญญาไม่เกียจคร้านสวดก็ดีระลึกก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคล8คาถาแม้เหล่านี้ทุกๆวันนรชนนั้นก็จะพึงสละเสียได้ซึ่งอุปัฏฐวันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นอเนกถึงซึ่งวิโมกขะสิวไรอันเป็นบรมสุขมหาการุณิโกนันนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพระพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคลังสุปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารพันตัตเถปทักขิเนพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระมหากรุณาเป็นนาถะของสัตว์ทรงบำเพ็ญบารมีทั้งปวงเพื่อเกื้อกูลแก่มวลสัตว์ทั้งหลายทรงบรรจุพระสัมโพธิญาณอันสูงสุดด้วยสัจจวาจาภาสิทธินี้ขอชัยมงคลจงมีแด่ท่านเถิดขอท่านจงมีชัยชนะในชัยมงคลพิธีเหมือนพระจอมมุนีผู้เพิ่มพูนความยินดีแก่ชาวสักยะทั้งหลายทรงชำนะมารณโคนโพธิพฤกษ์ทรงถือความเป็นผู้เลิศ บันเทิงอยู่บนปราชิตบัลลังก์เหนือพื้นปฐพีอันเป็นที่แรกเกิดแห่งดอกบัวเป็นจอมดินซึ่งเป็นที่อภิเษกแก่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ฉะนั้นเถิดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตและความปรารถนาดีของท่านอันสุจริตเป็นฤกษ์ดีมงคลดีแข็งดีรุ่งดีขณะดีครู่ดีและเป็นการบูชาดี
ในท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายคนทำกรรมที่สุจริตย่อมได้ผลเจริญดีภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะตถาโสธีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะตถาโสธีภวันตุเมภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะตถาโสธีภวันตุเตขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่านขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่ออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติครับก็เป็นส่วนที่วันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดได้นำคาถาบาลีที่เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติแปลเป็นไทยให้ท่านได้รู้ในอรรถรสธรรมรสสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับ อดีตนายกยังไม่ได้เปิด อดีตนายก ได้ คุณลงก็พูดกับเรา ผมก็รู้อดีตนายกเนี่ยแสบจริง เอาใบหน่อยคือใหญ่กว่าชอช้างที่เราพูดถึงนักการเมืองตอนนี้ใหญ่กว่าทอธงตอนนี้ เอาว่าไม่เกินหลายปีนี้แหละไม่กี่ปีนี้เอง แต่ว่าไม่เวลาตั้งฐานทัพไม่ได้ตั้งอยู่ในไทยใครจะต้องไปเคลียร์คดี หรือใครเนี่ยก็ต้องไปนู่นไปต่างประเทศ เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยมีผู้ภาษาท่านหนึ่งนะครับบอกว่าโจ๊กเมฆลามาที่ถูกจับดำเนินคดีได้ค่ะเมฆลามาเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมพี่นะโจ๊กช่วยเป็นประธานงานแต่งงานให้เมฆลามาหน่อยเขาโทรมาผมก็ไม่รู้ว่าเมฆลามามันทำส้นมือส้นตีนอะไรนะบอกว่าได้เลยท่านคือผู้ภาษาโทรมาสนิทกันผู้ภาษาคนนี้เป็นว่าที่ประธานด้วยแต่ไม่ใช่ประธานศาลฎีกานะบอกได้พี่เดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆลามาก็ไปลงการ์ดแล้วเขียนการ์ดชื่อผมไอ้เนี่ยรองผู้จัดการไซเบอร์ท่านที่มีถุงเงินหิ้วไปเนี่ยที่เกี่ยวพันกับแม่รักผู้การจ่าย140 ล้านเนี่ยต้องการจะล้างแค้นผมไม่ได้ก็เลยไปบอกก็เลยไปจับไอ้เมฆลามาแล้วก็ซักไอ้เมฆลามาบอกว่าเฮ้ยมึงเกี่ยวพันมึงจ่ายสวยให้บิ๊กโจ๊กใช่ไหมไอ้เมฆลามาบอกว่าไม่เคยผมจบไปนะผมรอดไปต่อมารองผู้จัดการคนนี้ก็ไปไล่ใหม่เฮ้ยมีภาพผมยืนร้องเพลงคู่กับมินนี่อันนี้คนถามเยอะเลยค่ะพี่เห็นไหมไปไล่ต่อนะจากเมฆลามานะมีภาพยืนคู่กับมินนี่ผมรอดจากเรื่องประธานงานแต่งเมฆลามานะรองผู้จัดการไซเบอร์คนนี้ไปจับไอ้เมฆลามาเรื่องเว็บพนันเรื่องฟอกเงินอะไรต่างๆจะไล่มาที่ผมไอ้เมฆลามาบอกผมไม่เกี่ยวไม่มีหลักฐานอะไรมาเชื่อมโยงผมพอไปจับไอ้มินนี่หลักฐานที่เอาผมได้คืออะไรไอ้มินนี่เป็นเมียน้อยพุ่งกับลูกน้องผมก็เลยเชื่อมแค่ความสัมพันธ์มาถึงผมว่าผมต้องรู้ผมถามคำเดียวว่าเฮ้ยมันจะเป็นผัวเมียกันกูจะไปรู้ได้ไงแล้วไอ้มินนี่มายืนข้างผมผิดด้วยเหรอนะไม่งั้นต่อไปใครทำเว็บพนันผมไปยืนข้างผมก็ผิดหมดตีอย่างนั้นนะนี่คือพยานฐานที่เอาผมออกแล้วเอาผิดผมแล้วก็บอกว่าผมรับเงินในมินนี่เนี่ย3 ล้านซึ่งไม่มีเส้นเงินสักเส้นที่มาตรงผมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รับรองได้เรื่องมินนี่เนี่ยผมชนะแน่นอนนะครับแล้วคนไปออกเอางี้รองผู้จัดการไซเบอร์ที่ไปดำเนินคดีกับผมเรื่องมินนี่ก็คือรองธินกรรังมาศนะรองผู้จัดการวอแหวนนะที่มีคนหิ้วเงินไปให้นะครับแล้วก็2รองธินกรเป็นคนไปขอหมายจับผมเพราะว่าผมมันรู้เยอะเกินที่จะอยู่ไม่ได้แล้วเจเลตำรวจคนปัจจุบันเนี่ยยศพลตำรวจเอกนะถ้าคุณไปดูในคลิปของพี่นายนะครับคลิปของพี่สนธิเขาบอกว่าป่วยฟุกเนี่ยคือผบ.ต่อศักดิ์ฟุกคือเจ้าของเว็บพนันนะป่วยฟุกคือผบ.ต่อศักดิ์
แล้วก็มีภาพเงาดำบอกว่าเป็นพ่อของไอ้ฟุกก็คือพ่อของเจ้าพ่อเว็บพนันผมก็ต้องถามว่าไอ้ภาพเงาดำเนี่ยมันคล้ายๆกับท่านเจรตำรวจแห่งชาติคมปัจจุบันหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ว่ามันเป็นท่านนะแต่มันคล้ายๆท่านหรือเปล่าล่ะนะท่านช่วยออกมาชี้แจงสังคมหน่อยว่าไอ้ภาพเงาดำเนี่ยแต่ถ้าท่านชี้แจงไม่ตรงนะผมมีภาพจริงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้องค์กรเนี่ยมันล่มสลายนะครับเจเลผมไม่ได้ว่าอะไรท่านนะมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่เจเลก็เป็นพ่อของไอ้ฟุกนะผบตรเป็นปู่ไอ้ฟุกแล้วมันจะเหลือใครให้ตรวจสอบผมถามแบบนี้ผมถึงอยู่ไม่ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นด้วยไอ้ข้อหาแบบนี้มันถึงมาด้วยเมฆรามามันถึงมาด้วยไอ้มินนี่ทุกวันที่ขนาดเมฆรามาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมนะผมแค่ไปเป็นประธานงานแต่งให้มันโดยที่มีตุลาการศาลท่านหนึ่งโทรหาผมบอกโจ๊กพี่เป็นพ่อบุญธรรมไอ้เมฆรามาโจ๊กมาเป็นประธานงานแต่งให้หน่อยผมก็รับให้เพราะว่าผมถามนะครับแล้วไอ้มินนี่เป็นผัวเมียกับลูกน้องผมแล้วผมถามแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับผมถามว่าวันนี้ไม่มีเส้นเงินสักเส้นนะครับที่โอนเข้าบัญชีผมบิ๊กโจ๊กก็พร้อมพิสูจน์ตัวเองผมเสริมให้นิดนึงครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงทองของตำรวจชั่วๆครับเนื่องจาก KK Park ที่พม่าถูกถล่มอย่างหนักใช่แก๊งสแกมเมอร์นี่ขณะนี้มีตำรวจนอกรีดนำพาชาวจีนเข้าสู่อรัญญประเทศไปยังปอยเปตนะทุกวันก็ฝากถึงนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวิรากูลขณะนี้เนี่ยผมได้รับแจ้งจากสายลับตำรวจผู้ใหญ่บอกว่าอาชญะช่วยพี่หน่อยช่วยไลฟ์สดให้สักทีว่าขณะนี้มีตำรวจนอกรีดนะนำพวกสแกมเมอร์เนี่ยเข้ามายังประเทศไทยจำนวนมากนะครับทุกวันนะทั้งรถตู้ทั้งรถแท็กซี่ทั้งรถอะไรต่างๆรถกระบะปิดทึบเนี่ยเข้าไปยังปอยเปตจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออยากให้ผมเนี่ยออกมาเรียกร้องนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ตั้งกรรมการสอบการขายทองคำของนายกสมาคมทองคำกับผู้ส่งออกทองคำในประเทศไทยที่มีการส่งออกไปยังเขมร100,000 กว่าล้านบาทและทำไมกิจรัฐพันเพชรและผบตรไม่เงียบกิ๊บไม่มีใครพูดถึงเลยทำไมพวกเราชาวบ้านแม่งรู้ยันขี้เลยนะว่าใครเป็นคนที่เอาทองไปขายให้กับใครขายให้แก๊งสแกมเมอร์ขายให้แก๊งเว็บพนันออนไลน์ขายให้พวกเนี่ยในทุนนักการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาไปยังประเทศเขมรเป็นแสนล้านนะไม่ใช่บาท2 บาทนะแต่ทำไมรัฐบาลไทยหรือผบตรไทยแม่งเงียบกิ๊บไปมันคงอยู่กันยังไงแค่เอานายกสมาคมทองคำหรือผู้ส่งออกทองคำมาดีแค่ว่าเฮ้ยมึงเอาทองคำเนี่ยไปขายให้เขมรเนี่ยขายให้ใครวะเป็นแสนล้านนะช่วงระยะเวลามันแค่ไม่กี่เดือนเองอันนี้เป็นคำถามที่ดิฉันเชื่อว่าประชาชนคนไทยหลายคนถามเหมือนกันเพราะเราได้ยินข่าวเรื่องนี้มานานแล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยนะคะอันนี้คือต้องมีการอธิบายและชี้แจงจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลและผู้มีอำนาจเดี๋ยวกระซิบคุณผู้ชมดิฉันแอบเห็นละภาพที่พี่อัดเอาให้ดูเมื่อสักครู่ชั้น26ใช่ไหมคะที่มีการขนเงินใช่ไหมคะก็เป็นภาพเข็นก็คือเอาง่ายว่าทุกวันที่5จะมีเงินสดจำนวนมากต้องถึงขั้นเอารถเข็นนะใช่เพราะว่ามันเยอะมากนะครับเพราะว่าไซเบอร์เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมันเก็บทั่วสารทิศนะแล้วก็ทุกคนพร้อมจ่ายเพราะถ้าไม่จ่ายแม่งอยู่ไม่ได้ไม่จ่ายแม่งกูจับมาแถลงข่าวเห็นไหมคือถ้าเมื่อไหร่มันทำที่ไม่เคลียร์ในถังนะไม่ใช่ถังขี้นะบอกก่อนถังทองคำนะแต่ดิฉันไม่ยืนยันนะว่าเป็นที่ไหนยังไงก็เห็นเหมือนคนเข็นอยู่เข็นของอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่เอางี้ดีกว่าวันนี้อาจจะต้องจบก่อนแล้วเพราะว่าวันนี้นะคะเราคุยกันมา2 ชั่วโมงกว่าคุณผู้ชมนี่ไม่ไปไหนเลยคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้พี่อัดกับพี่โจ๊กมาอีกนะบอกว่าเนี่ยเราต้องจัดแล้วนะไม่เดี๋ยวงี้ขาดจังหวะนิดนึงมีรายการไหนบ้างที่สามารถให้พี่อัดได้ถึงตี 1ได้ ผมจะหาให้ดูหน่อยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคราวหน้ามาอีกนะพี่โจ๊กมาอีกนะเพราะว่าเบนเชื่อว่าข้อมูลพี่โจ๊กยังเยอะพี่อัดยังมีเยอะผมมีอดีตนายกนะ
อดีตนายกยังไม่ได้เปิด อดีตนายก ใช่ใช่ใช่ คุณลงก็พูดกับเรา ผมก็รู้อดีตนายกเนี่ยแสบจริง เอาใบหน่อยใบนิดนึง พี่อัด ใบ้นิดนึง ไม่ผิด ใบทิ้งไว้คราวหน้า เอาว่า ไทิ้ง มี ไว้ อดีตนายกอ่ะ อดีตนายก เบื้องหลัง แต่ไม่ใช่ท่านทักษิณชินวัตรผม ครับ พูดแค่นั้นพอ คือใหญ่กว่าชอช้างที่เราพูดถึงนักการเมืองตอนนี้ ใหญ่กว่าทอธงตอนนี้ แต่ว่าเป็นอดีตนายกที่เป็นคนตั้งศูนย์กองบัญชาการในการที่ทุกคนจะต้องวิ่งมาหาอดีตนายกคนนี้ แล้วก็ ใช่ เคลียร์ทุกระดับประทับใจ ๆใช่ เขาบอกว่าพี่อัดบอกยืนยันไม่ใช่คุณทักษิณ ใช่ไม่ใช่คุณทักษิณชินวัตร เก่าแค่ไหนคะเป็นอดีตนายกเก่าสักแค่ไหน เอาว่าไม่เกินหลายปีนี้แหละไม่กี่ปีนี้เอง อ่า แต่ว่าไม่เวลาตั้งฐานทัพไม่ใช่ตั้งอยู่ในไทย เหรอคะ อยู่ต่างประเทศ ใครจะต้องไปเคลียร์คดี หรือใครเนี่ยก็ต้องไปนู่นไปต่างประเทศเอางี้ว่า อันนี้ข้อมูลเดียวกับพี่อัดไหมคะอดีต ข้อมูลเดียวกัน มีกี่คนคะอดีตนายกนี่มีหลายคนไหมคะ โอ้ยเอาจะไปบอกอันนั้นมันก็ใบ้เกินไปแล้ว เดี๋ยวโดนอุ้มหาย เอางี้เดี๋ยวมาคุยกันครั้งหน้าดีกว่า คุยข้างหน้า เออ ไม่มีรายการไหนบ้างให้พี่อัดถึงตีหนึ่งเนี่ย รายการเรามีรอบ2รอบ คือ 3ได้ ต้องบอกคุณเมย์วันนี้ที่ออกมาพูดอ่ะไม่ใช่ใส่ร้ายใครนะ ใช่ใช่ ทุกอย่างเรามีเปเปอร์หมดอ่ะเรามีเอกสาร ว่าด้วยวิทยาศาสตร์นะ เรา ว่าด้วย มีภาพ วิทยศสต เรามีหลักฐาน นะครับ อ่ะ จริงๆที่บอกเลยว่า ค่ะ มันยังมีเรื่องที่ข้าราชการตำรวจเนี่ยไปเอาเงินก๊กอันน่ะ เรื่องนี้ จำนวนมาก เมย์ก็อยากรู้เรื่องนี้เมย์ก็อยากรู้ นะพูดตรงว่าขนแม่งมา2 กระเป๋าโดนตรวจที่สนามบินน่ะ อันนี้ก็เป็นรองผู้จัดการเนี่ยแหละ แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอก ไม่ต้องเอ่ยชื่อ ว่าไปเอาเงินมาจะเอาเงินมาไทยอ่ะเงินสด2 กระเป๋า40 ล้านอ่ะ ใช่ ถูกตมเขมรจับได้ที่สนามบินอ่ะแล้วแม่งมีการวอศูนย์อีกอะ วอศูนย์ เอ้ยไอ้ก๊กอันมึงเอาคืนไปก่อน เอาไปฝากไว้ก่อน เดี๋ยวกูมาใหม่พอต่อมาก็ไปเอาช่องทางธรรมชาติ ค่ะ ผ่านอรัญญประเทศเหมือนเดิมเข้ามาได้ในเมืองไทยนะไม่ใช่ไม่ได้นะไอ้ก๊กอันมึงเดี๋ยวมึงวนกลับมาให้กูที่อรัญญประเทศ นิดเดียวเมย์อยากรู้ว่าก๊กอานยังอยู่ในประเทศไทยไหมคะตอน อยู่ต่างประเทศครับ อยู่ต่างประเทศใช่ไหม คือเอาง่ายว่าลูกสาวก๊กอันน่ะก็เคยติดต่อผมมาเนาะอันนี้พูดให้ฟังนะเขาจะให้ผมทำคดีแหละที่เขาโดนจับอะนะผมบอกเฮ้ยผมรับทำคดีคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นสแกมเมอร์ ใช่ แล้วผมช่วยคุณไม่ได้ ถ้าคุณจะมามอบตัวผมประสานให้ได้ แต่ถ้าคุณจะให้ผมทำคดีผมทำให้ไม่ได้ เขาก็เล่าให้ผมฟังเรื่องนี่แหละตำรวจน่ะ ค่ะ ไปเอาเงินเขานู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยนะ แต่บ้านเขาก็ยังอยู่ในประเทศไทยถูกไหมคะ เขาก็ถูกยึดหมดแล้ว อ๋อยึดหมดแล้วถูกยึดหมดแล้วเหรอคะ ครับ เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเรื่องต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะคะ เรื่องที่อดีตนายกนี่ก็อยากรู้แต่วันนี้หมดเวลาจริงๆเดี๋ยวคราวหน้าเชิญพี่โจ๊กมา ได้ครับได้ครับ พี่อัด ครับ ต้องเคลียร์คดีน้องแตงโมแล้วหาวันว่างให้เราสักนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยเดี๋ยวคนด่าผมอีกว่าไอ้หัวโล้นแม่งไม่มีอะไรอีกแตงโม ยัง นี่ ทำอยู่นะ ยังทำอยู่ ยังทำอยู่นะ และอาจารย์ปันเทพก็เป็นพยานผมในคดีนี้นะ ยังทำอยู่นะก็ไม่มีอะไรนะ เอาละค่ะ วันนี้เอกสารเยอะจริงๆ แล้วเมย์เชื่อว่ายังมีอีกเยอะที่อยากจะเปิดวันนี้คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โห พี่ วัน โจ๊ก นี้อยากมีเป็นซีรี ผ ส์ มว่าเราเปิดขนาดนี้ถ้านายกอนุทินไม่ทำนี่ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะ ก็อย่างนี้นะครับอันนี้สุดท้ายผมมองว่านะครับนายกอนุทินไปประชุมต่างประเทศมาก็เป็นแค่ลีลานะครับนะเป็นแค่ลีลาเป็นแค่วาทกรรมนะครับวันนี้ผมก็จะไม่เห็นท่านทำอะไรแบบจริงจังเพราะว่าอะไรครับท่านก็ไม่ได้ขับเคลื่อนโดยพบตรนะครับงานนี้มันต้องขับเคลื่อนโดยผู้จัดการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้ววันนี้เมื่อคนปราบคนจับมารับผลประโยชน์เสียเองนะครับแล้วพบตรก็รู้อยู่แก่ใจแต่ว่าไม่ทำอะไรนะครับแล้วแถมยังตั้งพลโทจะลงมาปราบเว็บพนันทั่วทั้งประเทศซึ่งมีพยานหลักฐานชัดขนาดนี้นะครับคือผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้บ้านเมืองสิ้นหวังนะครับนะนายกอนุทินเนี่ยท่านก็วันนี้เห็นไหมครับตอนแรกก็มีท่านศรีอาศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศท่านคุณที่เป็น CEO ของแบงก์ของคุณสุภจีวันนี้สองท่านนี้ดับเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีท่านเนี่ยมาสร้างชื่อเสียงให้กับรัฐบาลเยอะกลายเป็นว่าสองท่านนี้ดับสนิทเพราะอะไรครับเพราะว่ามันถูกดับด้วย สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมกเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวต่างๆที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ให้ท่านได้ศึกษากันในแนวทางพระสูตรในพระไตรปิฎกฉบับเซนโดยธรรมรักษาก็ได้นำเสนอกับท่านไปบ้างแล้วในส่วนผมเกษตรเพชรสำริดได้นำเล่าไปถึง
ส่วนของพระสูตรในวัสรสูตร พระสุตตันตปิฎกก็นำเล่าไปก็ทำให้ท่านได้แง่คิดกันว่าพูดถึงคนถอยนะครับท่านผู้ฟังที่ได้พระพุทธองค์ทรงตรัสกับผู้ที่คำว่าคนถอยหมายถึงใครอัคคิกะซึ่งเป็นพราหมณ์นะครับได้นำเสนอไปคนถอยก็ดูในสมัยพุทธกาลนั้นมีทั้งหมดจำนวน20ด้วยกันที่ความเป็นคนถอยก็อัคคิกะพราหมณ์หลังจากได้ฟังได้สนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ทำให้เข้าใจการที่อัคคิกะพราหมณ์ดูถูกพระพุทธเจ้าว่าเป็นคนถอยนั้นก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ก็เป็นส่วนที่หลายคนหลายท่านก็อาจจะเข้าใจในความเป็นคนถอยตามหลักของพระพุทธศาสนาวันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำเสนอก็อาจจะเป็นเรื่องของสมัยพุทธกาลนำเล่านำกล่าวกันในช่วงนี้เรื่องของพระปราบยักษ์พระก็จะถามปัญหาถ้าพระตอบปัญหาเราไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของยักษ์กับพระถ้าเราก็จะฉีกหัวใจของท่านหรือจับที่ข้อเท้าของท่านแล้วก็เหวี่ยงไปยังแม่น้ำคงคาฝั่งโน้นทรัพย์อะไรเป็นที่พอใจและก็ต้องการของคนในโลกนี้อะไรที่คนประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้รถอะไรเป็นเลิศกว่ารถทั้งหลายอยู่อย่างไรนักปราชญ์จึงจะกล่าวว่ามีชีวิตอยู่อย่างประเสริฐพระพุทธเจ้าทรงตอบยักษ์ว่าศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของคนในโลกนี้ธรรมะอันบุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ความสัตย์เป็นรถอันเลิศกว่ารถทั้งหลายนักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าชีวิตที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาประเสริฐที่สุดนะครับก็เป็นเรื่องราวเรื่องของพระพุทธเจ้าปราบยักษ์ก็มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลมียักษ์ตนหนึ่งชื่ออารวกะอยู่เมืองอารวีนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นนำเล่าไปหลายท่านอาจจะยังไม่เคยไปยังดินแดนพุทธภูมิก็อาจจะมองไม่เห็นว่าอยู่เมืองอารวีนั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรก็เป็นการนำเล่าให้ท่านได้เข้าใจกันในเบื้องต้นยักษ์ตนหนึ่ง ที่กล่าวถึงนั้นชื่อว่าอารวกะเป็นยักษ์เกเรหรือว่าเป็นยักษ์อันธพาลนะครับท่านผู้ฟัง เรียกว่าชอบอันธพาลดุร้ายยังไม่พอก็ชอบตั้งปัญหาถามคนทั่วไปบ้างที่ถามก็มิได้อยากรู้คำตอบถามด้วยอารมณ์กวนอกกวนใจแต่ถามเพราะความผ่านเกเรของตนเองเป็นเรื่องใหญ่ถ้าใครตอบปัญหายักษ์ตนนี้ไม่ได้เป็นที่พอใจก็จะแกล้งทรมานหรือจับฆ่าเสียวันหนึ่งนั้นพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เข้าไปหายักษ์ถึงที่อยู่เจ้ายักษ์ตนนี้ด้วยนิสัยเป็นอันธพาลเกเรก็อยากจะอวดศักดาแด่พระเขาจึงออกมาจากที่พักแล้วก็ออกคำสั่งด้วยเสียงอันดังว่าพระจงออกมาพระพุทธเจ้าเสด็จออกมาอย่างว่าง่ายพระจงเข้าไปพระพุทธเจ้าทรงเข้าไปตามคำสั่งของเจ้ายักษ์อีก
เรียกว่าเจ้ายักษ์เกเรได้สั่งให้พระพุทธองค์ออกเข้าในที่พักของตนถึง3 เที่ยวพระพุทธเจ้าก็ทรงยอมปฏิบัติด้วยดีพอยักษ์สั่งให้พระพุทธเจ้าเสด็จออกมาเป็นครั้งที่4พระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธพอแล้วยักษ์เราไม่อยากไปแล้วแกจะเอายังไงก็ว่ามาเถอะเมื่อใช้แผนออกคำสั่งไม่เป็นผลยักษ์ก็เปลี่ยนมาเป็นถามปัญหาดังที่ยกมาในตอนต้นว่าเมื่อพระตอบเพียงแค่นั้นยักษ์ก็ยังไม่พอใจจึงถามต่อไปอีกว่าคนจะข้ามโอคะคือห้วงน้ำได้อย่างไรพระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่าข้ามด้วยศรัทธาคนจะข้ามโอคะได้อย่างไรข้ามด้วยความไม่ประมาทคนจะล่วงความทุกข์ได้อย่างไรคนจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรคนจะบริสุทธิ์ได้อย่างไรพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสตอบยักษ์ว่าคนจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญายักษ์ถามปัญหาถามไปถามมาจนเบื่อแล้วก็ลงท้ายก็ทรงเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธรรมเป็นธรรมที่ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยย่อๆเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทรงปราบอารวกยักษ์มาในอารวกสูตรพระสุตตันตปิฎกในเรื่องราวของพระสูตรนี้นะครับท่านผู้ฟังก็แสดงให้เห็นว่าอุบายในการปราบคนพาลของพระพุทธเจ้านั้นมีหลายวิธีอุบายวิธีในการปราบยักษ์อารวกยักษ์เรียกว่าอารวกยักษ์นี้พระองค์โดยใช้วิธีอ่อนโยนผ่อนไปตามในช่วงระยะแรกเพื่อให้ยักษ์คลายความเห็นผิดเสียก่อนเพราะยักษ์รู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่มีชื่อเสียงเด่นดังในสมัยนั้นมีสาวกมากในยุคนั้นคงจะเป็นคนมีความเห็นผิดที่รุนแรงอย่างแรงกล้าไม่ยอมให้ใครออกคำสั่งง่ายๆยักษ์เลยต้องยอมแพ้ด้วยอุบายที่พุทธเจ้ามีชั้นเชิงเหนือกว่าอุชชัตติพลาภาลาคนพาลมีการเพ่งโทษคนอื่นเป็นกำลังนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องของพระพุทธองค์ทรงปราบยักษ์ก็ยักษ์นั้นดุดันเกเรแต่ต้องยอมสยบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยยักษ์เป็นผู้ถามพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้ตอบคำถามให้กับยักษ์จนคลายความโกรธความเกเรแล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิดังนั้นถือว่าการปราบอารวกยักษ์นั้นก็เป็นคำสอนที่ดีให้เห็นถึงการที่เราจะไปคบกับใครบางคนบางท่านอาจจะเกเรมีนิสัยดุดันไม่ยอมคนไม่ยอมใครง่ายๆเอะอะมะเทิงเสียงดังใส่ไปเจอคนที่มีคุณธรรมมีเมตตาธรรมมีใจดีก็ยอมฟังยอมโอนอ่อนในตอนต้นแบบพระพุทธองค์ทรงโอนอ่อนคำสั่งของยักษ์ถึง3 ครั้งครั้งที่4ก็ไม่ยอมแล้วก็สอนธรรมะเข้าสู่จิตใจจนคลายความโกรธความเกเรแล้วก็มีปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างนี่ก็บ่งบอกถึงครูบาอาจารย์หรือผู้เป็นศาสนาจารย์ผู้สอนศาสนาต่างๆถ้าใช้อารมณ์ของตนเองเป็นใหญ่ไม่ยอมฟังใครคิดว่าตนเองเป็นครูบาอาจารย์เป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตามต้องโอนอ่อม
เรียกว่าโอนอ่อนรับฟังเขาว่าเขาอยากจะคุยเรื่องอะไรสนทนากันเรื่องอะไรเขาติดใจข้องใจกับเรื่องอะไรในคำสอนทางพุทธศาสนาหรือคำสอนในศาสนาที่ตนเองเป็นศาสนาจารย์สอนศาสนาเขาอยู่ในช่วงนั้นขณะนั้นเวลานั้นการโอนอ่อนนั้นก็ถือว่าเป็นอุบายวิธีอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเขาแข็งมาเราก็อ่อนรับแต่การอ่อนรับนั้นก็พอสมควรก็ช่วยได้ทำให้คนนั้นคิดว่าตนเองเก่งกล้าเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักบวชหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อาจจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนอย่างไรเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารชาติบ้านเมืองเห็นคนอื่นเล็กไปหมดเห็นคนอื่นไม่เห็นความสำคัญว่าเขานั้นก็เป็นคนเป็นหญิงเป็นชายเป็นชาติพันธุ์จะเป็นชายหญิงที่มีการศึกษามีฐานะการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากไว้ว่าเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในส่วนของการไปใช้ประสบการณ์ชีวิตในสังคมนิยมของโลกของประเทศหรือของบ้านเมืองหรือสิ่งที่เราอยู่ในหน่วยงานการทำงานด้วยกันนั้นย่อมมีเรื่องราวที่น่าเป็นห่วงเพราะบางคนบางท่านนั้นก็จะเรียกว่าเกเรพอสมควรเป็นภารชนเป็นนักเลงเป็นอันธพาลเรียกว่าอันธพาลครองบ้านครองเมืองอะไรอย่างนั้นไม่เอากฎหมายไม่เอาศีลธรรมไม่เอาวัฒนธรรมเรียกเอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่เข้าข่ายบ้าๆบวมๆไปตามเรื่องของตนเองแต่ว่าบัณฑิตนั้นท่านยอมรับความประพฤติของท่านเพื่อดูนิสัยของท่านที่ท่านแสดงออกกฎหมายก็เป็นขื่อแปรของบ้านเมืองศีลธรรมก็เป็นเรื่องของกรอบวินัยทางพระพุทธศาสนาหรือในศาสนาอื่นๆก็มีกรอบมีระเบียบอะไรที่เป็นข้อกำหนดก็ฝากไว้เป็นแง่คิดว่าทุกคนทุกท่านจะทำอะไรมีผู้บังคับบัญชามีผู้ใต้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาที่เอาแต่ใจตนเองดุดันด่าว่าลูกน้องที่เอาแต่ใจตนเองไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาอะไรก็ตามหรือนายจ้างลูกจ้างก็ในสายงานปกครองก็แล้วแต่นะครับก็ขอฝากไว้ว่าทุกคนเป็นผู้ที่จะต้องรับฟังผู้ใหญ่จะต้องรับฟังผู้น้อยหรือผู้ใต้บังคับบัญชาผู้น้อยก็ควรจะแงนไปดูผู้ใหญ่เขามีคำสั่งอะไรเขามีอะไรสั่งสอนลงมาเรียกว่าทั้งผู้ใหญ่ก็มองเรียกว่าก้มลงไปดูผู้น้อยก็แงนขึ้นไปดูผู้ใหญ่ต่างคนต่างเข้าใจกันในสังคมนิยมของความเป็นมนุษย์ของสังคมมนุษย์สังคมที่อยู่ร่วมกันไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามมีพระสูตรอีกสูตรหนึ่งที่นำเล่าไว้เป็นตอนที่17ส่วนตอนที่16นั้นพระพุทธเจ้าปราบอารวกยักษ์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยความดื้อด้านดุดันเกเรของยักษ์ส่วนพระสูตรในตอนที่17ใบประดู่ลายในมือพระพุทธองค์ทรงกำใบประดู่ไว้ในมือแล้วก็ถามภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายใบประดู่ลาย2 ถึง 3ใบนี้ที่วางอยู่บนฝ่ามือของเรากับใบประดู่ลายบนต้นใบประดู่ส่วนไหนจะมากกว่ากันภิกษุก็ตอบพุทธองค์ว่าบนต้นมากกว่าพระเจ้าข้าฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายธรรมะที่เรานำมาสอนพวกเธอก็มีอุปมาเหมือนใบประดู่ลายที่วางอยู่บนฝ่ามือของเรา2 ถึง 3ใบเช่นกันแต่ธรรมะที่เราตรัสรู้นั้นมีมากมายประดุจ
ใบประดู่รายที่อยู่บนต้นประดู่เพราะเหตุไรเราจึงไม่นำมาสอนพวกเธอทั้งหมดก็เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์แก่พวกเธอไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนคำสอนที่พุทธองค์ทรงตรัสกับพระภิกษุก็มีเรื่องเล่าในสูตรนี้ชื่อว่าศีสะปาสูตรในพระสุตตันตปิฎกว่าสมัยหนึ่งนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ศีสะเป็นศีสะปาวันซึ่งเป็นป่าอยู่ใกล้กรุงโกสัมพีในสมัยอินเดียโบราณครั้งนั้นเมื่อจะทรงเปรียบเทียบธรรมะที่ทรงนำมาสอนแก่พุทธบริษัทกับธรรมะที่ตรัสรู้ว่ามีมากน้อยต่างกันอย่างไรพระพุทธองค์ก็ทรงหยิบเอาใบประดู่ราย2 ใบ 3 ใบวางบนฝ่าพระหัตถ์ของพระพุทธองค์แล้วก็ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในที่นั้นว่าภิกษุทั้งหลายเธอจะสำคัญความนั้นเป็นไฉนใบประดู่ราย2 ใบ 3 ใบที่เราวางบนฝ่ามือกับใบประดู่รายที่อยู่บนต้นประดู่ส่วนไหนจะมากกว่ากันพระภิกษุก็ตอบพระพุทธองค์ว่าใบประดู่รายบนต้นมีมากกว่าพระเจ้าข้าอย่างนั้นเหมือนกันภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรารู้แล้วมิได้นำมาบอกมาสอนเธอทั้งหลายนั้นมีมากเพราะเหตุไรเราจึงไม่บอกไม่สอนก็เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์มิใช่เบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ไม่เป็นไปเพื่อความน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อการตรัสรู้และเพื่อนิพพานเพราะเหตุนั้นเราจึงไม่นำมาสอนแก่พวกเธอทั้งหลายภิกษุทั้งหลายอะไรคือสิ่งที่เราได้บอกได้สอนแล้วแก่เธอทั้งหลายเรื่องนั้นก็ในการกล่าวถึงอริยสัจธรรมทั้ง4สอนว่านี่ทุกข์นี่ความดับทุกข์นี่ทางให้ถึงความดับทุกข์นี่คือสิ่งที่เรานำมาสอนกับเธอทั้งหลายเหตุใดเราจึงนำเอาสิ่งที่มาบอกมาสอนพวกเธอทั้งหลายเพราะสิ่งเหล่านั้นประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์เป็นไปเพื่อความน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพานเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อสิ่งเหล่านี้นี่เป็นการตรัสสอนภิกษุทั้งหลายเรื่องของใบประดู่รายในฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์ 2-3 ใบกับใบประดู่ที่อยู่บนต้นไม้เป็นข้อเปรียบเทียบสั่งสอนภิกษุทั้งหลายในศีสะปาสูตรนะครับก็เป็นส่วนที่สอนให้เห็นว่าการแสดงให้รู้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจะมีมากมาย 84,000 พระธรรมขันธ์ก็จริงแต่ถ้าสิ่งนั้นไม่สอนว่านี่ทุกข์นี่ความดับทุกข์นี่หนทางให้เข้าถึงความดับทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความน่ายคลายกำหนัดความสงบและก็นิพพานแล้วสิ่งนั้นก็ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนปุพเพจาหังเอตระหิจะทุกขันเจวะปัญญาเปมิทุกขัสสะนิโรธังทั้งเมื่อก่อนและทั้งบัดนี้เราสอนแต่เรื่องทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้กล่าวถึงเรื่องราวต่างๆที่เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาก็ที่เราได้เข้าใจและก็ทำความเข้าใจกันโดยตลอดว่าอริยสัจธรรมทั้ง4นะครับท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะ
เข้ายังไม่ถึงในสภาวธรรมของคำว่าอริยสัจก็คือสัจจะสี่อย่างความจริงในอริยสัจจะทั้งสี่นั้นไปพูดที่ผลก่อนเหตุอย่างเช่นทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะอันนั้นทุกขสัจจะเป็นตัวผลสมุทัยเป็นตัวเหตุของความทุกข์ก็ได้แก่ความอยากผลของความทุกข์จากความอยากก็คือทุกข์กายทุกข์ใจส่วนนิโรธสัจจะความดับทุกข์กับมรรคสัจจะพูดระหว่างมรรคทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนิโรธเป็นความดับทุกข์นั้นเป็นตัวผลแต่กลับมาเรียงไว้เป็นลำดับที่พูดถึงผลก่อนเหตุความจริงมรรคนั้นเป็นเหตุทางให้เข้าสู่ความดับทุกข์ก็คือศีลสมาธิปัญญาหรือองค์มรรค8ประการรวมแล้วย่นย่อแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาดังนั้นวันนี้เราพูดเหตุก่อนพูดผลทีหลังหรือพูดผลก่อนพูดถึงเหตุทีหลังเรื่องของการที่เราไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผลหรือไม่รู้จักผลไม่รู้จักเหตุของความสุขก็คือการสร้างบุญกุศลบุญบารมีของแต่ละคนแต่ละท่านเป็นปัจจัยที่สำคัญจะเป็นหญิงเป็นชายจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ทยานอยากไม่มีที่สิ้นสุดก็มีความทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นผลในทางตรงกันข้ามเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีศีลมีสมาธิมีปัญญาเป็นเหตุก็มีความดับทุกข์เป็นผลสุขกายสุขใจพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจเป็นผลวันนี้หลายคนหลายท่านต้องกลับมาดูตนเองอย่าไปศึกษาเรื่องนอกตนเองศึกษาตนเองตั้งแต่หัวจดเท้าตาหูจมูกลิ้นกายและใจนะครับท่านผู้ฟังเรื่องของผลเรื่องของเหตุตาเป็นเหตุให้ได้เห็นแล้วเกิดความโลภมีสติทันก็ไม่โลภเผลอก็มีก็ขาดสติก็อยากตาเห็นโกรธเป็นทุกข์ตาเห็นแล้วเฉยๆก็เป็นไม่มีสติควบคุมอารมณ์ก็เป็นโมหะทั้งตาเห็นอยากเป็นโลภะโกรธเป็นโทสะเฉยๆด้วยความไม่รู้เป็นโมหะนี่แหละเป็นอายตนะที่เกิดสำคัญที่เป็นบ่อเกิดของทุกข์ไม่ใช่นอกตัวเราแต่อยู่ที่ตัวเราก็คือตาอายตนะคือตาเรียกว่าจักขุเป็นอายตนะโสตะก็เช่นเดียวกันเสียงหูกับเสียงที่มากระทบเป็นโสตวิญญาณมีความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นเพราะขาดสติควบคุมในการได้ยินเสียงถ้ามีสติก็ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอย่างนี้เป็นส่วนสำคัญในอายตนะทางหูทางจมูกก็เช่นเดียวกันจมูกเป็นรูปกลิ่นก็เป็นรูปแต่กลิ่นมากระทบประสาทจมูกแล้วก็ทำให้คณะวิญญาณเกิดขึ้นพอใจก็เป็นโลภะไม่พอใจก็เป็นโทสะเฉยๆไม่มีสติควบคุมก็เป็นโมหะมีสติในการกำหนดกลิ่นที่เราได้ดมกลิ่นโลภโกรธหลงก็ไม่เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างรวมไปถึงทางชิวหาทางปากนั้นก็เป็นรูปคือลิ้นนั่นแหละครับเป็นรูปอาหารที่มากระทบลิ้นไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาวเครื่องดื่มที่เข้าใส่ไปในปากนั้นเกิดความพอใจในรสเปรี้ยวหวานมันเค็มพอใจก็เป็นความโลภไม่พอใจก็เป็นความโกรธ
เฉยๆไม่มีสติก็เป็นโมหะถ้าเรากำหนดในรสอาหารและเครื่องดื่มที่สัมผัสลิ้นก็ดับทุกข์ได้อย่างนี้เป็นต้นนอกจากนั้นทางกายก็เป็นรูปสิ่งที่มาสัมผัสทางกายก็เป็นรูปและก็จิตใจคือกายวิญญาณที่รู้สึกทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงสัมผัสต่างๆนี่ก็เป็นความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกายและก็ทางใจคิดแล้วไม่มีสติทันก็เป็นความทุกข์มีสติทันก็เป็นความสุขก็บอกกล่าวนะครับให้ท่านผู้ฟังเป็นการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนำเล่าเรื่องของพระไตรปิฎกฉบับเซนโดยธรรมรักษาโดยย่อๆพอเป็นเครื่องประเทืองสติปัญญาให้ท่านสุขกายสุขใจทั้งวันนี้และวันหน้าทุกรูปทุกนามสวัสดีครับอดีตนายกยังไม่ได้เปิด อดีตนายก ใช่ใช่ใช่ คุณลงก็พูดกับเรา ผมก็รู้อดีตนายกเนี่ยแสบจริงๆ เอาใบหน่อยคือใหญ่กว่าชอช้างที่เราพูดถึงนักการเมืองตอนนี้ใหญ่กว่าทอธงตอนนี้เอาว่าไม่เกินหลายปีนี้แหละไม่กี่ปีนี้เองแต่ว่าไม่เวลาตั้งฐานทัพไม่ได้ตั้งอยู่ในไทยใครจะต้องไปเคลียร์คดี หรือใครเนี่ยก็ต้องไปนู่นไปต่างประเทศเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยมีผู้ภาษาท่านหนึ่งนะครับบอกว่าโจ๊กเมฆลามาที่ถูกจับดำเนินคดีได้ค่ะเมฆลามาเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมพี่นะโจ๊กช่วยเป็นประธานงานแต่งงานให้เมฆลามาหน่อยเขาโทรมาผมก็ไม่รู้ว่าเมฆลามามันทำส้นมือส้นตีนอะไรนะบอกว่าได้เลยท่านคือผู้ภาษาโทรมาสนิทกันผู้ภาษาคนนี้เป็นว่าที่ประธานด้วยแต่ไม่ใช่ประธานศาลฎีกานะบอกได้พี่เดี๋ยวผมเป็นประธานให้ไอ้เมฆลามาก็ไปลงการ์ดแล้วเขียนการ์ดชื่อผมไอ้เนี่ยรองผู้จัดการไซเบอร์ท่านที่มีถุงเงินหิ้วไปเนี่ยที่เกี่ยวพันกับเป้รักผู้การจ่าย140 ล้านเนี่ยต้องการจะล้างแค้นผมไม่ได้ก็เลยไปบอกก็เลยไปจับไอ้เมฆลามาแล้วก็ซักไอ้เมฆลามาบอกว่าเฮ้ยมึงเกี่ยวพันมึงจ่ายสวยให้บิ๊กโจ๊กใช่ไหมไอ้เมฆลามาบอกว่าไม่เคยผมจบไปนะผมรอดไปต่อมารองผู้จัดการคนนี้ก็ไปไล่ใหม่เฮ้ยมีภาพผมยืนร้องเพลงคู่กับมินนี่อันนี้คนถามเยอะเลยค่ะพี่เห็นไหมไปไล่ต่อนะจากเมฆลามานะมีภาพยืนคู่กับมินนี่ผมรอดจากเรื่องประธานงานแต่งเมฆลามานะรองผู้จัดการไซเบอร์คนนี้ไปจับไอ้เมฆลามาเรื่องเว็บพนันเรื่องฟอกเงินอะไรต่างๆจะไล่มาที่ผมไอ้เมฆลามาบอกผมไม่เกี่ยวไม่มีหลักฐานอะไรมาเชื่อมโยงผมพอไปจับไอ้มินนี่หลักฐานที่เอาผมได้คืออะไรไอ้มินนี่เป็นเมียน้อยพุ่งกับลูกน้องผมก็เลยเชื่อมแค่ความสัมพันธ์มาถึงผมว่าผมต้องรู้ผมถามคำเดียวว่าเฮ้ยมันจะเป็นผัวเมียกันกูจะไปรู้ได้ไงแล้วไอ้มินนี่มายืนข้างผมผิดด้วยเหรอนะไม่งั้นต่อไปใครทำเว็บพนันผมไปยืนข้างผมก็ผิดหมดตีอย่างนั้นนะนี่คือพยานฐานที่เอาผมออกแล้วเอาผิดผมแล้วก็บอกว่าผมรับเงินในมินนี่เนี่ย3 ล้านซึ่งไม่มีเส้นเงินสักเส้นที่มาตรงผมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รับรองได้เรื่องมินนี่เนี่ยผมชนะแน่นอนนะครับแล้วคนไปออกเอางี้รองผู้จัดการไซเบอร์ที่ไปดำเนินคดีกับผมเรื่องมินนี่ก็คือรองธินกรรังมาศนะรองผู้จัดการวอแหวนนะที่มีคนหิ้วเงินไปให้นะครับแล้วก็2รองธินกรเป็นคนไปขอหมายจับผมเพราะว่าผมมันรู้เยอะเกินที่จะอยู่ไม่ได้แล้วเจเลตำรวจคนปัจจุบันเนี่ยยศพลตำรวจเอกนะถ้าคุณไปดูในคลิปของพี่นายนะครับคลิปของพี่สนธิเขาบอกว่าป่วยฟุกเนี่ยคือผบ.ต่อศักดิ์ฟุกคือเจ้าของเว็บพนันนะป่วยฟุกคือผบ.ต่อศักดิ์แล้วก็มีภาพเงาดำบอกว่าเป็นพ่อของไอ้ฟุกก็คือพ่อของเจ้าพ่อเว็บพนันผมก็ต้องถามว่าไอ้ภาพเงาดำเนี่ยมันคล้ายๆกับท่านเจเลตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ว่ามันเป็นท่านนะแต่มันคล้ายๆท่านหรือเปล่าล่ะนะท่านช่วยออกมาชี้แจงสังคมหน่อยว่าไอ้ภาพเงาดำเนี่ยแต่ถ้าท่านชี้แจงไม่ตรงนะผมมีภาพจริงนะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้องค์กรเนี่ยมันล่มสลายนะครับจะเลผมไม่ได้ว่าอะไรท่านนะมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่จะเลก็เป็นพ่อของไอ้ฟุก ค่ะ นะผบตรเป็นปู่ไอ้ฟุกแล้วมันจะเหลือใครให้ตรวจสอบผมถามแบบนี้ผมถึงอยู่ไม่ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นด้วยไอ้ข้อหาแบบนี้มันถึงมาด้วยเมฆรามา ค่ะ มันถึงมาด้วยไอ้มินนี่ทุกวันที่ขนาดเมฆรามาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมนะผมแค่ไปเป็นประธานงานแต่งให้มันโดยที่มีตุลาการศาลท่านหนึ่งโทรหาผมบอกโจ๊กพี่เป็นพ่อบุญธรรมไอ้เมฆรามาโจ๊กมาเป็นประธานงานแต่งให้หน่อยผมก็รับให้เพราะว่าผมถามนะครับแล้วไอ้มินนี่เป็นผัวเมียกับลูกน้องผมแล้วผมถามแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับผมถามว่าวันนี้ไม่มีเส้นเงินสักเส้นนะครับที่โอนเข้าบัญชีผม บิ๊กโจ๊กก็พร้อมพิสูจน์ตัวเอง ผมเสริมให้นิดนึง ครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงทองของตำรวจชั่ว ครับ ๆเนื่องจาก KK Park ที่พม่าถูกถล่มอย่างหนัก ใช่ แก๊งสแกมเมอร์ นี่ของ ขณะนี้มีตำรวจนอกรีดนำพาชาวจีนเข้าสู่อรัญญประเทศ ไปยังปอยเปรตนะทุกวันก็ฝากถึงนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวิรกูลขณะนี้เนี่ยผมได้รับแจ้งจากสายลับตำรวจผู้ใหญ่บอกว่าอาชญะช่วยพี่หน่อย ช่วยไลฟ์สดให้สักทีว่าขณะนี้มีตำรวจนอกรีดนะนำพวกสแกมเมอร์เนี่ยเข้ามายังประเทศไทยจำนวนมากนะครับทุกวันนะทั้งรถตู้ทั้งรถแท็กซี่ทั้งรถอะไรต่างๆรถกระบะปิดทึบเนี่ยเข้าไปยังปอยเปรตจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออยากให้ผมเนี่ยออกมาเรียกร้องนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ตั้งกรรมการสอบการขายทองคำของนายกสมาคมทองคำกับผู้ส่งออกทองคำในประเทศไทย ที่ไปเขมร ที่มีการส่งออกไปยังเขมรแสนกว่าล้านบาทแล้วทำไมกินรัฐพันเพชรและพบตรไม่เงียบกิ๊บไม่มีใครพูดถึงเลยทำไมพวกเราชาวบ้านแม่งรู้ยันขี้เลยนะว่าใครเป็นคนที่เอาทองไปขายให้กับใครขายให้แก๊งสแกมเมอร์ขายให้แก๊งเว็บพนันออนไลน์ขายให้พวกเนี่ยในทุนนักการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาไปยังประเทศเขมรเป็นแสนล้านนะไม่ใช่บาท2 บาทนะแต่ทำไมรัฐบาลไทยหรือพบตรไทยแม่งเงียบกิ๊บไปมันคงอยู่กันยังไงแค่เอานายกสมาคมทองคำหรือผู้ส่งออกทองคำมาดีแค่ว่าเฮ้ยมึงเอาทองคำเนี่ยไปขายให้เขมรเนี่ยขายให้ใครวะเป็นแสนล้านนะช่วงระยะเวลามันแค่ไม่กี่เดือนเองอันนี้เป็นคำถามที่ดิฉันเชื่อว่าประชาชนคนไทยหลายคนถามเหมือนกันเพราะเราได้ยินข่าวเรื่องนี้มานาน แล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยนะคะอันนี้คือต้องมีการอธิบายและชี้แจงจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลและผู้มีอำนาจเดี๋ยวกระซิบคุณผู้ชมดิฉันแอบเห็นละภาพที่พี่อัดเอาให้ดูเมื่อสักครู่ชั้น26ใช่ไหมคะที่มีการขนเงินใช่ไหมคะก็เป็นภาพเข็นก็คือเอาง่ายว่า ทุกวันที่เข็นรถจะมีเงินสดจำนวนมากต้องถึงขั้นเอารถเข็นนะใช่เพราะว่ามันเยอะมากนะครับเพราะว่าไซเบอร์เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมันเก็บทั่วสารทิศนะแล้วก็ทุกคนพร้อมจ่ายเพราะถ้าไม่จ่ายแม่งอยู่ไม่ได้ไม่จ่ายแม่งกูจับมาแถลงข่าวเห็นไหมคือถ้าเมื่อไหร่มันทำที่ไม่เคลียร์ในถังนะไม่ใช่ถังขี้นะบอกก่อน ถังทองคำนะแต่ดิฉันไม่ยืนยันนะเป็นที่ไหนยังไงก็เห็นเหมือนคนเข็นอยู่เข็นของอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่เอางี้ดีกว่าวันนี้อาจจะต้องจบก่อนแล้วเพราะว่าวันนี้นะคะเราคุยกันมา2 ชั่วโมงกว่าคุณผู้ชมนี่ไม่ไปไหนเลยคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้พี่อัดกับพี่โจ๊กมาอีกนะบอกว่าเนี่ยเราต้องจัดแล้วนะไม่เดี๋ยวงี้ขาดจังหวะนิดนึงมีรายการไหนบ้างที่สามารถให้พี่อัดได้ถึงตี 1ได้ ผมจะหาให้ดูด้วยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคราวหน้ามาอีกนะพี่โจ๊กมาอีกนะเพราะว่าเบนเชื่อว่าข้อมูลพี่โจ๊กยังมีเยอะพี่อัดยังมีเยอะผมมีอดีตนายกนะอดีตนายกยังไม่ได้เปิดอดีตนายกคุณลงก็พูดกับเราผมก็รู้อดีตนายกเนี่ยแสบจริงๆเอาใบหน่อยใบนิดนึงไม่ผิดใบทิ้งไว้คราวหน้าว่ามีอดีตนายกอดีตนายกหลังแต่ไม่ใช่ท่านทักษิณชินวัตรผมพูดนั่นพอคือใหญ่กว่าชอช้างที่เราพูดถึงนักการเมืองตอนนี้ใหญ่กว่าทอธงตอนนี้แต่ว่าเป็นอดีตนายกที่เป็นคนตั้งศูนย์กองบัญชาการในการที่ทุกคนจะต้องวิ่งมาหาอดีตนายกคนนี้แล้วก็เคลียร์ทุกระดับประทับใจเขาบอกว่าพี่อัดบอกยืนยันไม่ใช่คุณทักษิณใช่ไม่ใช่คุณทักษิณชินวัตรเก่าแค่ไหนคะเป็นอดีตนายกเก่าสักแค่ไหนเอาว่าไม่เกินหลายปีนี้แหละไม่กี่ปีนี้เองแต่ว่าไม่เวลาตั้งฐานทัพไม่ใช่ตั้งอยู่ในไทยหรอคะอยู่ต่างประเทศ
ใครจะต้องไปเคลียร์คดี หรือใครเนี่ยก็ต้องไปนู่นไปต่างประเทศเอางี้ว่า อันนี้ข้อมูลเดียวกับพี่อัดไหมคะอดีต ข้อมูลเดียวกัน มีกี่คนคะอดีตนายกนี่มีหลายคนไหมคะ โอ้ยเอาจะไปบอกอันนั้นมันก็ใบ้เกินไปแล้ว เดี๋ยวโดนอุ้มหาย เอางี้เดี๋ยวมาคุยกันครั้งหน้าดีกว่า คุยข้างหน้าไม่มีรายการไหนบ้างให้พี่อัดถึงตีหนึ่งเนี่ย รายการเรามีรอบ2รอบ3ได้ ต้องบอกคุณเมย์วันนี้ที่ออกมาพูดอ่ะไม่ใช่ใส่ร้ายใครนะ ใช่ใช่ ทุกอย่างเรามีเปเปอร์หมดอ่ะเรามีเอกสาร ว่าด้วยวิทยาศาสตร์นะ เรา ว่าด้วย มีภาพเรามีหลักฐาน นะครับ อ่ะ จริงๆที่บอกเลยว่า ค่ะ มันยังมีเรื่องที่ข้าราชการตำรวจเนี่ยไปเอาเงินก๊กอันน่ะ เรื่องนี้ จำนวน เม มาก ย์ก็อยากรู้เรื่องนี้เมย์ก็อยากรู้ นะพูดตรงว่าขนแม่งมา2กระเป๋าโดนตรวจที่สนามบินเนี่ย อันนี้ก็เป็นรองผู้จัดการนั่นแหละ แต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอก ไม่ต้องเอ่ยชื่อ ว่าไปเอาเงินมาเนี่ยจะเอาเงินมาไทยอ่ะเงินสด2กระเป๋า40 ล้านอ่ะ ใช่ ถูกตมเขมรจับได้ที่สนามบินอ่ะแล้วแม่งมีการวอศูนย์อีกอะ วอศูนย์ เอ้ยไอ้ก๊กอันมึงเอาคืนไปก่อน เอาไปฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกูมาใหม่พอต่อมาก็ไปเอาช่องทางธรรมชาติ ค่ะ ผ่านอรัญญประเทศเหมือนเดิมเข้ามาได้ในเมืองไทยนะไม่ใช่ไม่ได้นะไอ้ก๊กอันมึงเดี๋ยวมึงวนกลับมาให้กูที่อรัญญประเทศ นิดเดียวไม่อยากรู้ว่าก๊กอันยังอยู่ในประเทศไทยไหมคะตอน อยู่ต่างประเทศครับ อยู่ต่างประเทศใช่ไหม คือเอาง่ายว่าลูกสาวก๊กอันน่ะก็เคยติดต่อผมมาเนาะอันนี้พูดให้ฟังนะเขาจะให้ผมทำคดีแหละที่เขาโดนจับอะนะผมบอกเฮ้ยผมรับทำคดีคุณไม่ได้ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นสแกมเมอร์ ใช่ แล้วผมช่วยคุณไม่ได้ ถ้าคุณจะมามอบตัวผมประสานให้ได้ แต่ถ้าคุณจะให้ผมทำคดีผมทำให้ไม่ได้ เขาก็เล่าให้ผมฟังเรื่องนี่แหละตำรวจน่ะ ค่ะ ไปเอาเงินเขานู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยนะ แต่บ้านเขาก็ยังอยู่ในประเทศไทยถูกไหมคะ เขาก็ถูกยึดหมดแล้ว อ๋อยึดหมดแล้วถูกยึดหมดแล้วเหรอคะ ครับ เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันเรื่องต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะคะ เรื่องที่อดีตนายกนี่ก็อยากรู้แต่วันนี้หมดเวลาจริงๆเดี๋ยวคราวหน้าเชิญพี่โจ๊กมา ได้ครับ พี่อาจต้องเคลียร์คดีน้องแตงโมแล้วหาวันว่างให้เราสักนิดนึงนะคะ เนี่ยเดี๋ยวคนด่าผมอีกว่าหัวโล้นแม่งไม่มีอะไรอีกแตงโม ยัง นี่ ทำอยู่นะ ยังทำอยู่ ยังทำอยู่นะ และอาจารย์ปันเทพก็เป็นพยานผมในคดีนี้นะ ยังทำอยู่นะก็ไม่มีอะไรนะ เอาละค่ะ วันนี้เอกสารเยอะจริงๆ แล้วเมย์เชื่อว่ายังมีอีกเยอะที่อยากจะเปิดวันนี้คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โห พี่โจ๊ก วันนี้อยากมีเป็นซีรี ผ ส์ มว่าเราเปิดขนาดนี้ถ้านายกอนุทินไม่ทำนี่ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรนะ ก็อย่างนี้นะครับอันนี้สุดท้ายผมมองว่านะครับนายกอนุทินไปประชุมต่างประเทศมาก็เป็นแค่ลีลานะครับนะเป็นแค่ลีลาเป็นแค่วาทกรรมนะครับวันนี้ผมก็จะไม่เห็นท่านทำอะไรแบบจริงจังเพราะว่าอะไรครับท่านก็ไม่ได้ขับเคลื่อนโดยพบตรนะครับงานนี้มันต้องขับเคลื่อนโดยผู้จัดการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้ววันนี้เมื่อคนปราบคนจับมารับผลประโยชน์เสียเองนะครับแล้วพบตรก็รู้อยู่แก่ใจแต่ว่าไม่ทำอะไรนะครับแล้วแถมยังตั้งพลโทจะลงมาปราบเว็บพนันทั่วทั้งประเทศซึ่งมีพยานฐานชัดขนาดนี้นะครับคือผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้บ้านเมืองสิ้นหวังนะครับนะนายกอนุทินเนี่ยท่านก็วันนี้เห็นไหมครับตอนแรกก็มีท่านศรีอาศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศท่านคุณที่เป็น CEO ของแบงก์ของคุณสุภจีวันนี้สองท่านนี้ดับเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีท่านเนี่ยมาสร้างชื่อเสียงให้กับรัฐบาลเยอะกลายเป็นว่าสองท่านนี้ดับสนิทเพราะอะไรครับเพราะว่ามันถูกดับด้วย สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็จะได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในการที่นำเรื่องราวพระมหากษัตริย์กับการนับถือพระพุทธศาสนาในวันนี้มีเรื่องที่ต้องกล่าวขอบคุณคุณยายปุ๋ยที่ได้มอบเอกสารหนังสือเกี่ยวกับเรื่องที่ควรจะได้นำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบกันก็เรื่องตามรอยพ่อสอนบุญแค่ไหนได้เกิดบนแผ่นดินนี้ลมหายใจที่เหลือจะทำดีโดยไม่ท้อบอกรักพ่อด้วยเติมเต็มและก็สานต่อไม่รั้งรอก็อุทิศตนทดแทนคุณนะครับก็เป็นส่วนที่ได้รับหนังสือที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ก็นำมาแบ่งปันให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันก็ในปีพุทธศักราช 2532 พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเคยพระราชทานสัมภาษณ์เมื่อมีนักข่าวถามถึงประเด็นการถูกจดจำในประวัติศาสตร์พระองค์ตรัสตอบโดยมีเนื้อหาส่วนหนึ่งว่าช่วงเช้าวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ค่ำคืนที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความโศกเศร้าของปวงชนชาวไทยไปในไม่กี่ชั่วโมงทีมงานนิตยสารก็นัดประชุมกันโดยด่วนถึงสิ่งที่เราพอจะทำได้ในสถานการณ์เช่นนี้เราสรุปกันว่าจะเลื่อนการทำนิตยสารที่107ที่ควรวางแผงในเดือนพฤศจิกายนออกไปก่อนจริงๆก็ได้จัดทำเนื้อหาฉบับนี้ไปจนเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วเราตัดสินใจใช้แรงบันดาลใจจากพระราชดำรัสที่พระองค์พระราชทานไว้ในบทสัมภาษณ์ชิ้นนั้นมาเป็นแนวทางในการทำหนังสือเล่มนี้เราจะทำหนังสือที่เล่าเรื่องงานอันเป็นคุณประโยชน์ที่พระองค์ทรงทำเพื่อคนไทยมาตลอด70 ปีโดยหมายรวมทั้งพระราชกรณียกิจโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสิ่งของที่พระองค์พระราชทานแก่ประชาชนไปจนถึงพระราชจริยวัตรที่ทรงทำเป็นแบบอย่างและเหตุการณ์ต่างๆที่พระองค์ทรงมีส่วนร่วมในบ้านเมืองของเราอีกประเด็นหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือหนังสือจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มผู้อ่านผู้สนใจคนรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักๆที่ติดตามในนิตยสารอยู่แล้วและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือดูเหมือนว่ากลุ่มคนรุ่นหลังๆจะค่อนข้างห่างเหินกับเรื่องของพระองค์อยู่บ้างเมื่อเทียบกับคนรุ่นก่อนที่เคยสัมผัสกับเรื่องราวโดยตรงหรือเคยติดตามข่าวในพระราชสำนักในห่วงเวลาตลอดหลายสิบปีที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกภูมิภาคของเมืองไทยก็ได้นำหนังสือที่เหมาะสมนี้จะนำไปส่งต่อกับคนรุ่นต่อๆไปก็ทางกองบรรณาธิการก็ได้ทำการค้นคว้ารวบรวมเรื่องราว70เรื่องเท่ากับจำนวนปีที่พระองค์ครองราชย์ซึ่งตัวแทนงานของพระองค์ที่เราคิดว่าควรบันทึกไว้ให้คนไทยได้อ่านกันแล้วขอให้ศิลปินร่วมสมัย70คนนำเรื่องราวเหล่านี้ไปเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นมาบางชิ้นอาจจะเป็นงานที่ศิลปินเคยทำไว้แล้วหรือกำลังสร้างอยู่พอดีแต่ส่วนใหญ่เป็นงานที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อการนี้โดยเฉพาะแล้วนำทั้งหมดมาร้อยเรียงจนกลายเป็นหนังสือที่มีสาระให้กับผู้อ่านผู้สนใจได้มีความรู้สึกเหมือนเดินชมแกลเลอรี่ที่เต็มไปด้วยงานศิลปะพร้อมกับคำบรรยายอย่างเป็นการเป็นงานซึ่งงานศิลปะทุกชิ้นได้แจ้งบันดาลใจจากสิ่งอันเป็นประโยชน์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงมอบไว้ให้กับชาวไทยครับก็เป็นบทนำที่มีสาระที่นำมากล่าวถึงก็ถือว่าเป็นการส่งแรงบันดาลใจจากพระองค์โดยกลุ่มคนซึ่งมีหน้าที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมก็คือศิลปินพร้อมใจกันทำด้วยหัวใจถวายแด่พระองค์ผู้ทรงงานอย่างหนักเพื่อชาวไทยตลอดมานี่คือเหตุผลที่ได้ตั้งชื่อหนังสือที่เป็นสาระที่นำมาแบ่งปันให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันในส่วนทีมงานนั้นตั้งใจว่าอยากจะให้ท่านที่ได้ติดตามผลงานต่างๆการงานของพระองค์เช่นเราก็อยากจะมอบในส่วนที่ก่อเกิดที่เป็นประโยชน์ให้กับมูลนิธิพระดาบสด้วยระหว่างการค้นข้อมูลก็ค้นพบว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทำเพื่อเราพระสงฆ์นิกรนั้นมีมากมายเกินกว่าที่เราจะบอกเล่า
ได้ด้วยการแบ่งออกเพียง70 บทเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์อีกมากมายที่เรายังไม่เคยรู้แม้ว่าเราเคยคิดว่าเรารู้เรื่องของพระองค์มาไม่น้อยแล้วก็ตามหลายสิ่งที่ท่านทรงทำก็ลึกซึ้งแล้วก็มีความบูรณาการจนยากยิ่งที่จะเล่าด้วยการแบ่งเป็นบทบอกเล่าในพื้นที่อันจำกัดดังนั้นการที่บรรณาธิการจำต้องออกตัวว่าการนำเรื่องราวต่างๆที่นำเสนอนั้นเป็นวิธีของเราแน่นอนว่าจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่ก็ทำแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้ผู้ที่ศึกษาค้นคว้าได้เกิดแรงบันดาลใจรวมไปถึงท่านที่ศึกษาค้นคว้าด้วยการอ่านและก็การศึกษาในช่องทางต่างๆได้เป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะไปสัมผัสลองไปเห็นอันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่พระองค์ทรงสร้างไว้ด้วยสายตาของตัวเองและอาจถึงขั้นลงมือบอกเล่ากระทั่งสานต่อสิ่งนั้นด้วยตัวเองไม่มากก็น้อยการประสานงานการค้นพบน้ำใจอันมากมายจากมวลมิตรและจากคนที่เราไม่เคยรู้จักช่วยกันสนับสนุนในการที่ศิลปินหลายท่านตอบตกลงและทำงานศิลปะช่วยกันยินดีก็ที่จะมอบแรงสมทบทุนให้กับมูลนิธิชัยพัฒนามิตรหลายคนส่งต่อข่าวว่าเรากำลังที่จะสร้างผลงานชิ้นนี้หลายองค์กรช่วยกันสนับสนุนในการที่จะผลิตนำสื่อสิ่งพิมพ์นี้ด้วยความเต็มอกเต็มใจเป็นสายทานแห่งน้ำใจเรารับรู้ได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของทุกๆคนที่มีส่วนร่วมกับงานชิ้นนี้ก็ทุกคนรับรู้ว่ากำลังทำเพื่อน้อมรำลึกถึงพระราชาที่ทรงประทับอยู่ในหัวใจของพวกเราจนกว่าชีวิตจะหาไม่และอย่างไม่มีข้อสงสัยเราได้เต็มหัวใจว่าทุกคนอยากสื่อสารและลงมือทำเรื่องที่ดีงามแล้วก็เป็นประโยชน์ก็เป็นการก้าวตามรอยพระบาทที่พระองค์เสด็จนำทางแก่พวกเรามา70 ปีเรากำลังจะตามรอยนั้นไปด้วยกันด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับก็โดยคุณวิภะบุรพาเตชะและทีมงานนะครับก็ได้กล่าวเป็นบทนำไว้ในเรื่องนี้ก้าวตามรอยพ่อนะครับจะมีสาระต่างๆที่ปรากฏอยู่เราก็มีเริ่มต้นจากเพลงพระราชนิพนธ์หากนี่ไม่ใช่เรื่องราวของพระมหากษัตริย์ผู้กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนทั้งประเทศแล้วบางทีนี่อาจจะเป็นเรื่องราวของนักดนตรีและนักแต่งเพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ประเทศเราเคยมีก็ในส่วนอย่างนี้ก็มีเบนนีกูดแมนนักดนตรีแจ๊สชื่อดังชาวอเมริกันเคยกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าผมมั่นใจว่าหากพระองค์ไม่ได้ทรงดำรงตำแหน่งกษัตริย์อย่างที่เป็นอยู่พระองค์จะต้องประสบความสำเร็จในฐานะหัวหน้าวงดนตรีแจ๊สและก็สวิงอย่างแน่นอนแต่นี่ไม่ใช่เรื่องของนักดนตรีชื่อก้องโลกหากแต่เป็นเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เพียงแต่เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยเสียงดนตรีเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ฟังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสนพระราชหฤทัยในดนตรีตั้งแต่ทรงพระเยาว์เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่หัดเล่นก็คือแอคคอร์เดียนพอพระชนมพรรษาได้14 พรรษาก็ได้ทรงใช้เงินออมส่วนพระองค์รวมกับเงินของสมเด็จพระบรมราชชนนีอีกครึ่งหนึ่งเพื่อซื้อแซกโซโฟนมือสองมาหัดเล่นพอพระชนมพรรษาได้18 พรรษา
พระองค์พระราชนิพนธ์บทเพลงแสงเทียนเป็นเพลงพระราชนิพนธ์อันดับแรกแต่เนื่องด้วยพระราชประสงค์ที่จะทรงแก้ไขทำนองกับคอร์ดบางตอนในบทเพลงจึงยังไม่โปรดเกล้าพระราชทานให้นำออกมาเพลงยามเย็นกับสายฝนจึงเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์2เพลงแรกที่พระสงฆ์นิกรได้รับฟังก่อนที่พระองค์จะพระราชทานแสงเทียนออกมาเป็นเพลงลำดับที่3โดยบรรเลงในงานลีลาศที่สวนอัมพรโดยมีวงดนตรีของกรมโฆษณาการกรมประชาสัมพันธ์ขณะนั้นและมีเอื้อสุนทรสนานหัวหน้าวงดนตรีสุนทราภรณ์เป็นผู้ควบคุมวงต่อมาพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เพลงออกมาอย่างต่อเนื่องสิริรวมได้ถึง49บทเพลงโดยมีบทเพลงสำคัญอย่างพรปีใหม่ที่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในเดือนธันวาคมพุทธศักราช2494และกลายเป็นบทเพลงประจำช่วงเทศกาลปีใหม่ของประเทศไทยเรื่อยมาเพลงสำหรับใช้เป็นเพลงประจำองค์กรและมหาวิทยาลัยเช่นเพลงมหาจุฬาลงกรณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพลงยุงทองของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพลงเกษตรศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นต้นจนกระทั่งถึงเพลงลำดับสุดท้ายเมนูไข่พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เพลงนี้ขึ้นจากโครงสี่ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานเป็นของขวัญวันคล้ายวันประสูติครบ72พรรษาให้แก่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเมื่อปี2538ก็ไม่แปลกใจที่เบนนีกูดแมนผู้เคยมีโอกาสเล่นดนตรีกับพระองค์จะกล่าวเช่นนั้นแต่ทว่าพระองค์ก็ทรงเลือกแล้วที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานเพื่อปวงชนชาวไทยอีกทั้งยังเป็นกษัตริย์ที่ทรงดนตรีและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วระดับโลกไปพร้อมกันดังพระราชดำรัสของพระองค์ที่พระราชทานแก่คณะกรรมการสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช2524ไว้ดังนี้การดนตรีจึงมีความหมายสำคัญสำหรับประเทศชาติสำหรับสังคมถ้าทำดีๆก็ทำให้คนเขามีกำลังใจจะปฏิบัติงานการมีกำลังใจขึ้นมาได้คือเร้าใจได้คนกำลังไปทางหนึ่งทางที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะดึงกลับมาในทางที่ถูกต้องได้ฉะนั้นดนตรีก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งจึงพูดได้กับท่านทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการดนตรีในรูปการต่างๆว่ามีความสำคัญและต้องทำให้ถูกต้องทำให้ดีครับก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเพลงพระราชนิพนธ์ส่วนเรื่องที่2สถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิตงานสำคัญหลายอย่างเริ่มต้นด้วยการสื่อสารในปีพุทธศักราช2495พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงอัมพรสถานอส.ขึ้นภายในพระราชวังดุสิตเพื่อเป็นสื่อกลางและให้สาระและความบันเทิงแก่ประชาชนสถานีวิทยุอส.ในยุคแรกเป็นเพียงสถานีเล็กๆมีเครื่องส่ง2เครื่องกำลังส่ง100วัตต์เป็นเครื่องที่กรมประชาสัมพันธ์ทูลเกล้าถวายและติดตั้งให้เมื่อเริ่มออกอากาศใหม่ๆพระองค์ทรงปรับเครื่องส่งวิทยุเองทรงจัดรายการและเปิดแผ่นเสียงเองทรงบันทึกเสียงวงดนตรีของนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดวงดนตรีไทยวงข้าราชบริพารมาออกอากาศด้วยพระองค์เองพอผ่านไประยะหนึ่งก็มีจดหมายรายงานผลการรับฟังเข้ามาจากหลายประเทศเช่นนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเยอรมนีจึงโปรดเกล้าให้ขยายกำลังส่งมากขึ้นเรื่อยๆจนในปีพุทธศักราช2525
ก็เริ่มการส่งกระจายเสียงในระบบ FM ขึ้นอีกระบบสถานีวิทยุอสกลายเป็นช่องทางให้ประสบนิกรติดต่อกับพระองค์ได้อย่างไม่ยากเย็นโดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนพิธีการมากมายเหมือนสมัยโบราณรายการของสถานีวิทยุแห่งนี้มีทั้งรายการเพลงมีวงดนตรีของพระองค์บรรเลงเพลงให้ประชาชนฟังสดๆผ่านทางสถานีในทุกวันศุกร์มีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์และยังมีการแจ้งข่าวเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่นการเกิดโรคโปลิโอระบาดในพุทธศักราช 2495 อหิวาตกโรคระบาดในปีพ.ศ. 2501 และเมื่อเกิดวาตภัยที่แหลมตะลุมพุกในปีพ.ศ. 2505 พระองค์มีพระราชดำริให้ใช้สถานีวิทยุอสเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจนเป็นต้นกำเนิดของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในเวลาต่อมานอกจากนี้เมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนประชาชนภูมิภาคทั่วประเทศสถานีวิทยุอสก็ร่วมกับสถานีวิทยุจสกรมการทหารสื่อสารถ่ายทอดการเสด็จทุกครั้งทำให้ประชาชนได้ยินพระสุรเสียงและได้ฟังพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่นั้นๆด้วยเรื่องที่น่าประทับใจนะครับท่านผู้ฟังอีกประการหนึ่งก็คือสถานีวิทยุแห่งนี้คือนโยบายในการบริหารงานที่พระองค์พระราชทานไว้การเปิดโอกาสให้คนที่มีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะจากหน่วยราชการหรือเอกชนได้เข้ามาสนองพระมหากรุณาธิคุณให้มากที่สุดดังนั้นทีมงานของสถานีแห่งนี้จึงเป็นอาสาสมัครทั้งสิ้นทรงรับภาระต่างๆด้านสถานีด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นการใช้นโยบายประหยัดใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองอาจกล่าวได้ว่าสถานีวิทยุแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประชาชนได้สัมผัสกับพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั้งชาติในเวลาต่อมานะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิตส่วนตอนที่3ก็เป็นเรื่องของวงดนตรีของพ่อเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ประทับอยู่ที่พระที่นั่งอัมพรสถานในช่วงปรับปรุงพระราชตำหนักจิตรลดาโลโหฐานพระองค์ทรงนำดนตรีดิกซี่แจ๊สซึ่งพระองค์โปรดเป็นพิเศษมาใช้เป็นแนวทางในการก่อตั้งวงดนตรีส่วนพระองค์ชื่อวงรายครามที่สมาชิกวงประกอบไปด้วยพระประยุรญาติบางองค์และคนสนิทต่อมาเมื่อพระองค์จัดตั้งสถานีวิทยุอสขึ้นในปีพุทธศักราช 2495 และได้มีการปรับปรุงวงลายคำให้นักดนตรีเข้ามาถวายงานได้วงดนตรีวงนี้ก็กลายเป็นวงอสวันศุกร์ซึ่งคอยบรรเลงออกอากาศทางสถานีวิทยุอสทุกวันศุกร์โดยมีพระองค์ทรงร่วมบรรเลงด้วยนอกจากจะออกอากาศทางสถานีวิทยุแล้วต่อมาในปีพุทธศักราช 2501 พระองค์ได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณนำวงลายครามไปแสดงดนตรีที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบรรยากาศของงานคล้ายกับการแสดงดนตรีที่สวนอัมพรนับจากนั้นทางจุฬาจึงกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงดนตรีที่หอประชุมจุฬาเป็นประจำทุกปีเว้นปีที่มีพระราชภารกิจมากกลายเป็นธรรมเนียมที่เรียกว่าวันทรงดนตรีซึ่งเป็นวันที่พระองค์จะเสด็จไปบรรเลงดนตรีร่วมกับวงดนตรีตามคำเชิญของมหาวิทยาลัยต่างๆ
นอกจากการบรรเลงดนตรีแล้วพระองค์ยังทรงเป็นครูสอนดนตรีที่ดีทรงสอนดนตรีให้กับพระราชโอรสพระราชธิดาและข้าราชบริพารครั้งหนึ่งยังทรงสอนดนตรีให้กับคนตาบอดอีกด้วยหลายครั้งพระองค์ก็ทรงใช้การดนตรีเป็นการสอนเป็นเครื่องมือสร้างความสามัคคีเช่นในปีพุทธศักราช 2529 ทรงตั้งวงแตรวงสหายพัฒนาขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ข้าราชบริพารจากโครงการต่างๆโดยพระองค์พระราชทานการสอนให้ด้วยตัวพระองค์เองและมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นองค์หัวหน้าวงจากที่สมาชิกส่วนใหญ่ที่เล่นดนตรีไม่เป็นพอผ่านการฝึกซ้อมเรียนรู้ก็สามารถบรรเลงร่วมกันในโอกาสต่างๆได้การที่ทรงจัดตั้งวงดนตรีสอนดนตรีให้ข้าราชบริพารแท้จริงไม่ใช่หน้าที่ที่กษัตริย์จำเป็นต้องกระทำแต่เพราะพระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์นอกเหนือจากความบันเทิงของดนตรีอันมีต่อประเทศชาติบ้านเมืองดังพระราชดำรัสภายหลังที่มหาวิทยาลัยการดนตรีและศิลปะการแสดงแห่งกรุงเวียนนาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายประกาศนียบัตรเกียรติคุณชั้นสูงให้ทรงดำรงตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์หมายเลข 23 พร้อมกับสลักพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชลงบนแผ่นหินของสถาบันดังนี้ดนตรีทุกชนิดเป็นศิลปะที่สำคัญอย่างหนึ่งมนุษย์เกือบทั้งหมดชอบและรู้จักดนตรีตั้งแต่เยาว์วัยคนเริ่มรู้จักดนตรีบ้างแล้วความรอบรู้ทางดนตรีอย่างกว้างขวางย่อมขึ้นกับเชาและสามารถในการแสดงของแต่ละคนอาศัยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่าในระหว่างศิลปะนานาชนิดดนตรีเป็นศิลปะที่แพร่หลายกว่าศิลปะอื่นๆและมีความสำคัญในการศึกษาของประชาชนทุกประเทศด้วยครับก็เป็นส่วนเรื่องราวที่เกี่ยวกับวงดนตรีของพ่อมาถึงตอนที่3จบลงนะครับก็เป็นส่วนที่วันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดหลังจากได้รับหนังสือที่คุณยายปุ๋ยผู้มีใจปรารถนาจะให้นำสาระในหนังสือเอกสารเล่มนี้สู่ท่านผู้ฟังผ่านจากตัวหนังสือเป็นเสียงเรื่องราวต่างๆผมเกษตรเพชรสำริดก็ยินดีบิดาที่จะได้ยกย่องสถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์มาถึงแต่ละตอนก็เป็นการนำเล่าก็ขอบคุณเจ้าของและบรรณาธิการสื่อที่ได้นำเสนอก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ในวันนี้และก็จะได้นำเรื่องราวในตอนต่างๆนำเสนอจนกว่าจะจบก็ขอบคุณท่านผู้ฟังซึ่งติดตามรับฟังก็เป็นส่วนหนึ่งได้นำตัวหนังสือมาเป็นเสียงถ่ายทอดผ่านท่านผู้ฟังในช่องทางแบ่งปันความคิดดีๆขอทุกคนทุกท่านได้ยอมรับในสิ่งที่ดีงามเข้าสู่จิตใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวสาระธรรมเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะมาฝากให้ท่านผู้มีสติปัญญาเรียกว่ามีปัญญาบารมีอยู่แล้วช่วยส่งเสริมเติมแต่งให้ท่านได้นำไปสู่การปฏิบัติมากยิ่งขึ้นในเวลานี้คนเราไม่ว่าหญิงชายเด็กหรือผู้ใหญ่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติก็เรียกว่าตามกระแสโดยกระแสโลกกระแสข่าวออนไลน์กระแสต่างๆที่เป็นภาวะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนไวรัสโคโรนาก็ดีหรือโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะมีเข้ามา
เรียกว่าเบียดเบียนให้มนุษยชาติเกิดเรียกว่าเกิดการเจ็บป่วยตายไปเป็นจำนวนมากแม้ว่าสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 กำลังระบาดอยู่หรือระบาดผ่านพ้นไปแล้วด้วยการแก้ไขปัญหาให้เจือจางลงไปจะเป็นไปตามสภาวะธรรมที่ปรากฏที่เรียกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ย่อมตั้งอยู่สิ่งนั้นก็ย่อมดับไปทั้งรูปธรรมนามธรรมไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนวันนี้เราติดตามข่าวสารแล้วเราก็อาจจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงก็แต่ละประเทศนั้นมีการเจ็บป่วยไม่สบายตายแล้วก็รอดชีวิตบ้างเรียกว่าเยียวยารักษาหายบ้างไม่หายบ้างเรียกว่าตายกันเป็นเบื่อทีเดียวนับเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับอาจจะเป็นล้านต่อไปก็ถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นโรคร้ายที่เยียวยาไม่ทันแก้ไขไม่ทันก็ถึงแก่ความตายเรียกว่ามรณะความตายเพราะว่าเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกระแสข่าวเหล่านั้นเป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจริงๆเป็นจริงๆเจ็บป่วยจริงๆเยียวยารักษาหายจริงๆแล้วก็ตายจริงๆครับเป็นความจริงแต่ในโลกของกระแสสื่อที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือข้อมูลต่างๆที่ออกมาเรียกว่าโกหกหน้าตายเป็นข้อมูลเท็จอย่างเป็นข้อมูลหลอกลวงข้อมูลบิดเบือนข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้ข้อมูลที่เป็นจริงก็มีอยู่โลกออนไลน์ที่เราได้รับสื่อสารผ่านมือถือก็ดีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์สื่อสารใดๆก็ถือว่าเป็นอันตรายนะครับการที่เราอ่านข่าวติดตามข่าวไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอผ่าน YouTube Facebook หรือในช่องทางต่างๆช่องทางเหล่านี้เราติดตามกันมากก็อาจจะจริงบ้างเท็จบ้างอะไรจะมากกว่าระหว่างข้อมูลที่เป็นจริงข้อมูลที่เป็นเท็จก็เราตามกระแสไปเราก็จะเห็นบางครั้งความน่าเชื่อถือของสื่อที่ออกมาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปไม่ได้เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือหน้าเรียกว่าจากหน้าเป็นหลังจากหลังเป็นหน้าหรือจากความจริงที่ปรากฏอยู่ดังนั้นวันนี้หลายท่านก็อาจจะมีสื่อสารที่เป็นอิทธิพลการอ่านข้อความทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศหรือภาพหรือคลิปต่างๆตัดต่อเติมแต่งพรบคอมพิวเตอร์จึงเกิดขึ้นให้เกิดขึ้นมาเพื่อป้องกันสื่อสารที่เป็นเท็จลวงซึ่งหน้าลวงลับหลังลวงกันในช่องทางออนไลน์ก็ถ้าเราติดตามไม่ทันรู้ไม่ทันก็จะหลงไปกับกระแสโลกที่หลอกลวงกลลวงหลอกลวงนะครับเรียกว่าลำบากใจที่สุดที่จะเชื่อถือสื่อสารใดๆก็ขอให้ท่านได้ใช้วิจารณญาณคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เราเคยพูดถึงเรียกว่ากัลยาณมิตรมิตรที่ดีจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรืออุปชาอาจารย์หรือกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขากัลยาแปลว่างามเป็นมิตรดีมิตรงามก็จะช่วยบอกกล่าวแนะนำเราในสิ่งที่ดีๆทำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ไม่เกิดโทษไม่เรียกว่าไม่หลงทางไม่เดินทางผิดดังนั้นกัลยาณมิตรวันนี้ที่จะช่วยชี้ทางเรียกว่าชี้คุณบอกโทษบอกประโยชน์เราทุกท่านนะครับท่านที่รับฟังก็ดีท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่องทางต่างๆก็ขอให้ท่านทำใจเป็นกลางๆเรียกว่ามีเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับความปรารถนาดีจึงก่อเกิดในดวงจิตดวงใจของผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะเป็นบรรพชิตคฤหัสถ์หรือเป็นพี่น้องชาวพุทธหรือพี่น้อง
ชาวต่างศาสนาที่เป็นศาสนิกในต่างศาสนาก็ตาม ถ้าเขามีความเป็นมิตรที่ดีเรียกว่ากัลยาณมิตรก็คลายปัญหาเบาใจโล่งใจแต่ถ้าเป็นมิตรชั่วเป็นปาเปมิตรคิดชั่วคิดร้ายต่อตนเองต่อประเทศชาติหรือต่อโลกใบนี้ก็ตามความเมตตาก็ไม่เกิดขึ้นเรียกว่าเมตตาธรรมไม่ค้ำจุนโลกแล้วขาดเมตตาก็เป็นจิตใจที่ละโมบโลภมากมีความโลภเกิดขึ้นในใจก็แสดงออกนะบางท่านก็มองไปที่เศรษฐีหาเงินหาทรัพย์ด้วยช่องทางทุจริตที่เกิดขึ้นโดยไม่ชอบธรรมผิดต่อกฎหมายแล้วก็ศีลธรรมไม่ว่าจะประเทศใดๆในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามวันนี้หลายท่านอาจจะมองข้ามเรื่องของกัลยาณมิตรไปมิตรที่เป็นปาเปมิตรนั้นมากขึ้นที่เราหลายท่านได้ศึกษาแล้วก็ได้เข้าใจในคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่ได้สอนไว้นับพันปีเรื่องของโจร5 ข้อ 5 อย่างว่าโจรพระราชาเป็นโจรนะครับข้าราชการหรือข้าราชบริพารเป็นโจรในส่วนของโจรที่เป็นโจรที่หากินโดยชาวบ้านโจรป่าโจรบ้านแล้วก็โจรผ้าเหลืองก็คือบรรพชิตที่เป็นนักบวชโจรเหล่านี้มีมาทุกยุคทุกสมัยอย่างเช่นถ้าเราจะกลับมามองในเรื่องของโจรในเครื่องแบบโจรที่แต่งตัวเป็นข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เราเชื่อว่าเขาเป็นข้าราชการปฏิบัติหน้าที่นะครับตามหน้าที่แต่ว่าอาจจะใช้เครื่องแบบนั้นไปทำมาหากินคอร์รัปชันในช่องทางต่างๆจะเป็นข้าราชการการเมืองข้าราชการที่ปรากฏอยู่ตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับก็เรียกว่าคราบของโจรรวมไปถึงโจรป่าอันนั้นเป็นโจรที่ออกจี้ปล้นสะดมแล้วก็ทั้งในป่าเดี๋ยวนี้ป่าไม่มีแล้วก็โจรเป็นโจรในบ้านในเมืองโจรที่อดอยากโจรที่ลำบากจากเรียกว่าเศรษฐกิจเป็นพิษหรือว่าทุพพิกภัยไม่มีจะกินไม่มีจะใช้โจรจากภาวะเศรษฐกิจนะครับก็ถือว่าใครก็ตามที่ปรากฏว่าเป็นโจรนักเศรษฐกิจเรียกว่าใช้ความทุกข์ยากของประชาชนเรียกว่าทำนาบนหัวคนหลังคนหรือว่าเอาเปรียบเป็นการเป็นโจรในเรื่องของการที่ไม่เสียภาษีหลบเลี่ยงการเสียภาษีโจรในคราบของนักธุรกิจช่องทางการไม่เสียภาษีหรือภาคประชาชนที่หลบเลี่ยงบริษัทห้างร้านหน่วยงานต่างๆที่เป็นโจรไม่ยอมเสียภาษีเพื่อนำเงินรายได้เข้ารัฐเพื่อบริหารรัฐบาลในแต่ละรัฐบาลไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศสำหรับพี่น้องชาวพุทธเราก็มองไปที่พระคุณเจ้าที่เป็นพระภิกษุสามเณรที่อยู่ตามวัดวารามต่างๆธงชัยของพระอรหันต์ก็คือผ้ากาสาวพัสนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นเครื่องบ่งบอกของผู้ที่ออกบวชแล้วปวัชชะก็เว้นจากความประพฤติชั่วทางกายทางวาจาฝึกจิตฝึกใจให้อยู่ในศีลในธรรมในกรอบของพระธรรมพระวินัยดังนั้นเราได้เห็นผู้ที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรในปัจจุบันหรือในอดีตนั้นก็มีภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีสิกขมานาแล้วก็มีอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นฝ่ายคฤหัสถ์เข้มแข็งช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรียกว่าพุทธศาสนาเจริญในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันแต่ความเจริญกับความเสื่อมนั้นเป็นของคู่กันเราก็เห็นได้จากโบราณสถานพุทธสถาน
วัดวาอารามต่างๆ ที่เป็นวัดร้างวัดห่างหรือวัดที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์คืนมาก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องบ่งบอกถึงจิตใจของผู้ที่เจริญในทางศีลธรรมในเรื่องของผู้ที่ถือเพศนะครับเพศเป็นนักบวชเว้นออกจากเรือนแล้วก็เว้นนะครับเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรที่เหลืออยู่ในปัจจุบันครับก็ส่วนอุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ชายหญิงเราก็ยังเป็นกำลังสำคัญของฝ่ายบรรพชิตช่วยสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนากันไม่ว่างเว้นนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเรามาคิดพิจารณากันเราไม่ได้ไปจ้องจับผิดใครโจรทั้งหลายเหล่านั้นตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์เสื่อมประชาชนในถิ่นประเทศนั้นๆก็ไม่แสดงความเคารพไม่ยกย่องไม่นับถือสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เสื่อมเสียในยุคอดีตก็ตามในยุคไหนๆก็ตามสถาบันของฝ่ายปกครองมีโจรในเครื่องแบบมากมายจะในประเทศหรือต่างประเทศที่ใช้คราบของยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานเรียกว่าวิ่งกันฝุ่นตลบในฤดูกาลโยกย้ายผู้บังคับบัญชากินสินบาทค่าสินบนผู้ใต้บังคับบัญชาก็วิ่งกันข้ามรุ่นข้ามเรียกว่าช่องทางต่างๆในส่วนของข้าราชการหรือ หน่วยงานต่างๆเรียกว่าไม่เป็นไปตามทำนองครองธรรมว่ามีคำว่าอาวุโสมีผู้ที่เรียกว่าทำงานก่อนทำงานหลังอะไรอย่างนี้เรียกว่าไม่มีรุ่นถือรุ่นก็ถือกันผิดพากันไปแบบผิดจะอายุมากกว่าน้อยกว่าเสมอกันก็แล้วแต่นะครับคราบของโจรในเครื่องแบบก็ปรากฏให้เราเห็นทั่วบ้านทั่วเมืองในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็แล้วแต่การที่มีหน่วยงานปปช.ที่จะปราบปรามการทุจริตของชาติก็อาจจะหน่วยงานนั้นจะปราบได้จริงหรือไม่อย่างไรจับผิดปปช.ในระดับชาติในระดับลงมาระดับท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหรือในท้องถิ่นปปช.ที่จะไปปราบคนโกงที่คอร์รัปชันกันนั้นก็เรียกว่าโจรในเครื่องแบบก็ไม่จางหายไปเรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเรียนแบบกันไม่ดีในช่วงฤดูกาลโยกย้ายของกระทรวงต่างๆของหน่วยงานต่างๆข้าราชการในกระทรวงต่างๆก็เรียกว่าวิ่งเต้นกันฝุ่นตลบใช้เงินตราเป็นตัววิ่งใช้หลักทรัพย์เป็นตัววิ่งใช้อิทธิพลในช่องทางต่างๆจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงระดับกลางระดับล่างต่างๆเรียกว่าโจรในเครื่องแบบก็เต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนโจรในผ้าเหลืองถ้าอุปชาอาจารย์ไม่อบรมไม่สั่งสอนเป็นอุปชาอาจารย์ที่ไม่พร่ำสอนลูกศิษย์ลูกหาไม่อบรมครับก็มีพระภิกษุสามเณรแม้จะมีในเมืองไทยหรือต่างประเทศเป็น10เป็น100เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนรูปก็จะไม่ได้คุณภาพนะครับผ้ากาสาวพัสที่เป็นธงชัยของผู้บริสุทธิ์คือพระอรหันต์ก็เรียกว่าเราดูจากต้นไม้นะครับท่านผู้ฟังต้นไม้นั้นมีทั้งกิ่งใบของต้นไม้เปลือกเรียกว่าเปลือกกระพี้แก่นของต้นไม้สาระของความเป็นมนุษย์ของคนของนักบวชหรือใครก็ตามนะครับท่านผู้ฟังในปัจจุบันนี้เราปล่อยให้เวลาที่ได้มา24ชั่วโมงเท่ากันไม่ได้สิ่งที่เป็นสาระเป็นแก่นสารเพลิดเพลินบันเทิงกันไปกับเรื่องราวต่างๆในกระแสโลกโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับก็ให้คุณก็มีให้โทษก็มีเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติอยู่แล้ววันนี้เราก็คงไม่ได้ตามกระแสหรือตามกระแสไปแต่ว่าใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์เหมือนดาบสองคมทางบวกก็มีทางลบก็มีอย่างนี้เป็นต้นก็ใช้กันไปเถอะจะเป็นโลกก้มหน้าเงยหน้าจะทำอะไร
ปัจจุบันที่มีสถานการณ์โควิดเข้ามาเราก็ใส่หน้ากากป้องกันระยะห่างหรือจะทำอะไรกันไปแต่สิ่งเหล่านี้ภาพเหล่านี้เราได้เห็นกันในปัจจุบันก็จะกลายเป็นอดีตจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นภาพประทับตาตึงใจว่าในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งมีโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากไวรัสโคโรนาแล้วก็มีการเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยกันเป็นจำนวนมากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่อยู่ในความทรงจำวันนี้ถ้าเรามาศึกษาเรื่องของตัวเองที่ผู้ดำเนินรายการชวนท่านมาศึกษาตนเองยังไม่จบการศึกษาไม่ใช่จบการศึกษานอกตัวเองไม่ใช่จบการศึกษาที่ทางสถาบันการศึกษาระดับอนุบาลประถมมัธยมอุดมศึกษาหรือระดับมหาวิทยาลัยภายในประเทศหรือต่างประเทศการจบการศึกษาอย่างนั้นเป็นการจบการศึกษาเพื่อนำใบประกาศนียบัตรหรือปริญญาบัตรจบการศึกษาเป็นเครื่องยืนยันว่าจบการศึกษาแล้วไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวหรือเป็นการพัฒนาคำว่าชาติพัฒนาด้วยการศึกษาแต่เปลือกภายนอกแต่การศึกษาภายในจริงๆก็คนที่ขาดศีลขาดธรรมไม่เอาศีลไม่เอาธรรมก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างของแม่ปูสอนลูกปูหรือว่าพ่อปูสอนลูกปูอะไรก็แล้วแต่เป็นต้นแบบที่แชร์ทางไม่ซื่อตรงไม่เรียกว่าคดในข้องอในกระดูกอย่างนี้เรียกว่าเป็นแบบไม่ดีผู้ที่จบการศึกษาผู้ที่ไม่จบการศึกษาเป็นข้อเปรียบเทียบกันว่าสูงว่าเสมอกันว่าต่ำกว่าอย่างนี้ดังนั้นการศึกษาภายนอกก็เป็นเรื่องของการสมมุติของชาวโลกเพื่อไปประกอบอาชีพเพื่อใช้ประกอบเป็นการที่เรียนรู้อ่านเรียกว่าสุจิปุรินะครับในส่วนของนักปราชญ์เป็นบัณฑิตกันวันนี้ใครบ้างที่เห็นว่าการศึกษาที่มีครูบาอาจารย์สอนชี้ทางบอกทางให้ว่าเราจะกลับมาดูตัวเองการศึกษาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางจิตใจอายตนะภายในทั้ง6ของมนุษย์ชายหญิงเรามิใช่เฉพาะคนไทยคนต่างประเทศที่มีตาหูจมูกลิ้นกายและก็จิตใจจะเป็นนักบวชหรือจะเป็นคฤหัสถ์หรือจะเป็นต่างศาสนาที่เป็นศาสนิกที่ยอมรับในศาสนาใดๆนั้นไม่สำคัญแต่ถ้าเขากลับมาศึกษาเรื่องของตนเองให้มากขึ้นกลับมามองตัวเองให้มากขึ้นศึกษาเรื่องของตนเองยังไม่จบคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เรามองทะลุปลุกโปร่งไปถึงการปฏิบัติธรรมตั้งแต่ขั้นต้นที่เป็นกัลยาณปุถุชนเจริญสมถกรรมฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐานจากพระอาจารย์จากอาจารย์ที่เป็นฝ่ายบรรพชิตแล้วก็อาจารย์ฝ่ายคฤหัสถ์ชี้ทางบอกทางสอนกรรมฐานกันพากันนั่งสมาธิพากันเดินจงกรมปฏิบัติธรรมกันทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเราก็มองไปที่สำนักปฏิบัติธรรมสถานที่ปฏิบัติธรรมของพี่น้องชาวพุทธทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเราสงบทางร่างกายเรียกว่านั่งสมาธิก็สงบแล้วเดินจงกรมก็สงบแล้วทางกายทางจิตใจก็เป็นไปพร้อมๆกันวันนี้เรามาศึกษาเรื่องของตนเองไม่ต้องไปรู้เรื่องของคนอื่นมากนักไม่ต้องไปศึกษาเรื่องนอกตัวมากนักการที่เราจะไปช่วยชีวิตใครหมอพยาบาลหรือสาธารณสุขก็ช่วยไม่ได้ไม่ให้คนแก่ไม่ให้คนเจ็บไม่ให้คนตายเรามาศึกษาทำไมต้องเกิดเป็นทุกข์ทำไมต้องแก่เป็นทุกข์ทำไมต้องชราเป็นทุกข์ทำไมต้องเจ็บป่วยเป็นทุกข์ทำไมต้องตายแล้วก็เป็นทุกข์อย่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ไม่จบไม่สิ้นถือว่าการจบการศึกษาที่แท้จริงนั้นยังไม่ใช่เป็นเรื่องสมมุติในส่วนปัจจุบัน
สถานศึกษาในโลกปัจจุบันทั้งภายในประเทศและต่างประเทศก็เป็นเรื่องที่สร้างความทุกข์ยากลำบากไม่ว่ารัฐบาลในประเทศไทยหรือต่างประเทศไม่ได้ส่งเสริมการศึกษาอย่างแท้จริงไม่ได้ใช้ภาษีของประชาชนที่เสียภาษีมาพัฒนาการให้เด็กมีการศึกษาอย่างแท้จริงก็ตกไปอย่างในประเทศไทยเปิดการศึกษาเรียกว่าเปิดภาคเรียนในภาคเรียนการศึกษาก็จะมีค่าใช้จ่ายของสถานศึกษาของครูบาอาจารย์รวมไปถึงการศึกษาพิเศษไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกวดวิชาอะไรต่างๆก็ล้วนแล้วที่ผลักภาระไปให้บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องที่ดูแลบุตรหลานลูกหลานยุคใหม่ไม่ได้รับการอุ้มชูจากรัฐบาลอย่างแท้จริงนะครับก็เรียกว่าผลักปัญหาทับถมให้กับผู้ปกครองผู้เป็นพ่อแม่ซึ่งมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองก็ทุกอกทุกใจเมื่อมีการเปิดภาคเรียนในสถานศึกษาระดับอนุบาลประถมมัธยมก็เรียกใช้ว่าค่าเทอมค่าเรียนต่างๆค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆก็เรียกว่าประดังเข้ามาบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนก็เดือดร้อนนะครับต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อหวังว่าจะให้ลูกนั้นหลานนั้นญาตินั้นได้รับการศึกษาแต่ความจริงแล้วก็เป็นการผลักภาระให้นะครับทางรัฐบาลหรือผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้แบ่งเบาภาระให้คนในชาติมีการศึกษาอย่างแท้จริงอาจจะไม่ได้แต่ละประเทศอาจจะแตกต่างกันไปแต่วันนี้การศึกษาภาคบังคับการศึกษาไม่ใช่ภาคบังคับก็แล้วแต่ครับก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่ที่สิ่งหนึ่งเราชวนกันมาศึกษาเรื่องของตัวเองการปฏิบัติธรรมนั้นก็เป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้รับประโยชน์สำคนที่บอกว่ามีเวลาว่างมากหรืออย่างไรต้องใช้เวลาไปนั่งสมาธิใช้เวลาไปเดินจงกรมถ้าเราเห็นเวลาของมนุษย์ชายหญิงเราที่จะนับถือพุทธศาสนาก็ดีไม่ได้นับถือพุทธศาสนาก็ดีเกิดมาบนโลกใบนี้ก็ได้เวลามาเท่ากัน24ชั่วโมงกลางวัน12ชั่วโมงกลางคืน12ชั่วโมงแต่เราเบียดบังเวลาที่มีอยู่เท่ากันนั้นไม่ได้ทำการศึกษาเรื่องของตนเองปล่อยให้ล่วงเลยเวลาไปกับเรื่องไร้สาระเรื่องไม่เป็นประโยชน์ก็หลายท่านที่เคยพูดในอดีตหรือพูดในปัจจุบันว่าทำงานแข่งกับเวลาอันนั้นเป็นเรื่องของการทำงานแต่การศึกษาเรื่องของตนเองการปฏิบัติทำเพื่อแข่งกับเวลา24ชั่วโมงความตายหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายเราจะจบการศึกษาด้วยความตายแบบไหนอย่างไรตายช้าตายเร็วตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนตายจากหมดอายุไขหมดกรรมหรือตายจากอุบัติเหตุปัญหาต่างๆของสังคมประดังเข้ามาเรื่องของปัญหายาเสพติดปัญหาของเศรษฐกิจรัดตัวไม่พอกินไม่พอใช้รายได้ไม่พอค่าครองชีพเกิดปัญหาความทุกข์ยากลำบากอดอยากลำบากนะครับในเรื่องของภาวะต่างๆผู้เกี่ยวข้องในระดับรัฐบาลภายในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็จะมีการบริหารบ้านเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาแต่การที่จะช่วยเหลือตนเองให้สุขสงบเรียกว่าได้เข้ามาสงบจากการใช้ตาหูจมูกลิ้นกายและใจในเวลา24ชั่วโมงเท่ากันแต่ก็เกิดปัญหาหรือหมดปัญหาเบาบางไปจากปัญหามากน้อยเพียงใดก็ฝากไว้ให้กับผู้มีสติปัญญาได้คิดได้พิจารณากันในเรื่องอย่าได้ตามกระแสโลกจนเกินไปเราควรจะกลับมาพิจารณาใช้ธรรมะมาศึกษาเรื่องภายในตัวเองกาย
ยาว1 วากว้าง1 ศอกหนา1 คืบตั้งแต่หัวจนเท้าก็จะสุขกายถูกใจรู้ แล้วก็จบการศึกษาได้อย่างแท้จริงวันนี้ผมเกษตรเพชรฤทธิ์วิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆให้กับผู้มีปัญญาเข้าใจก็จะไม่ท้อแท้ใจก็มีกำลังใจที่จะศึกษาจนจบการศึกษาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวท่านเองโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการนำเสนอสาระธรรมดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ก้าวตามรอยพ่อสอนบุญแค่ไหนได้เกิดบนแผ่นดินนี้ลมหายใจที่เหลือจะทำดีโดยไม่ท้อบอกรักพ่อด้วยเดินตามและก็สานต่อไม่รั้งรออุทิศตนทดแทนคุณก็เป็นส่วนที่ได้นำเสนอกันไปหลายตอนแล้วก้าวตามรอยพ่อสอนก็มุ่งเน้นด้านความซื่อสัตย์สุจริตรวมความคิดก่อนพูดและทำรวมทั้งความรู้และศีลธรรมใช้จ่ายอย่างประหยัดการรักษาชาติต้องมีความอดทนต้องมีสัจจะวาจาการทำความดีพอในความต้องการหลากหลายเรื่องราวนะครับในส่วนที่จะได้ยกย่องเชิดชูก็ขอบคุณในส่วนของผู้รวบรวมเรียบเรียงในส่วนของคุณวิภะบุรพาเดชาและทีมงานก็ถือว่ารวบรวมสิ่งเหล่านี้ที่มีสาระมีคุณค่าให้กับลูกหลานไทยคนไทยและผู้ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยผมเกษตรเพชรฤทธิ์ก็เพียงนำตัวเอกสารตัวหนังสือออกมาเป็นเสียงถ่ายทอดให้ท่านได้รับรู้รับทราบเรื่องถัดไปโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าก็ผ่านพ้นไปแล้วไปถึงเรื่องของหุบกระพงก็ผ่านไปแล้วมาถึงหน่วยแพทย์พระราชทานก็ผ่านไปก็มาถึงเรื่องทรงกีฬาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มีพระราชกระแสรับสั่งต่อเรื่องการกีฬาอย่างน่าสนใจว่าการกีฬามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของแต่ละคนและชีวิตของบ้านเมืองและการชนะการแข่งขันความจริงคือการชนะตนเองนั่นแหละพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ให้ความสนใจกีฬาอย่างจริงจังทรงได้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่4ในปีพุทธศักราช 2510 และทรงชนะเลิศการแข่งขันเรือใบประเภทโอเคร่วมกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีที่มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งเท่ากันนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการกีฬาโลกที่พระมหากษัตริย์ทรงเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติและทรงได้รับเหรียญทองแต่เบื้องหลังการคว้าเหรียญทองมานั้นพระองค์ทรงศึกษาศาสตร์การเล่นกีฬาเรือใบอย่างจริงจังขณะที่ทรงต่อเรือด้วยพระองค์เองโดยศึกษาแบบแปลนและข้อบังคับของเรือแต่ละประเภทจากตำราทั่วโลกอย่างถี่ถ้วนเกิดเป็นเรือใบมดจากฝีพระหัตถ์และทรงพัฒนาแบบกลายเป็นเรือซูเปอร์มดและไมโครมดโดยเรือซูเปอร์มดเคยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่13เมื่อปีพุทธศักราช 2541 มาแล้วและยังคงเป็นประเภทเรือใบที่ใช้ในการแข่งขันอยู่เสมอนอกจากนี้ยังมีบันทึกที่ปรากฏอยู่บนแท่นหินประวัติศาสตร์ณอ่าวนาวิกโยธินภายในหน่วยบัญชาการ
นาวิกโยธินกองทัพเรือที่บอกเล่าว่าเมื่อวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2509 พระองค์ทรงเรือใบขนาด 13 ฟุตเพียงลำพังจากหัวหินมาถึงสัตหีบ โดยใช้เวลา 17 ชั่วโมง การเล่นเรือใบระยะไกลเช่นนี้มีทั้งความโดดเดี่ยวทั้งความเป็นอันตรายการทรงเรือมาถึงสัตหีบได้นั้นแปลความหมายได้ว่าพระองค์ทรงมีพระวรกายพระรานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมากและทรงชนะตนเองได้ตามพระราชดำรัสของพระองค์นอกจากเรือใบแล้วพระองค์ยังทรงกีฬาอีกหลายชนิดได้แก่สกีน้ำฮอกกี้น้ำแข็งเทนนิสและโดยเฉพาะแบดมินตันที่ทรงเล่นเป็นประจำก่อนที่จะหยุดทรงแบดมินตันในปีพุทธศักราช 2515 เนื่องจากทรงเจ็บพระศอกพระองค์เคยมีพระราชกระแสรับสั่งเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้ว่าแบดมินตันเป็นกีฬาหนึ่งในไม่กี่ประเภทที่คนไทยสามารถจะไต่เต้าไปสู่ระดับโลกได้เพราะไม่เสียเปรียบด้านพละกำลังมากจนเกินไปพระองค์ยังทรงมีน้ำพระราชหฤทัยเป็นนักกีฬาสูงยิ่งครั้งหนึ่งในการแข่งขันเรือใบของพระองค์ออกสตาร์ทล้ำหน้าเส้นสตาร์ทก็ทรงยอมรับคำตัดสินของกรรมการโดยมิได้แสดงความขัดเคืองพระราชหฤทัยใดๆและอีกครั้งเมื่อพระองค์ทรงเรือใบผิดกติกาโดยไปชนทุ่นกลางทะเลแม้กรรมการจะมองไม่เห็นแต่พระองค์ก็ทรงแล่นเรือใบกลับเข้าฝั่งทันทีเหนืออื่นใดพระองค์ยังทรงให้การสนับสนุนวงการกีฬาไทยอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราคงเคยได้ยินการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานหรือคิงคัพในกีฬาหลายประเภทพระองค์ทรงรับสมาคมกีฬาสมัครเล่น11สมาคมไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และสำหรับนักกีฬาไทยแล้วพระองค์ยังทรงเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ในแทบทุกครั้งที่มีตัวแทนนักกีฬาไทยไปแข่งขันในต่างประเทศเมื่อมีนักกีฬาได้รับชัยชนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในกีฬาประเภทใดๆภาพติดตาที่เราพบเห็นได้ก็คือการที่นักกีฬาจะชูภาพพระบรมฉายาลักษณ์คู่กับธงชาติไทยและเหรียญรางวัลหรือถ้วยรางวัลอยู่เสมอนะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นส่วนทรงกีฬาในเรื่องทรงกีฬาเรื่องถัดไปก็เป็นเรื่องโครงการหลวงกว่า47ปีแล้วที่มูลนิธิโครงการหลวงดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรชาวเขาตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากการเสด็จประพาสต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2512 ที่ดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ในตอนนั้นชาวไทยภูเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกฝิ่นและก็ทำไร่เลื่อนลอยซึ่งพระองค์ทรงเห็นว่านอกจากคุณภาพชีวิตของราษฎรจะไม่ดีขึ้นแล้วฝิ่นยังเป็นสารเสพติดที่จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพและสังคมส่วนการทำไร่เลื่อนลอยก็เป็นผลเสียโดยเฉพาะกับป่าไม้บริเวณภาคเหนือให้ผลเขตหนาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หาพันธุ์ท้อลูกใหญ่ที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศเพื่อให้ชาวไทยภูเขาใช้เพาะปลูกแทนการเก็บลูกท้อพื้นเมืองตามป่าซึ่งมีขนาดเล็กและก็ราคาถูกเพื่อชี้แนะแนวทางการหาเลี้ยงชีพจากการปลูกพืชชนิดอื่นซึ่งจะขายได้กำไรดีกว่าการปลูกฝิ่นในปีเดียวกันพระองค์ทรงจัดตั้งโครงการหลวงพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขาที่ดอยอ่างขางเป็นที่แรกเพื่อวิจัยการปลูกพืชในเขตอากาศหนาวแต่เดิมที่ชาวบ้านหันหน้าเข้าพึ่งพาฝิ่นเพราะไม่ทราบวิธีการปลูกพืชในเขต
อากาศหนาวที่ถูกต้องด้วยการถ่ายทอดความรู้การเกษตรให้ชาวเขาชาวบ้านเหล่านี้จะสามารถพึ่งพาตนเองได้ตลอดไปโครงการและศูนย์วิจัยดำเนินงานโดยมีหม่อมเจ้าพีเสเดชรัชนีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการภายใต้จุดประสงค์หลักคือช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรมลดการทำลายธรรมชาติกำจัดการปลูกฝิ่นและรักษาดินต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการหลวงกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2535 พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จดทะเบียนขึ้นเป็นนิติบุคคลในชื่อมูลนิธิโครงการหลวงจนวันนี้มูลนิธิโครงการหลวงทั้ง38โครงการยังคงเดินหน้าพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาให้ความรู้ด้านการทำการเกษตรไว้หาเลี้ยงชีพและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรื่องที่จะช่วยชาวเขาและโครงการของชาวเขานั้นมีประโยชน์โดยตรงกับชาวเขาเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถเพาะปลูกสิ่งที่มีประโยชน์และเป็นรายได้ให้กับเขาเองจุดประสงค์อย่างหนึ่งคือมนุษยธรรมหมายถึงผู้ให้ผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารสามารถมีความรู้และพยุงตัวมีความเจริญได้นะครับก็เป็นส่วนในส่วนโครงการหลวงนี้เป็นโครงการที่ได้ดูในข่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เรารู้เพียงแค่ว่าเป็นโครงการช่วยเหลือชาวเขาที่ปลูกฝิ่นให้หันมาทำอาชีพเกษตรกรรมด้วยความสนใจจึงหันกลับมาศึกษาใหม่อีกครั้งเพื่อให้เกิดภาพแผนที่ในใจของตนเองพอศึกษาจริงจังก็พบว่าโครงการมีความหลากหลายซับซ้อนกินพื้นที่เป็นจำนวนมากในเขตภาคเหนือเลยขอเล่าเรื่องผ่านแผนที่แบบคร่าวๆเพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดผ่านการผจญภัยของแมวเหมียวคุณดิโต้ที่พระองค์ทรงเลี้ยงไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์หลังจากทำงานโครงการนี้มีความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นโครงการหลวงเป็นพื้นที่สีเขียวที่กว้างใหญ่มากแต่เซิร์ชเข้าไปดู Google Map ก็สัมผัสได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์แล้วเลยฉุกคิดได้ว่าจริงๆแล้วพระองค์ไม่ได้จากไปไหนเลยในทุกสถานที่ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังคงมีลมหายใจของพระองค์อยู่ก็เป็นข้อกล่าวจากคุณกีรติเงินมีอายุ33ปีชาวสิงห์บุรีอาร์ตไดเรคเตอร์นิตยสารนะครับก็เป็นส่วนของผู้ร่วมที่เรียบเรียงในเอกสารฉบับนี้ก็เป็นการเพิ่มข้อมูลแยกต่างหากจากโครงการหลวงเรื่องถัดไปการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นฉบับภาษาไทยเหตุการณ์หนึ่งที่พิสูจน์ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นเอกอัครสาสนูปถัมภกแห่งผืนแผ่นดินไทยโดยไม่มีการแบ่งแยกศาสนาเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2505 ในปีนั้นท่านมีพระราชดำริว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์สำคัญของศาสนาอิสลามเป็นวรรณกรรมสำคัญของโลกซึ่งได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายแต่ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยอย่างจริงจังหากมีการแปลเป็นไทยก็จะช่วยให้ชาวไทยมุสลิมที่ไม่รู้ภาษาอาหรับและประชาชนทั่วไปที่สนใจก็สามารถศึกษาคำสอนของศาสนาอิสลามได้อย่างทั่วถึงยิ่งขึ้นพระองค์ยังเคยมีพระบรมราโชวาทถึงเหล่าอิสลามิกชนที่ท่านได้พบเจอเมื่อครั้งเสด็จไปเยี่ยมราษฎรทางภาคใต้ด้วยว่าอิสลามิกชน
มีพระคัมภีร์อัลกุรอานอันประกอบด้วยบทบัญญัติทางศีลธรรมจริยธรรมนิติธรรมเป็นแม่บทศักดิ์สิทธิ์สำหรับการประพฤติปฏิบัติและดำเนินชีวิตส่วนใหญ่จึงมีชีวิตที่เจริญมั่นคงมีความฉลาดรู้ผิดชอบชั่วดีมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมและนับเป็นบุคคลที่มีคุณค่าแต่ละคนจะพยายามศึกษาพระคัมภีร์ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้นพร้อมกับเอาใจใส่วิทยาการด้านอื่นๆให้กว้างขวางและก็ก้าวหน้าอยู่เสมอก็จะส่งเสริมให้เป็นผู้มีความดีมีความรู้ความสามารถครบถ้วนสมควรยิ่งที่จะเป็นหลักและเป็นกำลังในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดังนั้นจึงมีพระราชกระแสให้ต่วนสุวรรณศาสตร์จุฬาราชมนตรีในขณะนั้นดำเนินการแปลและขยายความพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจากภาษาอาหรับโดยตรงพร้อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนในการจัดพิมพ์นายต่วนใช้เวลาแปลขัดเกลาแล้วตรวจสอบอย่างตั้งใจและในระหว่างนั้นทุกครั้งที่เข้าเฝ้าพระองค์ก็จะตรัสถามถึงความคืบหน้าอยู่เสมอวันที่17 กรกฎาคมพุทธศักราช 2513 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานพระมหาคัมภีร์ฉบับภาษาไทยซึ่งได้จัดทำเสร็จแล้วส่วนหนึ่งให้แก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสเป็นแห่งแรกที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสและหลังจากนั้นก็ได้มีการจัดพิมพ์อีกหลายครั้งเพื่อพระราชทานแก่ห้องสมุดมัสยิดโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามสมาคมและมูลนิธิต่างๆครับก็เป็นส่วนที่มีข้อความเพิ่มเติมก็คือคุณลุงนภาพานได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานประกอบด้วยอักษรภาษาอาหรับถูกเขียนจากขวาไปซ้ายร้อยเรียงกันต่อเนื่องทั้งเล่มในตัวอักษรเหล่านั้นถูกเปล่งเสียงใครที่ได้ฟังก็จะทราบถึงความไพเราะที่เข้าสู่หัวใจผู้ศรัทธาทุกคนและยิ่งได้ทราบถึงความหมายนั้นยิ่งงดงามผลงานภาพประกอบชิ้นนี้จึงตั้งใจไว้ใช้ตัวอักษรภาษาอาหรับในการสร้างสรรค์ที่มีความหมายว่ารัชกาลที่9ก็น้อมรำลึกถึงหนึ่งในความดีของพระองค์ที่ทรงมอบความเข้าใจในเนื้อหาของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ทำให้ชาวไทยมุสลิมได้เข้าถึงความดีในศาสนาของตนเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตรวมถึงความดีของพระองค์ที่ชาวไทยมุสลิมจะไม่มีวันลืมเลือนทุกครั้งที่ได้อ่านก็เป็นข้อความของคุณรุ่งนภาคารอายุ34 ปีชาวกรุงเทพมหานครอาจารย์พิเศษกราฟิกในส่วนของไซเนอร์อิสระชาวไทยมุสลิมนะครับก็มีส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเรื่องถัดไปก็เป็นเรื่องราทรงเลี้ยงในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่2ทำให้ประชาชนขณะนั้นอดอยากและก็ประสบปัญหาด้านสุขภาพซึ่งมีสาเหตุสำคัญมาจากการขาดสารอาหารด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้จัดตั้งโครงการจำนวนมากเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาของประชาชนโครงการแรกเริ่มต้นขึ้นเรียกว่าเริ่มในปีพุทธศักราช 2494 โครงการแรกที่เริ่มต้นนั้นเมื่อพระองค์ทรงได้รับพันธุ์ปลาหมอเทศมาจากนักชีววิทยาประมงท้องถิ่นที่ทำงานให้กับองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ
พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าพันธุ์ปลาที่พระองค์ได้รับมานั้นจะสามารถกลายเป็นแหล่งโปรตีนให้กับประชาชนได้ดังนั้นพระองค์จึงมีพระราชดำริให้เจ้าหน้าที่จากกรมประมงดัดแปลงสระว่ายน้ำภายในพระที่นั่งอัมพรสถานให้กลายเป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลาทรงเห็นว่าปลาชนิดนี้เลี้ยงง่ายและสามารถขยายพันธุ์ได้เร็วถึงปีพุทธศักราช 2496 พระองค์จึงทรงพระราชทานลูกปลาที่ทรงเพาะเลี้ยงให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานต่างๆนำไปเพาะเลี้ยงและแจกจ่ายให้กับประชาชนเนื่องด้วยว่าขณะนั้นประชาชนชาวไทยยังคงนิยมที่จะจับปลาจากแม่น้ำและก็ไม่คุ้นกับการเลี้ยงปลาในบ่อการริเริ่มโครงการนี้ของพระองค์จึงเป็นกระแสแรกเริ่มของชาวไทยให้หันมาเลี้ยงปลาหมอไว้สำหรับรับประทานอีกทั้งยังนำมาประกอบเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้ต่อมาในปีพุทธศักราช 2508 สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิอากิฮิโตน้อมเกล้าถวายรูปปลาพันธุ์ให้กับพระองค์มีเรื่องเล่ากันว่ามีลูกปลาที่เหลือรอดจากการเดินทางครั้งนั้นเพียง10 ตัวเท่านั้นพระองค์จึงได้นำมาเพาะเลี้ยงต่อในสวนจิตรลดาและพระราชทานนามเรียกสายพันธุ์ปลาตัวนั้นตามแหล่งที่มาจากแม่น้ำนายว่าปลานิลปลาชนิดนี้สามารถเพาะเลี้ยงได้ง่ายกว่าปลาหมอเทศจนกลายเป็นที่นิยมเพาะเลี้ยงและบริโภคกันทั่วประเทศยกเว้นพระองค์ที่จะไม่เสวยปลานิลโดยเด็ดขาดซึ่งพระองค์ทรงเคยให้เหตุผลไว้ว่าก็เลี้ยงมันมาเหมือนลูกแล้วจะกินมันได้อย่างไรและแม้ว่าปัญหาด้านการขาดแคลนอาหารจะทุเลาลงพระองค์ก็ยังคงไม่หยุดที่จะพัฒนาสายพันธุ์ปลาอย่างต่อเนื่องโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมประมงพัฒนาสายพันธุ์ปลานิลใหม่ให้มีขนาดใหญ่และก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นจนได้พันธุ์ปลานิลแดงขึ้นมาจากการผสมระหว่างปลาหมอเทศกับปลานิลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำพันธุ์ปลานิลแดงไปปล่อยเพาะพันธุ์ต่อในสวนจิตรลดาขณะเดียวกันก็ทรงแจกจ่ายให้กับประชาชนได้นำไปเพาะเลี้ยงต่อจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2532 ทางภาคเอกชนก็ได้ผสมปลานิลสายพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะเด่นของสายพันธุ์อื่นๆผสมเข้าด้วยกันและนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระองค์พระราชทานนามให้กับปลาสายพันธุ์ใหม่นี้ว่าปลาทับทิมปลาทั้ง3 ชนิดนี้ได้รับความนิยมอย่างยิ่งจากประชาชนในประเทศอีกทั้งยังกลายเป็นพันธุ์ปลาสำคัญทางด้านเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เพาะเลี้ยงและกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญอย่างหนึ่งของประเทศนอกจากนี้ยังมีปลาอีกหลายสายพันธุ์ที่พระองค์ทรงดูแลและพัฒนาแม้แต่ปลาที่เข้าข่ายจะสูญพันธุ์อย่างปลากระโห้ปลาน้ำจืดที่มีเกล็ดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านำปลาชนิดนี้มาเพาะเลี้ยงไว้ในบ่อสวนจิตรลดาและมอบหมายให้กรมประมงนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปทำการผสมเทียมจนสำเร็จและสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ในธรรมชาติซึ่งปัจจุบันเป็นปลาสัญลักษณ์ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครของกรมประมงนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนหลายท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็มีข้อความเพิ่มเติมเรื่องของปลาซึ่งจากคุณวรรณประภาตุงคสมิทธิ์นะครับได้แสดงความคิดเห็นเป็นส่วนตัวว่านอกจากปลาทูแล้วเราก็โตมาด้วยปลานิลที่บ้านเราจะมีปลานิลตัวโตทอด
ตั้งโต๊ะอยู่บ่อยๆยามที่นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรกับจะกินอะไรเป็นอาหารแต่ละมื้อแต่ก่อนเราก็รู้แค่ว่ามันอร่อยไม่ได้รู้ที่มาที่ไปมากนักพอได้ทราบเรื่องราวของในหลวงกับปราณินทีหลังก็รู้สึกทึ่งมากประทับใจที่ท่านตั้งใจให้คนไทยได้มีแหล่งโปรตีนดีไว้บริโภคแถมยังช่วยชาวบ้านให้มีรายได้กลายเป็นปลาที่มากด้วยมูลค่างานตัดกระดาษครั้งนี้เลยขอหยิบเอาภาพที่ท่านปล่อยปลานิลมาเป็นแบบหลังจากนี้ต่อให้ไม่ได้ตัดปลานิลทุกครั้งที่ตัดงานอะไรก็ตามก็จะรู้สึกว่าท่านยังอยู่กับเราเสมอเป็นกำลังใจให้สู้เหมือนที่ท่านสู้เพื่อให้เรามีปลานิลกินกันนะครับก็เป็นข้อเขียนเพิ่มเติมจากคุณวันประภาตุงคสมิทธิ์อายุ33ปีชาวกรุงเทพมหานครนักตัดกระดาษของนิตยสารแห่งนี้นะครับก็เป็นข้อความเพิ่มเติมวันนี้ผมเกษตรเพชรสมิทธิ์วิทยากรแบ่งปันเรื่องราวเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ก้าวตามรอยพ่อสอนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ยกย่องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ชาติไทยเรามีสถาบันหลักคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลักใหญ่หวังว่าประชาชนคนไทยและผู้ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันและจะสานต่อไปในอนาคตยึดมั่นในหลักทั้ง3สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็อยู่คู่กับประเทศไทยชั่วกาลนานตลอดไปสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารธรรมดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เป็นหลักธรรมชวนท่านทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติรวมไปถึงคนทั่วโลกได้เห็นความสำคัญว่าทุกคนทุกชีวิตนั้นรักตัวกลัวตายแม้ในสถานการณ์ที่ผ่านมาในอดีตก็มีการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดเหตุเพศภัยที่เกี่ยวกับแผ่นดินหรือธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศยังไม่พอในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ของสถานการณ์โควิดก็มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนจากเชื้อไวรัสก็เพราะเหตุเหล่านี้เองนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนนั้นเจ็บป่วยแล้วรักษาเยียวยาไม่ทันก็ถือว่าเป็นเรื่องของความตายถือว่าเป็นภัยร้ายแรงของชีวิตที่ทั้งคนและสัตว์เดรัจฉานนั้นผวากลัวความตายใครๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จะเรียกว่าเกิดความสิ้นหวังท้อแท้ใจว่าความตายไม่อาจรักษาด้วยการเยียวยาใดๆไม่ให้เกิดความตายแต่ถ้าเรามองในเรื่องของความเป็นจริงผู้ปฏิบัติธรรมะแล้วความตายก็คือทิพยโอสถชนิดเลิศที่ธรรมชาติใช้รักษาโรคร้ายทุกชนิดของร่างกายและจิตใจที่เราเรียกว่าธาตุขันธ์ความตายจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเพราะความตายเป็นยารักษาที่เป็นทิพย์โอสถของชีวิตดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้พิจารณามรณานุสติระลึกนึกถึงความตายก็เพื่อจะได้บรรเทาความมัวเมาในชีวิตความมัวเมาในการเวลาวันเดือนปีว่ามีอายุเท่านั้นเท่านี้มีความไม่ประมาทถ้าเรายังมัวเมาในความประมาทอยู่ว่าเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ยังแข็งแรงอยู่ถ้าคนเราคิดถึงความตายตื่นตัวก็รู้ว่าความตายมีอยู่แค่ปลายจมูกหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายเมื่อเรารู้วันเวลาเกิดได้แต่เวลาตาย
รู้ไม่ได้ ไม่มีทางจะรู้หากไม่เจริญคำว่าระลึกนึกถึงความตายอยู่เป็นประจำแล้วก็จะประมาทผู้ที่นึกถึงความตายอยู่บ่อยๆจะสอนใจให้กล้าเผชิญความจริงได้ไม่ยากในขณะที่เราเศร้าโศกเสียใจนะครับท่านผู้ฟังเพราะการเศร้าโศกเสียใจเกิดจากการสูญเสียพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรคนที่รักเราไปจะเป็นสามีภรรยาลูกหลานญาติมิตรที่จากเราไปก็เรียกว่าเมื่อสูญเสียเศร้าโศกอย่างนี้ความที่เราจะมามีรอยยิ้มเพราะความเสียใจนั้นก็เรียกว่ามีน้อยมากเราดูจากหน้าตาท่าทางอากัปกิริยาของคนรอบตัวเราคนใกล้ชิดเราวันหนึ่งหน้ายิ้มไม่ได้แย้มไม่ได้มีตาเรียกว่ามีแต่หน้าหม่นหมองเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาคนเราไม่รู้จักเปลี่ยนขั้วความรู้สึกที่สุดก็อยู่ในใจสนิมในใจคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีก็เศร้าหมองใจกำลังประสบเหตุการณ์ที่อยู่ในปัจจุบันก็เศร้าหมองใจนึกไปข้างหน้าก็เศร้าหมองใจอย่างนี้ก็จะหาอะไรที่สดชื่นสมหวังกันมนุษย์นั้นรู้ว่าคนเรานั้นคุ้นเคยชินกับเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมากเกินไปก็เลยไม่อาจเข้าใจสภาวะธรรมชาติสิ่งที่เราอยู่ใกล้ตัวในเวลานี้นะครับมือถือเครื่องหนึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง iPad เครื่องหนึ่งหรือคอมพิวเตอร์หรือสื่อสารที่เราสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายในขณะนี้ก็เรียกว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงที่เราเรียกว่าความตายนั้นซึ่งต้องการใจเป็นสื่อสัมผัสความคิดที่เราคิดว่าเราจะตายนี่ก็สะเทือนใจแล้วเป็นธรรมดาหลายคนมานึกได้ตอนหัวเลี้ยวหัวต่อตอนที่อยู่ห้อง ICU อยู่ในอาการโคม่าที่คุณหมอเยียวยารักษาอยู่ในขณะนั้นถ้าคนไม่เคยปฏิบัติธรรมกรรมฐานรู้ว่าตัวเองจะตายอย่างแน่นอนก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็แค่ถ้าเราดูจากคลื่นโทรศัพท์ไม่ดีรับสัญญาณไม่ได้ขาดหายอย่างนี้ก็เราจะเห็นว่าคนเรานั้นจิตใจวิตกกังวลก่อนที่เราจะทิ้งสังขารไปถ้าใจเศร้าหมองก็มีทุกขติเป็นที่หวังถ้าใจสดชื่นสมหวังก็มีสุขติเป็นที่หวังไม่เศร้าหมองดูคนทั่วๆไปที่ไม่เจ็บป่วยนะครับท่านผู้ฟังก็จะไม่ค่อยทรมานในเรื่องของการเพลิดเพลินในสังขารตั้งแต่หัวจดเท้าทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งหนุ่มสาวก็เพลิดเพลินกับเรื่องของสังขารร่างกายตนเองคนที่มีสุขภาพแข็งแรงดีบางครั้งจิตใจก็เจ็บป่วยได้ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บไม่ป่วยสลัดให้พ้นจากอารมณ์ที่เรียกว่าเจ็บป่วยจากอารมณ์ที่ขุ่นมัวบางอย่างทำให้ใจเจ็บระบมสำหรับคนที่เจ็บไข้ก็คือมีข้อบกพร่องเป็นข้อบกพร่องทางร่างกายเมื่อร่างกายทรุดโทรมเต็มไปด้วยความแก่ชราตั้งแต่หัวจดเท้าคนเราพอพูดว่าหน้าตาหนังผิวพรรณเหี่ยวย่นก็เจ็บเหลือเกินแล้วจะเป็นหนุ่มชายหนุ่มหญิงสาวก็ตามถ้าพูดถึงเรื่องของผิวพรรณวันนะไม่สดสวยสำหรับหญิงสาวไม่หล่อสำหรับชายก็หลงความหล่อหลงความสวยกันก็เรียกว่าไปแสวงหาสิ่งเหล่านั้นคนหล่อคนสวยเมื่อเขาจิตใจที่ไม่หล่อไม่สวยเรียกว่าร่างกายที่สดสวยเรียกว่า
สำหรับหญิงสาวมีรูปร่างหล่อสมาร์ทสำหรับชายคนเราก็ไปหลงแค่นั้นแต่ความจริงแล้วต้องไปศึกษาใช้เวลาด้านจิตใจว่าเขาสวยเขาเป็นหนุ่มรูปหล่อแต่จิตใจเขาดีตามร่างกายหรือไม่ถ้าเรามองเข้าไปภายในก็ดูพฤติกรรมการแสดงออกที่เขาแสดงออกด้วยคำพูดกิริยามารยาทวันนี้เราอาจจะลืมคำโบราณที่สอนลูกหลานในยุคเก่าๆไม่ใช่ยุควิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็คนโบราณก็ไม่ได้บานบุรีนะครับที่สอนว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลก็เราดูคนหนุ่มหญิงสาวที่เข้าไปสู่สถาบันครอบครัวใดเขาก็มีการแมวมองแววมองที่จะมองดูแววว่าสำเนียงที่เขาพูดนั้นเป็นคนชนชาติใดที่เราเรียกว่าสำเนียงส่อภาษาจะเป็นคนไทยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้หรือสำเนียงคนต่างชาติสำเนียงนั้นก็เป็นการแสดงออกว่าส่อถึงภาษาว่าเป็นคนชนชาติใดอยู่บนดอยเป็นชนเผ่าหรือว่าชนพื้นราบเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติส่วนกิริยาของหญิงชายนั้นก็ส่อสกุลว่าสกุลอยู่ในสกุลไหนได้รับการอบรมเรื่องของกิริยามารยาทการแสดงความนับถือแสดงความเคารพการรู้จักกราบจักไหว้แบบคนไทยก็มีทั้งรอยยิ้มและก็ยกมือไหว้แสดงความเคารพแบบผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านี้จึงบ่งบอกว่าผ่านการอบรมมาหรือไม่บางคนเป็นเด็กรุ่นเก่ารุ่นใหม่เจอผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่หรือญาติหรือควรที่จะแสดงความเคารพก็ไม่แสดงความเคารพไม่เรียกว่ามือไม้แข็งการเดินเข้าหาผู้ใหญ่การแสดงความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ก็หายไปกลายเป็นเรียกว่ากิริยามารยาทหยาบคายกระด้างกระเดื่องอะไรอย่างนั้นเป็นต้นดังนั้นวันนี้ถ้าเรานึกถึงคนโบราณพูดแล้วว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลจะเป็นหญิงเป็นชายที่เรียกว่าเป็นหญิงที่สวยสดงดงามขนาดไหนถ้ากิริยามารยาทไม่เรียบร้อยก็หมดความเรียกว่าสกุลนั้นอาจจะไม่ได้มาจากสกุลที่สูงหรือมาจากสกุลใดๆชายก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไม่ได้คำนึงที่เราจะคบค้าสมาคมกับหญิงกับชายกับใครเรื่องของกิริยามารยาทก็ถือว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลจริงๆถ้าผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้หรือในครอบครัวในประเทศนี้ไม่ได้รับการอบรมไม่ได้รับการสั่งสอนไม่ได้ฝึกขัดดัดนิสัยที่ไม่เรียบร้อยบางคนเนี่ยมีนิสัยไม่เรียบร้อยกระโดกกระเดกมาตั้งแต่วัยเยาว์อยู่กับคนในสลัมก็นิสัยแบบคนสลัมอยู่ในชนบทก็มีนิสัยแบบคนในชนบทมีนิสัยที่อยู่กับคนในเมืองอยู่ในถิ่นที่เจริญการแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดูได้ตั้งแต่หัวจดเท้าทีเดียววันนี้สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลนั้นยังใช้ได้กับคนที่ยังต้องคบค้าสมาคมบางคนนี่ดูการแต่งเนื้อแต่งตัวของหญิงของชายว่าเรียบร้อยมีความนิยมในแฟชั่นอย่างไรการทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างไรอย่างนี้ก็ฝากไว้ในคำโบราณว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลยังใช้ได้อยู่ซึ่งถ้าเรามองแค่ร่างกายของหญิงและชาย
เขาอาจพอใจสละร่างกายมากกว่าที่จะทนอยู่เพราะว่าเขาพึงพอใจในร่างกายหัวจดเท้าของหญิงและชายนั้นก็จะมีความรู้สึกดีๆว่าเขาหล่อเขาสวยงามเหลือเกินแต่ถ้าเราใช้หลักการด้านกรรมฐานด้านการกำหนดรู้ว่าหญิงชายจะหล่อขนาดไหนจะสวยสดงดงามขนาดไหนถ้าไม่ชำระชะล้างไม่อาบน้ำขัดสีฉวีวันไม่ชโลมด้วยเครื่องสำอางการแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยน้ำอบน้ำหอมทำความสะอาดด้วยสบู่และเครื่องสำอางที่ทำความสะอาดในเรือนร่างแค่มีความสกปรกในหญิงชายที่สวยงามชายที่รอหญิงที่สวยงามแค่นั้นความสกปรกมาเยือนของร่างกายก็เช่นเดียวกันจะสวยขนาดไหนรอขนาดไหนก็เรียกว่าหมดค่าหมดราคาดังนั้นวันนี้เมื่อเรามาพูดถึงความตายเราก็จะเห็นว่าหมดสวยหมดหล่อกันไปคนเราก็แค่ตายเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำเนี่ยก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็ต้องจมน้ำการช่วยเหลือตนเองไม่ได้วันนี้ก็เช่นเดียวกันที่เราจะรู้เอาตัวรอดรักษาตัวรอดเป็นยอดดีที่เราใช้ศัพท์ว่ารู้รักษาชีวิตก็คือคำนึงให้ความสำคัญมองเข้าไปข้างในของคนที่คบค้าสมาคมกันว่าคนคนนี้มีความรู้สึกมีความประพฤติมีจิตใจอย่างไรเขาคิดอย่างไรเขาแสดงออกอย่างไรใช้การได้ใช้การไม่ได้ไม่ใช่กิริยามารยาทเสแสร้งแบบชายหนุ่มหญิงสาวเรียกว่าใช้ร่างกายหลอกล่อกันแล้วก็ทำให้มีความเข้าใจผิดกันเป็นมิติที่เกิดขึ้นเรียกว่าหลงรักหลงชอบแล้วก็จะเกิดความเกลียดโกรธตามมาดังนั้นวันนี้ความเป็นมนุษย์ของเรานั้นอย่าไปฝืนธรรมชาติเราจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่จะเป็นหญิงเป็นชายก็ขอให้เราอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบคนชนบทอยู่แบบคนในเมืองอยู่แบบคนในประเทศไทยอยู่แบบคนต่างชาติก็เรียกว่าธรรมชาตินั้นเขารู้หน้าที่ของเขาในความเป็นธรรมชาติความสมดุลของธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศเนี่ยเขาจะปรับตัวเป็นความสมดุลคนคนหนึ่งอยู่กับคนคบกับคนไม่ได้เข้ากับคนไม่ได้อะไรก็เกลียดชังไม่ถูกใจเรียกว่าเห็นแต่ข้อผิดพลาดของคนที่อยู่ใกล้ชิดกันเราดูได้จากธรรมชาติคนเรานั้นท่านถ้าจะมองว่ามนุษย์เกิดมาเราก็พูดว่าชาติพันธุ์ชายหญิงผสมพันธุ์กันเป็นชาติพันธุ์เราก็ดูได้จากคนและสัตว์คำว่าสิ่งที่ผสมพันธุ์กันนั้นเกิดมาจากน้ำที่ไม่สะอาดก็คือที่ผสมพันธุ์กันระหว่างชายหญิงบางคนก็มองว่าเรานี่ประเสริฐเลอเลิศเหลือเกินจริงๆก็เกิดมาจากชาติพันธุ์ที่ผสมพันธุ์กันมีทั้งกลิ่นที่ไม่สะอาดน้ำที่ไม่สะอาดที่ผสมพันธุ์กันระหว่างชายหญิงที่มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองแต่การที่จะได้จิตใจที่ใสสะอาดก็ต้องมาแก้ไขที่เรียกว่ากิริยามารยาทการอบรมสั่งสอนธรรมชาตินั้นเขาก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเราเห็นได้จากแม่น้ำลำคลองเคยมีน้ำไหลหมุนเวียนไม่ขาดสายธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปคนที่ตัดไม้ทำลายป่าก็ไม่มีต้นไม้รักษาอุ้มน้ำไว้ในยอดดอยต้นน้ำลำธารก็แห้งฉันใดด้วยข้อเปรียบเทียบนี้เราจะมีที่อยู่อาศัยจะเป็นวัดวาอารามจะเป็นอาคารบ้านเรือนเราอยู่กับแท่งปูนสูงไม่มีต้นไม้ใบหญ้าไม่มีสิ่งที่อยู่โดยรอบเป็นธรรมชาติ
เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับท่านผู้ฟังไม่ว่าจะท่านอยู่บนแท่งปูนบนตึกบนโรงแรมบนคอนโดบนอาคารที่เราเรียกว่าอยู่กันในส่วนของคนในตัวเมืองในกรุงในที่เจริญส่วนคนที่อยู่ตามชานเมืองตามริมแม่น้ำลำคลองหรืออยู่บนยอดดอยแบบธรรมชาติเราจะเห็นกฎแห่งธรรมชาติที่สอนเราโดยธรรมชาติตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกเป็นเวลากลางวันค่ำมืดจนเป็นเวลากลางคืนหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ธรรมชาติก็สอนคนเราจะไปมีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนแค่เราเข้าใจสัจจะสองอย่างในความเป็นมนุษย์หรือความเป็นสัจธรรมของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายที่เขายกย่องเชิดชูกันในเรื่องวรรณะว่าเป็นวรรณะกษัตริย์ก็เป็นเรื่องของการสมมุติว่าเป็นวรรณะกษัตริย์ในยุคใดในสมัยใดกษัตริย์ประพฤติตัวประพฤติตนไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมไม่เป็นที่ยอมรับไม่เป็นที่เลื่อมใสวรรณะกษัตริย์ก็ถูกเหยียบย่ำเพราะว่ามีความประพฤติไม่ดีดังนั้นฐานะการสมมุติว่าเป็นกษัตริย์ก็ไร้ค่าไร้ราคาไม่มีความหมายไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ชาติใดนี่เป็นวรรณะใน4วรรณะจากอินเดียถ้าเรามองเห็นเขายกย่องวรรณะกษัตริย์ก็การวางตัววางตนในสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลของวรรณะสูงแล้วทำไมเขายกย่องวรรณะพราหมณ์ก็ถือว่าพราหมณ์นั้นปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเป็นแบบเป็นอย่างเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าพระคุณเจ้าตามวัดวารามต่างๆปฏิบัติตามในเสขียวัตรปฏิบัติตามหลักพระธรรมพระวินัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ศรัทธาประชาชนพี่น้องชาวพุทธก็ศรัทธาเริ่มใสเข้าไปวัดไหนเข้าไปกราบพระพุทธปฏิมากรประจำวัดเข้าไปในบริเวณวัดเจอพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมก็มีข้อวัดปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่น่าเลื่อมใสวันนี้สมมุติสัจจะเขาสมมุติให้เป็นพระภิกษุสามเณรจะต้องทำหน้าที่อย่างไรในศรีราจารวัดที่ตนเองเป็นวัดปฏิบัติความงามของพระภิกษุสามเณรก็อยู่ที่ศีลวัดคือมีศีลชาวบ้านก็เช่นเดียวกันแค่มีศีล5รักษาตัวรักษาตนเข้มงวดตัวเองด้วยการมีศีล5ไม่ฆ่าสัตว์เป็นนาจินไม่ลักทรัพย์เป็นนาจินไม่เสพกามผิดเป็นนาจินไม่กล่าวคำเท็จเป็นนาจินไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็เสพยาเสพติดเป็นนาจินเช่นนี้ศีล5ข้อ5ประการก็เราดูจากธรรมชาติเขาก็หมุนเวียนไปต้นไม้นั้นมีทั้งใบอ่อนใบแก่ใบเหลืองใบที่หมดอายุต้นไม้ที่เกิดจากต้นเล็กๆใหญ่โตเป็นต้นไม้ใหญ่มีรากแก้วมีความมั่นคงก็เหมือนกันกับคนเรานะที่มีชีวิตเติบโตในท่ามกลางของความที่เป็นเรื่องที่เราไปยึดมั่นกันมากเกินไปสมมุติสัจจะสมมุติว่าเป็นพระราชาเราก็ถ้าใครไม่ยกย่องไม่เทิดทูนก็มองคนที่ไม่ยกย่องไม่เทิดทูนว่าเป็นคนวรรณะต่ำคงเป็นไปไม่ได้เพราะเรื่องสมมุติว่าเป็นวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะสูตรจะเป็นคนจนคนรวยก็เป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่จีรังยั่งยืนวันนี้สิ่งที่เป็นปรมัตถสัจจะความจริงก็คือสิ่งที่เรายอมรับในส่วนที่เราไปศึกษาในอนัตตลักษณสูตรก็คืออนัตตลักษณสูตรนั้นสอนความเป็นพระไตรลักษณ์รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นของไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ดังนั้นความเป็นอนัตตานั้นจะไม่มีตัวตนปรากฏคือทั้งรูปทั้งนามก็ไม่ใช่ตัวตนจะเป็นสมมุติสัจจะสมมุติว่าเป็นพระราชามหากษัตริย์ก็เป็นเรื่องสมมุติตายแล้วก็แล้วไปเหมือนกันในปัจจุบันสถาบัน
พระศาสนาก็ยกย่องว่าเป็นสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระราชาคณะชั้นนั้นชั้นนี้เป็นพระครูเป็นมหาปรริญญาเป็นอะไรต่ออะไรตำแหน่งหน้าที่การงานก็สมมุติกันไว้อย่างนี้บางประเทศก็ไม่มีเรื่องราวเหล่านี้กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่มีสมณศักดิ์ไม่มีสมณศักดิ์แต่เราได้เข้าใจความจริงเรื่องของสัจจะ2 ข้อ 2 ประการว่าเราได้นึกถึงความตายเราก็จะเข้าถึงปรมัตถสัจจะได้แต่ถ้าอย่างเราสมมุติว่าเราตายถ้าไม่ได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพก็ไม่สมเกียรติกับผู้ตายและญาติผู้ตายอย่างนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติกันทั้งนั้นนะครับศพคือคนตายก็สมมุติว่าสิ้นลมหายใจจะเอาไปเผาไปฝังไปฌาปนกิจหรือจะไปทำอย่างใดก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่มีวิญญาณคือผู้ที่ทิ้งร่างไว้ไปปราศจากแล้วในโลกใหม่ในยุคใหม่ของทางได้มีผู้เสียสละร่างให้ในขณะที่ตายลงไปเรียกว่าบริจาคอุทิศร่างกายให้เป็นอาจารย์ใหญ่กับนักศึกษาแพทย์นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักศึกษาแพทย์จะใช้ชีวิตคนตายนั้นเป็นอาจารย์ใหญ่สอนในเรื่องของการที่จะศึกษาจะทำอะไรต่ออะไรมากมายดังนั้นวันนี้หลายคนจะต้องมาปรับต้องเข้าใจเรื่องของดินน้ำลมไฟและวิญญาณธาตุที่มีอยู่ในตัวตนของเราว่าเราก็กลายเป็นทุกข์จิตใจเป็นทุกข์จะอยู่อย่างไรอย่าทำตัวให้อยู่ยากลำบากมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาคนเราก็คบค้าสมาคมกันก็เจอเห็นหน้าค่าตากันก็จะต้องใส่ใจร่างกายตนเองและคนที่อยู่รอบข้างด้วยเลือดก้อนเล็กๆที่เกิดขึ้นในท้องของแม่วันหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาเป็นลูกหญิงลูกชายเจริญเติบโตมาเป็นตัวเป็นตนโตมากก็คลอดออกมาจากท้องแม่ก็สมมุติกันว่าเกิดคลอดตั้งครรภ์แล้วก็คลอดแท้จริงการเกิดก็คือการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะที่ทนได้ยากไปสู่ความเป็นจริงก็เมื่อคลอดออกมาแล้วเลือดก้อนเล็กๆที่เติบโตมาเป็นเด็กนอนแบเบาะหัดกินหัดพูดหัดคลานหัดนั่งหัดนอนหัดรับสัมผัสจากโลกใบใหญ่นอกครรภ์ของแม่พึ่งพาตนเองมีมากขึ้นตามลำดับเขาก็ต้องกินเองดื่มเองหัดเดินเองและก็ได้คิดเองทำเองอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เป็นเรื่องของการที่โตขึ้นมาอีกหน่อยก็หัดเดินเองวิ่งเองวินาทีแรกที่เขาเดินเองได้โดยที่ไม่มีคุณแม่หรือคุณพ่อหรือใครประคองเป็นวินาทีแห่งความสุขของเด็กที่ช่วยเหลือตนเองได้วันนี้ทุกท่านอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 จะต้องช่วยเหลือตนเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเจลล้างมือวัดอุณหภูมิกินของร้อนช้อนกลางแล้วก็คำว่าห่างทางสังคมนั้นก็อยู่ร่วมกันได้แต่ไม่ได้คลุกคลีกันแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคที่จะติดต่อกันทางสถานการณ์โควิด -19 วันนี้เรากำลังเดือดร้อนจากโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนก็ต้องแก้ไขเหตุเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นทุกคนทุกรูปทุกนามก็จะดับทุกได้จากสถานการณ์โควิด -19 ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือจะทำการใดๆตามหลักการอนามัยโลกหรือหลักการสาธารณสุขของแต่ละประเทศช่วยเหลือกันพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังผู้มีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วนะครับก็ร่วมกันสร้างเรียกว่าสหปุญญาการีสร้างบุญร่วมกันหลายคนหลายท่านนะครับก็มีส่วนร่วมไม้ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายที่เราได้รับฟังกันทั้งภาคปกติวิทยุกระจายเสียงท่านที่รับชมรับฟังผ่านเว็บไซต์ www.9news.com หรือในช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ตามวันนี้
ต่างมีน้ำใจแบ่งปันให้ซึ่งกันและกันสถาบันทั้งสามชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวเมื่อสถาบันทั้งสามเป็นที่เคารพเป็นที่เชื่อถือเป็นที่นับถือของประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยหรือในสถาบันของต่างชาติก็ตามอย่างไรก็ตามสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวเรียกว่าสรณังเป็นสรณะนั้นสำหรับพี่น้องชาวพุทธนั้นยึดหลักที่เป็นพุทธมามกะยึดหลักในพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกธรรมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นที่พึ่งที่ระลึกเช่นนี้ครับก็เราก็เห็นว่าสำหรับพี่น้องชาวพุทธนั้นยึดหลักในสรณะทั้งสามเรียกว่าไตรสรณคมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นแก้วทั้งสามประการไม่มีสิ่งอื่นใดที่หลังจากเรายอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งทางจิตใจแล้วส่วนศาสนาที่เรานับถือนั้นจะเป็นศาสนาประจำชาติไทยหรือไม่ก็คงไม่ได้มีความหมายสำหรับพี่น้องคนไทยถ้าเราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วไม่มีบัตรแสดงตนเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาไม่ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะเราก็เข้าถึงได้ถ้าจิตใจของเราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็หลายท่านก็ออกมาแสดงกันว่าถ้าจะเป็นชาวพุทธจะต้องมีบัตรมีส่วนแสดงออกสำหรับในประเทศไทยเราก็ยึดถือแค่บัตรประจำตัวประชาชนแค่ใบเดียวก็เพียงพอแล้วเลข13หลักสำหรับพี่น้องประชาชนในส่วนของบัตรประชาชนนั้นจะบ่งบอกว่านับถือศาสนาอะไรหรือไม่อย่างไรจะแสดงออกกันอย่างไรหรือไม่ก็ถือว่าเราได้รับคุณงามความดีจากบรรพชนที่มีมาในยุคอดีตนะครับที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองสร้างวัดวาอารามโดยเฉพาะบุรพกษัตริย์ผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาเป็นเจ้าชีวิตอยู่ในหัวใจในดวงใจมีพระมหากษัตริย์ที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาอย่างยุคสุโขทัยนี่พระมหากษัตริย์ทรงจบเตภูมิเรียกว่าเตภูมินั้นก็คือพระไตรปิฎกภูมิทั้งสามไตรปิฎกทั้งสามพระวินัยปิฎกพระสูตรพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกก็เรียกว่าพระราชาสอนธรรมะได้เข้าถึงธรรมมากกว่าทศพิธราชธรรมแตกฉานในคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกานุฎีกาต่างๆที่เราได้เห็นมีการจารึกไว้ในยุคต้นยุคสมัยนั้นนะครับมีจารึกของสุโขทัยเป็นภาษาประจำถิ่นของสุโขทัยแม้ในล้านนาก็มีภาษาล้านนาภาษาสุโขทัยก็มีภาษาสุโขทัยภาษาขอมเขมรก็มีภาษาไทยพม่าก็มีภาษาของพม่าภาษาลาวก็มีภาษาของลาวภาษาจีนภาษาแต่ละชนชาตินั้นก็มีภาษาประจำชาติไทยดังนั้นภาษาไทยภาคกลางก็มีภาษาอยู่ก็จะใช้ภาษาอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สถาบันที่เรายกย่องเชิดชูกันจากยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เหตุผลว่าพระมหากษัตริย์นั้นเป็นพุทธมามกะยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาไม่มีประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยก่อนๆที่นับถือในต่างศาสนาไม่ปรากฏแม้จะขอเข้ารีดในยุคพระนารายณ์กรุงศรีอยุธยาก็ไม่สำเร็จเพราะว่าพระองค์ก็ยังเป็นผู้เข้าถึงไตรสรณคมในต่างศาสนาไม่ว่าจะเราไม่พูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลามซิกฮินดูหรือศาสนาอื่นๆดังนั้นพุทธกับพราหมณ์นั้นจึงมาจากอินเดียมาด้วยกัน
พิธีพุทธพิธีพราหมณ์จึงปรากฏอยู่จนตราบเท่าทุกวันนี้ เรื่องของการนับถือนั้นก็เป็นปัจเจกบุคคลแต่ผู้นำในสมัยอดีตนั้นพระมหากษัตริย์ปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นใหญ่ดังนั้นก็ถือว่าบรรพชนของชนชาติไทยในยุคอดีตไม่ว่าจะเป็นสมัยโยนกเชียงแสนมาล้านนาสุโขทัยไปอยุธยาอู่ทองกรุงธนรัตนโกสินทร์รวมไปถึงยุคเก่าๆระโวรบบุรีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็เป็นยุคที่เราเห็นซากปรักหักพังโบราณสถานพุทธสถานที่ปรากฏหลงเหลืออยู่นั่นเป็นเครื่องบ่งบอกถึงว่าคนในยุคอดีตนั้นยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ก็ถือว่าบวรวัดบ้านโรงเรียนหรือบวรวัดบ้านก็แล้วแต่เราจะบวรวัดบ้านโรงเรียนเนี่ยเป็นของคู่กันทำไมในสมัยอดีตโรงเรียนทำไมอยู่ในวัดไม่ได้ออกไปนอกวัดนะครับการบอกธรรมสอนธรรมทั้งพระคุณเจ้าก็ไปสอนธรรมในรั้วในวังในสมัยอดีตในรั้วในวังพระราชาเป็นผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาเป็นผู้ทรงธรรมสอนธรรมได้บอกกล่าวธรรมได้ดังนั้นบวรวัดบ้านโรงเรียนจึงไม่ได้ห่างกันโดยเฉพาะโรงเรียนตั้งอยู่ในวัดเพราะเหตุว่าพระคุณเจ้าเป็นครูบาอาจารย์สอนธรรมบอกธรรมแล้วก็ยังสอนให้ลูกหลานของคนที่อยู่รอบวัดอยู่ใกล้วัดได้ศึกษาเล่าเรียนก็เลยติดปากติดใจกันคำว่าบวรวัดบ้านโรงเรียนมาจนถึงทุกวันนี้แต่ในปัจจุบันนี้โรงเรียนอาจจะย้ายออกจากวัดไปโรงเรียนอาจจะมีที่ตั้งเป็นส่วนตัวนอกจากวัดฉะนั้นคำว่าโรงเรียนวัดนั้นวัดนี้ก็ค่อยๆหายไปนอกจากมีอยู่เดิมอย่างไรก็ตามจะมีอยู่ในวัดหรือไม่ได้มีอยู่ในวัดนั้นก็ถือว่าที่มีอยู่แล้วก็รักษาธรรมเนียมนี้ต่อไปที่มีอยู่นอกวัดก็รักษาสถานศึกษาของที่ทางรัฐบาลได้ดูแลกันอยู่คำว่าบวรจึงเป็นเรื่องที่มีความหมายที่ส่งเสริมการศึกษาทั้งวัดก็ส่งเสริมการศึกษาโรงเรียนก็ส่งเสริมการศึกษาบ้านก็ส่งเสริมการศึกษาเรียกว่าการศึกษานั้นเป็นปัจจัยในเบื้องต้นที่คนทุกยุคทุกสมัยจะต้องศึกษาเล่าเรียนตามยุคตามสมัยตามเวลาที่เรารู้กันอยู่นะครับว่าการที่เราเห็นพระราชาผู้ทรงธรรมอยู่ในทศพิธราชธรรมก็เป็นที่พึ่งของพระสงฆ์นิกรโดยเฉพาะชาวไทยทุกยุคทุกสมัยจากอดีตจนถึงปัจจุบันดังนั้นการแสดงตนเป็นพุทธมามกะของพระราชาผู้มีทศพิธราชธรรมนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันมาว่าเป็นผู้ศึกษาธรรมเป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจกันแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เราอยู่ด้วยกันบวรวัดบ้านโรงเรียนถึงแม้ในยุคปัจจุบันจะมีศาสนิกในต่างศาสนาที่มาอยู่จะเป็นคนไทยเชื้อชาติไทยหรือคนจากต่างชาติมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแม้จะเป็นศาสนิกในต่างศาสนาคนไทยเราก็อยู่ อยู่ร่วมกันฉันมิตรได้ไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจกันว่าเป็นคนไทยพุทธเป็นคนไทยคริสเตียนคนไทยมุสลิมคนไทยซิกฮินดูอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไปแยกแล้วก็ไม่ได้โหมโรงประชาสัมพันธ์ว่าพระพุทธศาสนาต้องเป็นศาสนาประจำชาติไทยแต่พฤติกรรมการยอมรับนับถือของคนไทยและลูกหลานไทยต่อไปจะพิสูจน์ได้ในปัจจุบันต่อไปในการภายภาคหน้าอดีตนั้นมีมาดีแล้วปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วอนาคตจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรในยุคโลกาภิวัตน์ในยุคโซเชียลมีเดียที่รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันทั่วโลกทั่วโลกกลมๆใบนี้ก็ไปมาหาสู่กันได้ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ได้เห็นหน้าตาได้รู้ได้เข้าใจกันวันนี้หลายท่านที่เคยเข้าใจ
ว่าความสำคัญของการศึกษานั้นยังไม่เพียงพอยังคงต้องพึ่งการวัดผลด้วยการปฏิบัติพูดถึงทานเราลงมือให้ทานแล้วหรือยังพูดถึงศีลเรารักษาศีลแล้วหรือยังพูดถึงการเจริญสมถกรรมฐานเราเจริญสมถกรรมฐานแล้วหรือยังพูดถึงวิปัสสนากรรมฐานเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้วหรือยังนี่คือข้อที่จะต้องลงมือปฏิบัติศึกษานั้นเหมือนแผนที่เรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วแต่วันนี้ทั้งบรรพชิตคฤหัสถ์ได้ลงมือปฏิบัติทำเป็นแบบเป็นอย่างวัดวาอารามต่างๆก็พาศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายจะเป็นวันศีลวันพระวันธรรมสวนาก็พากันปฏิบัติธรรมในช่วงปี2 ปีมีสถานการณ์โควิด -19 ก็อาจจะห่างกันแยกกันถึงจะมารวมกันก็อยู่ห่างๆเพื่อป้องกันสถานการณ์การติดเชื้อของโควิด -19 อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นเชื้อโรคร้ายก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการขวางกั้นการทำคุณงามความดีในการปฏิบัติธรรมก็เมื่อเราออกเดินทางออกจากบ้านในช่วงเช้าก็ยังมีพระคุณเจ้าหลายวัดเดินทางออกไปรับอาหารบิณฑบาตตามกำลังศรัทธาของทายกทายิกาที่อยู่ก็ใส่บาตรพระคุณเจ้าก็สวมแมสป้องกันมีใส่หน้ากากอนามัยสวมแมสคนใส่บาตรก็สวมแมสป้องกันแล้วก็ระมัดระวังตามหลักสาธารณสุขนโยบายแต่ละจังหวัดก็ยังมีภาพพระคุณเจ้าออกรับอาหารบิณฑบาตเพื่อยังชีพเลี้ยงตัวเลี้ยงตนของท่านด้วยอาหารบิณฑบาตหรือทายกทายิกาบางท่านพอจะสะดวกก็เดินทางไปถวายทำบุญถวายสังฆทานทำทานถวายภัตตาหารข้าวหวานที่วัดก็ไปแบบในยุคโควิดก็ไปแบบสบายๆป้องกันตนเองพระคุณเจ้าก็ป้องกันตนเองก็เรียกว่าบุญก็ไม่ขาดบุญก็ไม่ห่างไกลแม้มีโรคร้ายก็ป้องกันการติดเชื้อกันติดเชื้อแล้วก็เยียวยารักษากันโดยคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท่านก็เหน็ดเหนื่อยกันในช่วงปี2 ปีที่ผ่านมาอุทิศแรงกายอุทิศวิชาการเรียกว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ท่านเล่าเรียนศึกษาและปฏิบัติมามีสิ่งที่ท่านทุ่มเทด้วยจรรยาบรรณแพทย์จรรยาบรรณของคุณหมอคุณพยาบาลล้วนแล้วแต่มีจรรยาบรรณที่จะช่วยดูแลคนเจ็บไข้ไม่สบายเจ็บป่วยไม่สบายไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นชนชาติใดศาสนาใดที่เจ็บป่วยเยียวยากันไม่มีเรียกว่าไม่มีเลือกที่รักที่ชังวันนี้พูดถึงการปฏิบัติธรรมก็เป็นเครื่องวัดผลว่าต่อไปปฏิศาสนาจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ใช่เฉพาะอยู่รอดปลอดภัยในประเทศไทยพุทธศาสนาจะเผยแผ่ไปยังต่างแดนต่างประเทศโดยมีพระธรรมทูตสายต่างประเทศก็ดีหรือพี่น้องชาวฝรั่งที่เข้ามาศึกษามาปฏิบัติธรรมมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุเป็นสามเณรหรือมาเป็นอุบาสกบัณฑิกาปฏิบัติธรรมในประเทศไทยแล้วก็กลับไปเผยแผ่หลักการปฏิบัติธรรมการเดินจงกรมการนั่งสมาธิก็มีทั้งพระคุณเจ้าที่เคยมาอยู่มาปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็กลับไปยังภูมิลำเนาประเทศของตนไปเผยแผ่บางท่านก็เป็นกลับไปในเพศสมณะบางท่านก็กลับไปมีชมรมมีสมาคมมีมูลนิธิที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการเจริญสมาธิภาวนากรรมฐานก็เป็นเรื่องราวที่ปฏิศาสนาจะเจริญในต่างแดนประเทศใดที่ยังไม่มีการนั่งสมาธิยังมีการวัดผลว่ายังไม่มีก็ยังจะขยายออกไปได้ก็กำลังสำคัญนั้นไม่ใช่เฉพาะพระธรรมทูตสายต่างประเทศเฉพาะในประเทศไทยมีพม่าลังกามีหลายประเทศนะครับที่สายเป็นบรรพชิตที่สายปฏิบัติก็ยังมีออกไปเผยแผ่ไปสร้างวัดในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยพม่าลังกาอินเดียกัมพูชาเวียดนามลาวจีนก็แล้วแต่ที่มีธรรมทูตสายต่างประเทศจะเป็นสายเถรวาทสายมหายานก็ตามวันนี้เรายังมีความมั่นใจว่าการปฏิบัติธรรม
ของพุทธศาสนาทั้งฝ่ายเถรวาทมหายานยังมีอยู่ตราบใดที่ยังมีการปฏิบัติในมรรคในสมาธิในศีลในสมาธิในปัญญาอยู่เป็นทางของมรรคเรียกว่าเอกายนมรรคทางสายเอกสายเดียวตราบนั้นก็ยังไม่โลกนี้ก็จะไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์คือการปฏิบัติธรรมที่เป็นตัวชี้วัดผลว่าถ้าตราบใดยังมีการเดินจงกรมมีการนั่งสมาธิมีการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมกรรมฐานกันอยู่เราตราบนั้นการปฏิบัติธรรมยังไม่สูญสิ้นยังไม่หมดไปจากพื้นที่ใดๆไม่ว่าจะประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราควรมั่นใจว่าทางที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ต้นศรีมหาโพธิ์ในวันวิสาขบูชาและประกาศพระพุทธศาสนาก็สืบทอดจนครบพุทธชยันตี 2,600 ปีที่ผ่านมาและก็จะมีต่อไปจนครบ 5,000 พรรษานั้นก็ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ที่เป็นเทวบุตรเทวดาทั้งหลายก็จะช่วยกันรักษาจันโรงพระพุทธศาสนาทั้งโดยเฉพาะการให้ทานการรักษาศีลการเจริญพระกรรมฐานเหล่านี้ถือว่าเป็นฐานเป็นทางบุญที่จะมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมทั้งหลายหมดจากกิเลสก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดด้วยการปฏิบัติวิปัสสนามรรคทั้งสี่ประหารกิเลสหมดสิ้นไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งสร้างความมั่นใจเรียกว่าการปฏิบัติธรรมวัดผลว่าเราจะต้องพ้นทุกข์จริงๆที่เรายังอยู่ในกองทุกข์เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนทุกข์เพราะหลายเรื่องหลายราวที่ประดังเข้ามาที่เป็นทุกข์กายทุกข์ใจแต่ทุกข์ของสภาวธรรมนั้นชี้ให้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วในพระไตรลักษณ์ทุกขังทนอยู่ไม่ได้อนิจจังตั้งอยู่ไม่ได้อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ดับไปสิ้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ที่เป็นโยคีผู้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงสภาวธรรมลงมือปฏิบัติธรรมท่านพ้นทุกข์แน่ๆหลุดพ้นแน่ๆการให้ทานอย่างเดียวก็ยังไม่หลุดพ้นเพราะว่าเป็นการกำจัดมัจฉริยะความตระหนี่ทีเหนียวความโลภความตระหนี่ทีเหนียวอาจจะเบาบางไปการให้คนให้กับคนไม่ให้เรามาเปรียบเทียบกันคนหวงของกินของใช้กับคนที่ไม่หวงของกินของใช้ก็แตกต่างกันจิตใจก็แตกต่างกันเรายึดไว้ถือไว้หวงไว้จะมีเงินฝากเต็มธนาคารเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านเป็น1,000 ล้านหมื่นล้านแสนล้านเป็นมหาเศรษฐีลำดับที่เท่าไหร่ตายไปก็เอาไปไม่ได้เป็นแต่เพียงทรัพย์ภายนอกถ้าผู้ที่ฉลาดก็แปลงสภาพเป็นทรัพย์ภายในก็คือการบริจาคทานให้ทานไปสร้างวัดวาอารามสร้างพระธาตุพระเจดีย์สร้างถาวรวัตถุให้เป็นศาสนสถานของแต่ละศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนาก็เป็นพุทธสถานมีโบสถ์วิหารลานพระเจดีย์วิหารคตมีพระธาตุพระเจดีย์อะไรต่างๆเป็นที่รวมพลของพี่น้องชาวพุทธทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์แม้ว่าปัจจุบันนั้นก็รวมพลได้แต่ต้องเว้นระยะห่างอยู่กันห่างๆสวมหน้ากากอนามัยกาดไม่ตกอะไรอย่างนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ระบาดอยู่ปี2 ปีนี้เราก็คงเห็นความจริงที่ปรากฏอยู่ก็ไม่นานเกินรอก็คงจะหายไปวิทยาศาสตร์การแพทย์องค์การอนามัยโลกและองค์การระดับยูเนสโกที่มีความสำคัญของโลกทั้งนั้นอนามัยโลกก็มีความสำคัญที่จะดูแลด้านสุขภาพอนามัยของประชากรโลกวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ทันสมัยผลิตวัคซีนออกมาฉีดเพื่อป้องกันเชื้อทั้งที่กลายพันธุ์และยังไม่กลายพันธุ์แล้วจะมีวิธีแก้อย่างไรฉีดวัคซีนเข็มที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปในส่วนของการป้องกันในส่วนของวิทยาศาสตร์การแพทย์เราเชื่อว่าท่านเป็นผู้มีความรู้และก็มีความสามารถเยียวยารักษาได้ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่องค์การอนามัยโลกนั้นเรียกว่ามีความรู้คู่กับความสามารถก็สร้างความมั่นใจข้อแรกของประชากรโลกเรามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีๆที่เขาจะช่วยเหลือยามเจ็บไข้ได้ป่วยเรา
คุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ช่วยเหลือกันถือว่ามองคนไข้ที่มีความทุกข์ยากลำบากช่วยเยียวยารักษากันในช่องทางต่างๆทั้งที่เป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ตามสิ่งที่เรามั่นใจในทางพระพุทธศาสนาสำหรับพี่น้องชาวพุทธเนี่ยโพธิศรัทธาเรามีความเชื่อมั่นในศรัทธามีความเชื่อมั่นในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั้นจะมีหนทางดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงเชื่อในคำสอนเมื่อเราเชื่อในคำสอนเราก็ลงมือปฏิบัติตามคำสอนเราก็จะพ้นทุกข์ได้เป็นศักยภาพของตนเองต้องพัฒนาตนเองก่อนจะไปพัฒนาวัตถุหรือพัฒนาบุคคลอื่นวันนี้เราไปพัฒนาตั้งงบประมาณกันพัฒนาชาติบ้านเมืองเสียงบเสียประมาณมากแต่ไม่ได้พัฒนาบุคลากรก็เคยดีใจว่าส่วนราชการรัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรให้วันที่เป็นการอนุญาตไม่เสียวันลางานราชการก็ถือว่าลาบวชก็ดีลาไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวสำหรับฆราวาสชายหญิงที่รับราชการก็เป็นการให้โอกาสข้าราชการเราก็จะมีคุณภาพทางด้านจิตใจรัฐวิสาหกิจก็เช่นเดียวกันรวมไปถึงภาคเอกชนบริษัทห้างร้านต่างๆก็ให้ลูกจ้างพนักงานได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมแล้วก็จะทำให้ได้คุณภาพมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงอยู่ในศีลไม่คดไม่โกงทั้งผู้เป็นนายจ้างลูกจ้างทั้งผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็เห็นว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ต้องพัฒนาบุคคลก่อนที่จะไปพัฒนาชาติบ้านเมืองถ้าบุคคลนั้นยังไม่เอาศีลไม่เอาธรรมไม่เคารพต่อศีลฝ่ายธรรมะในศาสนาแล้วไม่เคารพต่อกฎหมายของบ้านเมืองแล้วชาติบ้านเมืองจะอยู่อย่างไรจะออกไปในทิศทางไหนมีอะไรชี้วัดกฎหมายแก้แล้วแก้อีกที่เป็นรัฐธรรมนูญแก้แล้วแก้อีกก็ไม่ถูกใจคนมีกิเลสคนมีความเศร้าหมองใจโลภโกรธหลงมีอยู่กันทุกคนแต่ในคันลองตามระบอบประชาธิปไตยประชาชนยังมีความคิดแตกแยกกันทางความคิดแบ่งพรรคแบ่งสีแบ่งฝ่ายเช่นนี้ก็คงจะรวมกลุ่มกันได้โดยยากไม่ได้มีการให้ทานเสมอกันไม่มีการรักษาศีลเสมอกันไม่มีการเจริญภาวนากรรมฐานเสมอกันอย่างนี้แล้วเมื่อไม่ได้พัฒนาตนเองไม่ได้สัมมนาตนเองไปสัมมนาให้นักวิชาการเรียนตามตัวหนังสือมาโปรยมากรอกหูด้านวิชาการเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามไม่ได้เพราะเหตุผลว่าวิชาการบางอย่างที่นักวิชาการเรียนจบปริญญาตรีโทเอกหรือดุษฎีบัณฑิตก็แล้วแต่นะครับยังสู้การพัฒนาตนเองไม่ได้จบปริญญาใจก็คือพัฒนาตนเองเรียกว่าความประพฤติของตนดีจิตใจของตนดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาจิตใจดีจิตใจงามเรียกว่ามีศีลเป็นอาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นสมาธิหรือจิตใจที่มีสมาธิเป็นมัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางและก็สติปัญญาเป็นปริโยสานกัลยาณังเป็นงามทั้งสามศีลสมาธิปัญญาเป็นของงามทั้งร่างกายและจิตใจพัฒนาตนเองสำเร็จถึงจะพัฒนาชาติบ้านเมืองได้กฎหมายอย่างเดียวปกครองชาติบ้านเมืองไม่ได้เพราะคนเรามีนานาทัศนะต่างจิตต่างใจนานาจิตต่างนานาทัศนะต่างจิตต่างใจฟังกันไม่ฟังกันยอมรับกันไม่ยอมรับกันทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดก็ฝากไว้ว่าวันนี้เราจะมีการปฏิบัติธรรมเป็นตัววัดผลได้อย่างไรสำหรับพี่น้องคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ตามการถ้ายังไม่ได้พัฒนาจิตใจของตนเองก่อนแล้วเราจะพัฒนาสถาบันครอบครัวได้อย่างไรทุกคนในครอบครัวยังไม่ได้พัฒนาทางด้านจิตใจความประพฤติก็ไม่ดีไม่เคารพต่อกฎหมายและศีลธรรมแล้วเราจะอยู่รอดปลอดภัยกันอย่างไรวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆเรื่องของการปฏิบัติธรรม
จะเป็นตัววัดผลความประพฤติของคนทุกคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติรอดปลอดภัยจากการพัฒนาตนเองเสียก่อนสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้แบ่งปันชวนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมรับฟังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมไม่กลับมาก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นภัยเป็นอันตรายผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของท่านผู้ฟังซึ่งมีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพิจารณานำเสนอแนวทางสิ่งดีๆช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งวันนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าหากันที่จะมาช่วยกันคิดพิจารณาสิ่งดีๆงามๆโลกนี้ก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่น่าชมเชยไม่ต้องมาตึงเครียดกับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคที่พระองค์ก่อนจะตรัสรู้ก็แสวงหาโมฆะธรรมเป็นสิทธัตถะราชกุมารเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่กรุงกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะและพระมารดารวมไปถึงพระญาติวงศ์ทั้งหลายก็มุ่งหวังจะให้พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองบ้านครองเมืองเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแต่ในบุญญาบารมีของพระองค์ได้ปรารถนาโพธิญาณที่จะขนสัตว์หรือสัตว์ออกจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายไปในวัฏสงสารน้อยใหญ่มายาวนาน20ประสงค์ไขแสนมหากัปทั้งที่นึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็คือพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รอการเวลาสร้างบารมี30ทัศจนเต็มเปี่ยมสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่การสร้างบารมีในส่วนของปัญญาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ยังมีส่วนที่สองก็คือศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธา40ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตและสุดท้ายก็คือวิริยาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณสร้างบารมี80ประสงค์ไขแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตบุคคลที่สร้างพุทธบารมีเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังจะต้องท่องเที่ยวเวียนเกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิดหมุนเวียนอยู่ไม่จบไม่สิ้นจะเป็นใน31ภพ31ภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานในอบายภูมิทั้ง4มาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา6ชั้นชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีชั้นปรนิมมิตวสวดีสวรรค์6ชั้นแล้วก็รูปภพ16ชั้นอรูปภพอีก4ชั้นก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดแล้วก็ตายคือบางภพบางภูมินั้นที่เกิดโดยโอปปาติกะไม่มีแก่ไม่มีเจ็บนะครับมีแต่ตายเกิดตายอย่างเช่นสวรรค์เนี่ยเกิดก็เป็นทิพย์ตายก็เป็นทิพย์ฌานที่เป็นรูปพรหมก็หมดฌานเสื่อมก็ตายจุติคือตายปฏิสนธิคือเกิดตามศัพท์ภาษาของชาวอินเดียคือภาษามคธแต่มนุษย์เราชายหญิงบนโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายให้เห็นอยู่ในเวลานี้เราเห็นคนเกิดก็คือเด็กหญิงเด็กชายที่มารดาตั้งครรภ์แล้วก็สูตินรีแพทย์ทำคลอดก็เกิดส่วนคนแก่ก็เห็นผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวที่มีอยู่ปรากฏที่มีอายุวัยมากขึ้นจะเป็นหญิงเป็นชายก็แก่คนเจ็บก็เจ็บป่วยกันมาในยุคอดีตไม่ว่าจะเป็นโรคตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงปลายเท้าภายในร่างกายเราไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ได้การเยียวยาในยุคอดีตก็เป็นหมอแพทย์แผนโบราณต้นตำรับในอินเดียก็คือหมอชีวกโกมารพัฒน์เป็นแพทย์ประจำสำนักแพทย์
นักพระพุทธเจ้าดูแลรักษาเยียวยามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเราอริยสงสาวกในยุคอดีต 2,500 กว่าปีก็มีหมอชีวโกมารพัฒน์ถือว่าจบสูตรแพทย์แผนโบราณหมอชีวโกมารพัฒน์จึงเป็นต้นแบบของหมอทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันที่เยียวยารักษาคนเจ็บป่วยไข้ไม่สบายไม้ในป่าทุกชนิดเป็นยาทั้งหมดที่จบหลักสูตรแพทย์แผนโบราณของหมอชีวโกมารพัฒน์ส่วนคนตายนั้นก็ตายให้เราเห็นตายช้าตายเร็วเรียกว่ามรณะความตายมาถึงมาเยือนกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นคนฐานะปานกลางยากจนยาจกวันนี้พกขอทานก็ตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าก็เป็นสิ่งที่เป็นวงจรชีวิตที่เหมือนการเดินทางของคนนั้นไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนคำว่าวงจรชีวิตก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏฏะตัวนี้ก็คือเวียนวนเวียนไปเวียนมาเดี๋ยวเกิดเป็นคนเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเดี๋ยวเกิดเป็นสัตว์อบายเปรตอสุรกายเกิดเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นพรหมก็แล้วแต่หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าสังสารวัฏที่เป็นวงจรชีวิตก็เหมือนคนเรานั้นเกิดมาก็เป็นคนรวยก็ได้รวยแล้วก็จนได้คนจนก็รวยได้ดังนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเรียกว่าวงจรชีวิตก็เหมือนคนเราที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์นั้นก็เดินทางไปสู่คำว่าอัสดงก็คือตกไปแต่ความจริงนั้นก็ตกไปซีกโลกหนึ่งแล้วก็เป็นแสงสว่างอีกมุมหนึ่งของโลกก็เรียกว่าเป็นวงจรของพระอาทิตย์เป็นกลางวัน12ชั่วโมงเป็นกลางคืน12ชั่วโมงพระอาทิตย์ไม่ได้ดับแต่ว่าอยู่คนละมุมโลกก็เป็นกลางคืนเป็นอยู่คนละมุมโลกเป็นกลางวันอย่างนี้ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์ที่เราคิดว่าตกดินแต่ความจริงไม่ใช่ดวงอาทิตย์ตกดินก็ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์มีวินาทีที่หายไปจากสายตาเรานั่นเองที่เราเรียกว่ากลางคืนไปอีกมุมหนึ่งฝากหนึ่งของมุมโลกก็กลายเป็นกลางวันอีกมุมหนึ่งมุมที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นกลางคืนมุมที่มีเจอแสงสว่างก็เป็นกลางวันมุมที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นกลางคืนอย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมิติหนึ่งของการเวียนว่ายตายเกิดชีวิตเราก็เช่นนี้แหละธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแยกกันไปตามธรรมชาติเราจะร้องเสียอกเสียใจเมื่อความตายมาถึงก็ดินน้ำลมไฟแตกแยกไม่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์ตายลงก็ดินไปทางน้ำไปทางลมไปทางไฟไปทางก็เรียกว่าเป็นมิติของคนตายคนเราที่กำลังหัวเราะดีใจในการต้อนรับชีวิตใหม่ก็คือเด็กที่เกิดขึ้นว่าเราดีใจเราได้ลูกชายลูกสาวที่เกิดก็เหมือนคนเรานี่กำลังเกิดขึ้นเทียบกับเปรียบกับพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ที่กำลังพระอาทิตย์กำลังขึ้นก็จะมีแสงอุทัยแสงเงินแสงทองขึ้นมาก็ถือว่าเป็นความจริงที่เป็นระบบของสุริยะจักรวาลและระบบของชีวิตก็คือเด็กที่เกิดใหม่หญิงชายที่เกิดใหม่พ่อแม่ก็ประคบประหงมสูตินรีแพทย์พยาบาลก็ดูแลเยียวยาเมื่อคลอดจากครรภ์ของแม่จากท้องของแม่จะโรงพยาบาลหรือทำคลอดที่สถานที่ใดก็แล้วแต่ดังนั้นชีวิตใหม่ของเด็กที่เกิดขึ้นก็เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นมาจากทางด้านตะวันออกก็เป็นแสงเงินแสงทองที่เป็นแสงอาทิตย์ที่สว่างไสวเหมือนชีวิตของเด็กๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาโดยเฉพาะคลอดจากท้องของแม่ก็เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ดังนั้นชีวิตความเป็นใหญ่ที่เกิดขึ้นความเป็นอิสระที่เกิดขึ้นเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนา
ก็คือที่สุดจุดหมายปลายทางที่จะไปสู่จุดจบก็คือการไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่เมื่อไม่แก่ก็ไม่เจ็บเมื่อไม่เจ็บไม่ตายก็ไม่ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่แหละที่ทางที่จะไปสู่พระนิพพานโลกุตระหลุดพ้นไปเป็นคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บังเกิดขึ้นในโลกทุกๆพระองค์ที่ล่วงมาแล้วกำลังเกิดขึ้นและจะตรัสรู้ในการภายภาคหน้าก็คงสอนเรื่องของวิมุตติความหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายแท้จริงแล้วอิสรภาพที่สำคัญก็คือการพ้นจากบ่วงแห่งมารก็คือกิเลสตัณหาที่พาให้เราเกิดเราตายไม่ว่าจะอวิชชาความไม่รู้แล้วก็ตัณหาความทยานอยากเหล่านี้นะทำให้เป็นบ่วงให้เราไม่มีอิสระอะไรก็เป็นบ่วงคล้องคอเป็นบ่วงคล้องชีวิตของเราต้องเกิดแก่เจ็บตายมีเป็นสามีเป็นมีภรรยามีลูกมีหลานมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองก็มนุษย์เราเมื่อเกิดมาสู่โลกนี้ก็นึกว่าเป็นที่อยู่ของเราเป็นเจ้าของความจริงก็ไม่ใช่มาอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวอายุขัยเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้นก็เมื่อเกิดมาบนโลกใบนี้ก็อาจจะมีการแข่งแย่งแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แย่งกันทำมาหากินยึดครองยึดมั่นครอบครองที่ดินทรัพย์สมบัติเคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ว่าเป็นของตนความจริงตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ทั้งทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ตกทอดไปยังลูกหลานญาติมิตรและผู้ที่เป็นทายาทโดยธรรมที่รับมรดกก็เรียกว่ามนุษย์เราก็ยึดติดกันกับโลกทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็เอาไปไม่ได้นอกจากความดีคือบุญกุศลคุณงามความดีที่เป็นศีลสมาธิปัญญาที่จะติดตัวตามตนเป็นนิสัยที่ดีต่อไปในภพหน้าชาติหน้าถ้ายังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกุตระที่เรียกว่าพระนิพพานดับทุกข์พ้นทุกข์วันนี้เกิดมาเราจะบอกว่าสมหวังนั้นก็ไม่เคยนะครับไม่เคยสมหวังในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้สิ่งนี้ก็ไม่สมหวังผิดหวังอีกสิ่งหนึ่งได้สิ่งหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเรียกว่าไม่สมหวังเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่พึงปรารถนาสิ่งที่เรามีอยู่ก็ไม่สมหวังถูกโกงถูกธรรมชาติดินน้ำลมไฟพายุทำลายก็มีจากเหตุเพศภัยต่างๆความสมหวังกับผิดหวังนั้นจึงเป็นของคู่กันเมื่อมีอยู่ก็เราก็กำไว้แน่นเมื่อหลุดจากมือเราไปก็ถือว่าปล่อยไปตามวิถีแห่งชีวิตดังนั้นเมื่อได้กำไรก็ดีใจขาดทุนก็เสียใจอย่างนี้เป็นต้นสำหรับนักธุรกิจนักการเมืองก็เรียกว่าไขว่คว้ากันจะทะเยอทะยานเป็นใหญ่เป็นโตอย่างไรซึ่งวงการนักการเมืองจึงพูดที่ขาดสัจธรรมว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรสำหรับเป็นนักการเมืองก็เพราะว่าความกระร่อนป้อนปิ้นเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นเรียกว่าอะไรที่ได้ก็ไขว่คว้ามาทั้งจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือศีลธรรมหรือตามทำนองครองธรรมหรือไม่ดังนั้นก็เลยมองนักการเมืองเป็นคนที่ไม่สะอาดคนที่สกปรกแม้จะพูดถึงประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยของประชาชนคนยังมีกิเลสอยู่จะทำให้เราสงบสุขก็ไม่ได้จะหาความร่มเย็นก็ไม่ได้แผ่นดินร้อนทั้งแผ่นดินเพราะความทุกข์ยากลำบากของประชาชนในการทำมาหากินค่าครองชีพยิ่งในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็มีเรื่องของโรคโควิด -19 ระบาดทั่วโลกก็ทำให้เราสะเทือนใจเรื่องของการกินอยู่หลับนอนสะท้อนดวงใจไม่พอกินไม่พอใช้คนที่เหลือกินเหลือใช้เป็นเศรษฐีก็ยากจนได้เพราะว่าประชาชนไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะไปอุดหนุนนายทุนก็รู้สำนึกเสียบ้างว่านายทุนนะถ้าไม่มีคนรากหญ้าที่เป็นประชาชนคนยากจนไปอุดหนุนจับจ่ายซื้อสินค้าทั้งสินค้าที่เป็น
ของกินของใช้ท่านก็อยู่ไม่ได้วันที่ท่านร่ำรวยท่านอาจจะลืมตัวลืมตนไม่ได้ลงไปเหลียวแลคนยากจนที่เคยค้ำชูค้ำจุนท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไม่ว่าจะอยู่ในวรรณะใดอย่างในอินเดียวรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรสมมุติกันเป็นว่าเป็นวรรณะสูงวรรณะต่ำความจริงแล้วก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันพระสงฆ์นิกรที่ยกย่องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่างประเทศที่เคยมีในยุคอินเดีย 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบันหรือในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตามก็ยกย่องกันเป็นสถาบันพระราชามหากษัตริย์เป็นที่เชิดชูสิ่งที่ถูกยกย่องเชิดชูนั้นก็เป็นความจริงที่เขายอมรับก็เป็นระดับของประชาชนนั่นแหละยกย่องขึ้นถ้าเป็นที่ยอมรับเป็นที่เคารพเป็นที่นับถือแต่ถ้ามีความประพฤติไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมสำหรับพระราชามหากษัตริย์ประชาชนก็ขาดใจที่จะยกย่องขาดใจที่จะนับถือขาดใจที่จะเทิดทูน ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ 50200 หมายเลขโทรศัพท์0818815690 0520000636-7สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนำสารธรรมดีๆฝากไว้ให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันบ้านเมืองหรือประเทศไทยหรือชาวต่างชาติก็ตามที่กำลังประสบภาวะเรื่องของโควิด -19 ก็ทำให้พวกเราหลายคนในส่วนของสถาบันครอบครัวก็ดีหน่วยงานแล้วก็การประกอบอาชีพรวมไปถึงการส่งผลกระทบในเรื่องของค่าครองชีพที่เป็นวัฏจักรส่งผลกระทบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของรัฐบาลหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงภาคประชาชนทุกระดับนะครับที่ส่งผลกระทบกันแม้ว่าทางรัฐบาลก็ให้การเยียวยาช่วยเหลือกันตามกำลังมีนโยบายลงมาในการโครงการต่างๆที่มีอยู่นะครับจากปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ฟังเรื่องของชีวิตของการช่วยเหลือหลักการคำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้นก็ยังคงเน้นเรื่องของการพึ่งพาตนเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนก็ยังคงเป็นเรื่องที่เราจะต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ในสถานการณ์ต่างๆทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพนะครับในขณะที่ประสบกับปัญหาของสถานการณ์โควิดแม้เหตุการณ์เหล่านี้วันนี้เกิดขึ้นวันหน้าก็จะหายไปเป็นเรื่องที่ไม่พ้นวิสัยของวิทยาศาสตร์การแพทย์องค์การอนามัยโลกที่เอาใจใส่ดูแลเราเห็นจากการที่สถานการณ์เหล่านี้เริ่มคลี่คลายในหลายประเทศทั่วโลกด้วยการฉีดวัคซีนโดสต่างๆเข็มที่1เข็มที่2ได้ปริมาณมากน้อยก็แล้วแต่ละประเทศการป้องกันการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก็ถือว่าการแก้ตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าโลภะพยสนะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนการที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนนั้นมีสมุฏฐานจากทั้ง4มีกรรมะเป็นสมุฏฐานคือการกระทำของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายและอมนุษย์ทั้งหลายก็เป็นส่วนที่เกิดกุศลวิบาก
และอกุศลวิบากกุศลวิบากนั้นเป็นการส่งผลที่ดีอกุศลวิบากนั้นเป็นการส่งผลที่การเจ็บป่วยไม่สบายหลายท่านอาจจะเคยฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์เดรัจฉานก็ตามโรคเหล่านี้เป็นโรคจากกรรมการกระทำของเราที่เคยประทุษร้ายสัตว์ร้ายทั้งมนุษย์ด้วยกันและก็คนหรือสัตว์เดรัจฉานก็ตามครับก็เป็นอกุศลกรรมวิบากที่ไม่ดีส่วนกุศลกรรมวิบากที่ดีเราก็ไม่ทำร้ายรังแกคนและสัตว์นะครับก็คือการรักษาในส่วนของศีลข้อแรกไม่ฆ่าสัตว์วันนี้เราเจตนาวิรัติตั้งใจงดเว้นจากการไม่ฆ่าสัตว์เป็นอาจินก็ทำให้เราได้รอดปลอดภัยแต่บางครั้งโรคที่เกิดจากอกุศลกรรมวิบากก็อาจจะไม่ได้ส่งผลโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากจิตใจฟุ้งซ่านจิตใจของคนเรานั้นคิดสารพัดเรื่องหรือสมองเราคิดสารพัดเรื่องดีบ้างเรื่องเลวร้ายบ้างเรื่องถูกบ้างผิดบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างวันนี้จิตใจของแต่ละคนนั้นอาจจะวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปเรียกว่าเป็นจิตวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเช่นตัวอย่างคิดว่าบุญไม่มีบาปไม่มีคุณพ่อคุณแม่ไม่มีโรคนี้โรคหน้าไม่มีคนหรือสัตว์ที่ทำดีทำชั่วส่งผลเป็นความสุขความเจริญไม่มีปฏิเสธก็เรียกว่ามีทั้งจิตวิปลาสผสมกับทิฏฐิวิปลาสความเห็นผิดด้วยก็เป็นบุคคลที่จะต้องได้รับการเยียวยาโดยเฉพาะด้านจิตใจก็ต้องเยียวยาจากจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยเหลือด้านจิตใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนไทยหรือชาวต่างชาตินั้นสามารถเกิดการเรียกว่าจิตวิปลาสนะครับที่เราอาจจะใช้ศัพท์ภาษาว่าวิกลจริตเป็นบ้าเป็นสิ่งที่เป็นโรคประสาทเป็นสิ่งที่ผิดเพี้ยนไปก็เรื่องของคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์ท่านก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่จะช่วยเหลือแก้ไขด้านจิตใจของผู้เจ็บป่วยด้านความคิดด้านจิตใจที่แปรปรวนก็มีโรงพยาบาลที่เยียวยารักษามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องนี้ก็โรคที่เกิดจากจิตใจก็มีมากหรือว่าสมองมีความกระทบกระเทือนแล้วก็มีความคิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงและส่วนที่เกิดจากอุตุนั้นก็เป็นธรรมชาติอากาศที่ร้อนเกินไปอากาศที่เย็นเกินไปหนาวบ้างหิมะตกบ้างหรือไม่มีหิมะมีฝนตกลงมาบ้างอากาศเหล่านี้ทำให้คนและสัตว์เจ็บป่วยได้นะครับก็โรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนส่วนสมุฏฐานข้อสุดท้ายก็เรื่องของอาหารการบริโภคการที่อาหารนั้นไม่สะอาดเครื่องดื่มที่ไม่สะอาดก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะเจือปนด้วยเชื้อโรคก็ทำให้เราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายได้นะครับก็แต่สิ่งหนึ่งในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดที่เราเรียกว่าสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 นั้นก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโรคที่เป็นเรื่องของไวรัสระบาดแล้วก็มีทางแก้นะครับที่จะแก้ไขเยียวยากันได้อยู่แล้วจะช้าจะเร็วจะมีวิธีการอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เท้าความพูดถึงเรื่องของสมุฏฐานของโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็เป็นธรรมดาวันนี้เราจะไปมองว่าคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์การพยาบาลรวมไปถึงด้านสาธารณสุขนั้นจะไม่เจ็บป่วยคงเป็นไปได้ยากคำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าอโรคยาปรมาราภาผู้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนั้นเป็นลาภอันประเสริฐมีจะมากจะน้อยเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็เจ็บไข้ไออุ่นเป็นหวัดเป็นไอเป็นจามเป็นธรรมดาของดิน
ฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงร้อนเกินไปเย็นเกินไปฝนตกตากฝนตากแดดอะไรก็แล้วแต่นะครับหิมะตกมากเกินไปในต่างประเทศที่มีประเทศที่มีหิมะตกอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างวันนี้ถ้าเรากลับมารักษาตัวรักษากายรักษาใจของเราก็คงจะมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีขึ้นวันนี้หลายท่านอาจจะมองข้ามไม่ได้สนใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวท่านเองการขาดการออกกำลังกายที่ควรจะมีการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวของร่างกายยืนเดินนั่งนอนส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับถ้าโดยเฉพาะอิริยาบถใหญ่ถ้าท่านใช้อิริยาบถใดมากเกินไปเรียกว่านอนมากเกินไปก็ไม่ดีนั่งมากเกินไปก็ไม่ดียืนมากเกินไปก็ไม่ดีเดินมากเกินไปก็ไม่ดีอิริยาบถใหญ่เหล่านี้เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนอิริยาบถให้สมดุลกันไม่มากไม่น้อยเกินไปอย่างนี้เดินยืนนั่งนอนอะไรก็แล้วแต่คู่เหยียดเคลื่อนไหวดังนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายบางคนนี่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายก็เป็นเรื่องของผู้ที่มีสุขภาพเจ็บป่วยอย่างเช่นผู้เจ็บป่วยเป็นโรคติดเตียงต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอคุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขรวมไปถึงญาติพี่น้องไม่ว่าใครจะเจ็บป่วยก็ตามเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างดังนั้นวันนี้เราดูแลสุขภาพเรื่องการกินการนอนการหลับนอนพักผ่อนการดูแลสุขภาพร่างกายบางคนบางท่านวันหนึ่งเรียกว่าวันไม่เห็นมีเหงื่อไหลออกจากร่างกายอยู่ในห้องแอร์นั่งรถยนต์ก็เป็นห้องแอร์ห้องปรับอากาศเป็นส่วนที่ใช้เครื่องปรับอากาศทั้งในสถานที่ทำงานก็เป็นห้องปรับอากาศใช้ในรถยนต์ก็เป็นรถยนต์ที่มีเครื่องปรับอากาศหรืออยู่ในสถานที่ใดก็ตามก็ทำให้เราแก้อากาศร้อนให้เย็นนะครับแก้อากาศเย็นให้อุ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เรียกว่าร่างกายต้องการอุณหภูมิที่พอดีดังนั้นวันนี้เราจะมีการป้องกันในสถานการณ์โควิด -19 ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแล้วก็ปฏิบัติตามกันส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมกินของร้อนช้อนกลางแล้วก็ยังมีเรื่องของการวัดอุณหภูมิเจลล้างมือทำความสะอาดแล้วก็อาบน้ำชำระร่างกายเช้าเย็นหรือกลางคืนหรือจะชำระร่างกายวันละกี่รอบก็แล้วแต่ละท่านแต่ละคนเพื่อเป็นความสะอาดของร่างกายส่วนทางด้านจิตใจที่ผู้ดำเนินรายการพูดถึงนั้นก็คือบางครั้งเราเครียดจากการใช้อารมณ์รับสื่อสารมากเกินไปเห็นมากเกินไปฟังมากเกินไปดมกลิ่นมากเกินไปริมรสอาหารมากเกินไปสัมผัสทางกายมากเกินไปหรือคิดฟุ้งซ่านมากเกินไปใจไม่สงบดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเชิญชวนท่านมาสงบกายสงบใจไม่ว่าจะเป็นวันศีลวันฟังธรรมวันธรรมสวนะที่เราจะเรียกกันหรือวันธรรมดาของพี่น้องชาวพุทธก็ตามแสวงหาความสุขแสวงหาความสงบให้กับตนเองไปพักผ่อนหย่อนใจในส่วนภายนอกวัดก็ในช่วงท่านมีโอกาสในช่วงที่ปราศจากหรือโควิดสถานการณ์เบาบางไปท่านอาจจะไปท่องเที่ยวทะเลไปท่องเที่ยวดอยภูเขาไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ไปเรียกว่าได้ไปชมไม้ชมนกชมดอยชมป่าที่มีความเป็นธรรมชาติทำให้เกิดความสุขความสงบร่มเย็นจากตัวท่านได้ผ่อนคลายในอารมณ์ต่างๆจิตใจของเรานั้นบางคนบางท่านที่บอกว่า7 วันหรือทุกๆวันนั้นท่านทำงานใช้อารมณ์รับรู้รับทราบใช้สมองความตึงเครียดก็เกิดขึ้นในการรับรู้อารมณ์ในโลกยุคใหม่
ยุคโลกาภิวัตน์ยุคโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆก็มีเรื่องของการรับสื่อสารบางท่านอาจจะรับมากเกินไปกลางวันก็รับ12ชั่วโมงกลางคืนก็รับอีก12ชั่วโมงรวมแล้วเป็น24ชั่วโมงท่านรับสื่อสารนั้นมากไปหรือไม่ให้คุณมากหรือว่าให้โทษมากอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ในยุคโลกาภิวัตน์หรือยุคปัจจุบันนั้นท่านใช้สื่อสารรับอารมณ์ท่านอาจจะตึงเครียดในอารมณ์ดังกล่าวมากเกินไปหรือไม่อย่างไรก็ฝากไว้ให้เราผู้การแบ่งปันเวลาให้พอเหมาะพอดีกินแต่พอดีนอนแต่พอดีออกกำลังแต่พอดีหรือการรับสื่อสารแต่พอดีที่เป็นคุณเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษไม่เกิดประโยชน์ก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้วันนี้การว้าวุ่นทางจิตใจความฟุ้งซ่านทางอารมณ์ทำให้เกิดจิตใจไม่สงบนั้นเราก็ไปแสวงหาความสงบที่เราจะได้รับนั้นจากคนในสถาบันครอบครัวอยู่กันอย่างสุขอย่างมีความสงบไม่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันการคบค้าสมาคมกับคนใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงบางคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็รักความสงบก็ไม่ค่อยจะมีปัญหากับผู้อยู่อาศัยบ้านใกล้เรือนเคียงเรียกว่ามีมารยาทของความเป็นผู้ดีเกรงใจจะทำอะไรมีเสียงดังมีกระทึกคึกโครมกวนใจคนในครอบครัวหรือบ้านใกล้เรือนเคียงวันนี้มารยาททางสังคมยังมีความจำเป็นบางคนบางท่านอาจจะไม่เกรงใจไม่เอาใจใส่ในเรื่องนี้นะครับท่านผู้ฟังเรื่องราวต่างๆนะครับที่หลายคนหลายท่านอาจจะมองข้ามความไม่สงบนั้นเป็นสิ่งที่เราจะแสวงหากันได้ไม่ยากถ้าเราไม่แสวงหากันวันนี้แล้วเราจะแสวงหาเมื่อไหร่ความสุขก็จะเกิดขึ้นความสงบก็จะเกิดขึ้นกับตนเองก่อนและคนในครอบครัวหรือหน่วยงานของท่านสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือการรับสื่อสารที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงเมื่อไม่ตรงตามความเป็นจริงก็คือในข้อมุสาวาทเป็นการผิดศีลข้อที่4เห็นบอกว่าไม่เห็นได้ยินบอกว่าไม่ได้ยินไม่ทราบบอกว่าไม่ทราบไม่รู้บอกว่าไม่รู้เหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างหรือทราบบอกว่าไม่ทราบไม่รู้บอกว่าไม่รู้เห็นบอกว่าไม่เห็นได้ยินบอกว่าไม่ได้ยินก็แล้วแต่โวหารทั้ง8อย่างได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รังเกียจได้รู้ได้ทราบไม่เห็นไม่ได้ยินไม่รู้ไม่ทราบอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งสื่อสารนั้นถ้าไม่ตรงตามความเป็นจริงก็เกิดปัญหาในการที่จะขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันกฎหมายก็ไม่เป็นนิติรัฐที่คงความศักดิ์สิทธิ์ไม่ยุติธรรมเพราะเกิดความเป็นอยุติธรรมไม่ปฏิบัติตามต่อกฎหมายที่เป็นนิติรัฐส่วนนิติธรรมก็คือคนที่ไม่เอาศีลเอาธรรมเหล่านี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เกิดปัญหาให้กับตนเองเกิดปัญหาให้กับสังคมมากมายครับวันนี้เรามีเรื่องที่น่าจะนำมากล่าวกันที่ผู้ดำเนินรายการนำมาฝากอยู่เป็นประจำซึ่งเป็นการย่อพระไตรปิฎกฉบับเซนของธรรมรักษาทั้งหมด60ตอนก็นำเสนอไปแล้ว40ตอนข้อคิดเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะฟังเป็นบางตอนบางครั้งบางโอกาสก็แล้วแต่คำสอนเหล่านี้เป็นคำสอนที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีมาแล้วมาถึงตอนที่41คาถากันงูก็มีข้อความที่น่าสนใจว่าเราอนุญาตให้ภิกษุแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางู4จำพวก
เพื่อคุ้มครองตนเพื่อรักษาตนเพื่อป้องกันตน ก็เป็นหัวข้อที่น่าคิดนะครับท่านผู้ฟังสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถีก็ในสมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในกรุงสาวัตถีได้ถูกงูกัดตายภิกษุทั้งหลายได้พากันไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุรูปหนึ่งในกรุงสาวัตถีนี้ได้ถูกงูกัดตายเสียชีวิตแล้วพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนั้นชรอยจะไม่ได้แผ่เมตตาจิตไปยังสกุลพญางูทั้งสี่เป็นแน่ก็ถ้าเธอพึงแผ่เมตตาจิตไปยังสกุลพญางูทั้งสี่แล้วไซร้เธอก็ไม่พึงถูกงูกัดถึงตายตระกูลของพญางูทั้งสี่เป็นไฉนคือข้อแรกตระกูลพญางูชื่อวิรูปักขะข้อที่สองตระกูลพญางูชื่อเอลาปะทะข้อที่สามตระกูลพญางูชื่อฉัพพยาปุตตะข้อที่สี่ตระกูลพญางูชื่อกันหาโคตมกะภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูสี่จำพวกนี้เพื่อคุ้มครองตนเพื่อรักษาตนเพื่อป้องกันตนว่าความเป็นมิตรของเราจงมีกับสกุลพญางูทั้งหลายชื่อวิรูปักขะความเป็นมิตรของเราจงมีกับสกุลพญางูทั้งหลายชื่อเอราปะทะความเป็นมิตรของเราจงมีกับสกุลพญางูทั้งหลายชื่อฉัพพยาปุตตะความเป็นมิตรของเราจงมีกับสกุลพญางูทั้งหลายชื่อกันหาโคตมกะความเป็นมิตรของเราจงมีกับสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าจงมีกับสัตว์จำพวกสองเท้าจงมีกับสัตว์จำพวกสี่เท้าจงมีกับสัตว์จำพวกมีเท้ามากขอสัตว์ไม่มีเท้าสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าสัตว์มีเท้ามากอย่าได้เบียดเบียนเราขอสัตว์ทั้งปวงที่มีลมปราณมีชีวิตเป็นอยู่จงได้พบเห็นความเจริญเถิดอย่าได้มาถึงโทษอันลามกน้อยหนึ่งเลยพระพุทธเจ้ามีคุณหาประมาณมิได้พระธรรมมีคุณหาประมาณมิได้พระสงฆ์มีคุณหาประมาณมิได้สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายมีงูแมลงป่องตะขาบแมลงมุมตุ๊กแกหนูล้วนมีประมาณความรักษาอันเรากระทำแล้วการป้องกันอันเรากระทำแล้วของหมู่สัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปเสียเหล่านั้นกำลังนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่กำลังนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่ปรากฏอยู่ในอหิสูตรพระสุตตันตปิฎกเมตตโสสัพพภูเตสุเวรันตัสสะนะเกณจิผู้มีเมตตาย่อมไม่มีเวรกลับใครๆนะครับวันนี้พวกเราอาจจะมองข้ามการมีเมตตาจิตก็มีส่วนที่เราจะได้แผ่ให้คนให้สัตว์นะครับปลอดภัยจากอันตรายจากคนและสัตว์ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์เราที่มีจิตใจเหี้ยมโหดก็จะได้ผ่อนคลายไปตอนที่42ผีหรือเทวดาหัวข้อธรรมกล่าวว่าสามีและภรรยาครั้นประพฤติธรรมในโลกนี้แล้วเป็นผู้มีศีลและวัดเสมอกันย่อมเป็นผู้เสวยกามารมณ์เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลก
สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณโคนไม้แห่งหนึ่งข้างทางระหว่างเมืองมัทุรากับเมืองเวรัญชาต่อกันในการเสด็จดำเนินทางไกลในครั้งนั้นขหบดีและขหปตานีได้แลเห็นพระพุทธองค์จึงได้พากันเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่าขหบดีและขหปตานีทั้งหลายการอยู่ร่วมกันของสามีและภรรยามีอยู่4 ประเภทแรกชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีข้อ2ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาข้อ3ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีข้อ4ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาขหบดีและขหปตานีทั้งหลายก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไรสามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จและดื่มน้ำเมาสุราและเมรัยเสพยาเสพติดเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนทุศีลมีบาปธรรมมีใจอันมนทินความตระหนี่ครอบงำด่าและบริพาทสมณะผู้ครองเรือนแม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ก็ชายผีผู้ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างไรสามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เสพกามผิดพูดเท็จดื่มน้ำเมาสุราและเมรัยเป็นนิจนะครับมีใจอันเป็นมนทินความตระหนี่ครอบงำด่าและบริพาทสมณะอยู่ครองเรือนแม้ภรรยาของเขาเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์เสพกามที่ผิดกล่าวคำเท็จดื่มเครื่องดื่มที่มีเป็นน้ำเมาสุราเมรัยและยาเสพติดแล้วก็ชายเทวดาผู้อยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไรก็ในทางตรงกันข้ามก็สรุปง่ายๆในข้อความนี้ก็เป็นคำพูดในคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับขหบดีและขหปตานีในเรื่องของชายเทวดาหญิงเทวดานั้นก็คือการรักษาศีลทั้ง5 ข้อ 5 ประการผู้ที่เป็นชายเป็นหญิงที่เป็นสามีภรรยาคนใดคนหนึ่งทำผิดศีล 5คำว่าผิดก็คือเป็นผีนะครับคำว่าเป็นเทวดาก็คือเป็นผู้ทรงศีลมีศีล 5 ข้อ 5 ประการก็เป็นข้อที่ตรัสไว้ในสังวาสสูตรพระสุตตันตปิฎกครับวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในช่วงท้ายก็หวังว่าจะเป็นแง่คิดจากคำสอนในพระสุตตันตปิฎกย่นย่อจากธรรมรักษาเป็นพระไตรปิฎกฉบับเต็มสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารธรรมดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เป็นหลักธรรมชวนท่านทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติรวมไปถึงคนทั่วโลกได้เห็นความสำคัญว่าทุกคนทุกชีวิตนั้นรักตัวกลัวตายแม้ในสถานการณ์ที่ผ่านมาในอดีตก็มีการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดเหตุเพศภัยที่เกี่ยวกับแผ่นดินหรือธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศยังไม่พอในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ของสถานการณ์โควิดก็มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนจากเชื้อไวรัสก็เพราะเหตุเหล่านี้เองนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนนั้นเจ็บป่วยแล้วรักษาเยียวยาไม่ทันก็ถือว่าเป็นเรื่องของความตายถือว่าเป็นภัยร้ายแรงของชีวิตที่ทั้งคนและสัตว์เดรัจฉานนั้นผวากลัวความตายใครๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จะเรียกว่าเกิดความสิ้นหวังท้อแท้ใจว่าความตายไม่อาจรักษาด้วยการเยียวยาใดๆไม่ให้
เกิดความตาย แต่ถ้าเรามองในเรื่องของความเป็นจริงผู้ปฏิบัติธรรมะแล้วความตายก็คือทิพยโอสถชนิดเลิศที่ธรรมชาติใช้รักษาโรคร้ายทุกชนิดของร่างกายและจิตใจที่เราเรียกว่าธาตุขันธ์ความตายจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเพราะความตายเป็นยารักษาที่เป็นทิพย์โอสถของชีวิตดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้พิจารณามรณานุสติระลึกนึกถึงความตายก็เพื่อจะได้บรรเทาความมัวเมาในชีวิตความมัวเมาในการเวลาวันเดือนปีว่ามีอายุเท่านั้นเท่านี้มีความไม่ประมาทถ้าเรายังมัวเมาในความประมาทอยู่ว่าเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ยังแข็งแรงอยู่ถ้าคนเราคิดถึงความตายตื่นตัวก็รู้ว่าความตายมีอยู่แค่ปลายจมูกหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตายเมื่อเรารู้วันเวลาเกิดได้แต่เวลาตายรู้ไม่ได้ไม่มีทางจะรู้หากไม่เจริญคำว่าระลึกนึกถึงความตายอยู่เป็นประจำแล้วก็จะประมาทผู้ที่นึกถึงความตายอยู่บ่อยๆจะสอนใจให้กล้าเผชิญความจริงได้ไม่ยากในขณะที่เราเศร้าโศกเสียใจนะครับท่านผู้ฟังเพราะการเศร้าโศกเสียใจเกิดจากการสูญเสียพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรคนที่รักเราไปจะเป็นสามีภรรยาลูกหลานญาติมิตรที่จากเราไปก็เรียกว่าเมื่อสูญเสียเศร้าโศกอย่างนี้ความที่เราจะมามีรอยยิ้มเพราะความเสียใจนั้นก็เรียกว่ามีน้อยมากเราดูจากหน้าตาท่าทางอากัปกิริยาของคนรอบตัวเราคนใกล้ชิดเราวันหนึ่งหน้ายิ้มไม่ได้แย้มไม่ได้มีตาเรียกว่ามีแต่หน้าหม่นหมองเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาคนเราไม่รู้จักเปลี่ยนขั้วความรู้สึกที่สุดก็อยู่ในใจสนิมในใจคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีก็เศร้าหมองใจกำลังประสบเหตุการณ์ที่อยู่ในปัจจุบันก็เศร้าหมองใจนึกไปข้างหน้าก็เศร้าหมองใจอย่างนี้ก็จะหาอะไรที่สดชื่นสมหวังกันมนุษย์นั้นรู้ว่าคนเรานั้นคุ้นเคยชินกับเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมากเกินไปก็เลยไม่อาจเข้าใจสภาวะธรรมชาติสิ่งที่เราอยู่ใกล้ตัวในเวลานี้นะครับมือถือเครื่องหนึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง iPad เครื่องหนึ่งหรือคอมพิวเตอร์หรือสื่อสารที่เราสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายในขณะนี้ก็เรียกว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงที่เราเรียกว่าความตายนั้นซึ่งต้องการใจเป็นสื่อสัมผัสความคิดที่เราคิดว่าเราจะตายนี่ก็สะเทือนใจแล้วเป็นธรรมดาหลายคนมานึกได้ตอนหัวเลี้ยวหัวต่อตอนที่อยู่ห้อง ICU อยู่ในอาการโคม่าที่คุณหมอเยียวยารักษาอยู่ในขณะนั้นถ้าคนไม่เคยปฏิบัติธรรมกรรมฐานรู้ว่าตัวเองจะตายอย่างแน่นอนก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็แค่ถ้าเราดูจากคลื่นโทรศัพท์ไม่ดีรับสัญญาณไม่ได้ขาดหายอย่างนี้ก็เราจะเห็นว่าคนเรานั้นจิตใจวิตกกังวลก่อนที่เราจะทิ้งสังขารไปถ้าใจเศร้าหมองก็มีทุกขติเป็นที่หวังถ้าใจสดชื่นสมหวังก็มีสุขติเป็นที่หวังไม่เศร้าหมองดูคนทั่วๆไปที่ไม่เจ็บป่วยนะครับท่านผู้ฟังก็จะไม่ค่อยทรมานในเรื่องของการเพลิดเพลินในสังขารตั้งแต่หัวจดเท้าทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งหนุ่มสาว
ก็เพลิดเพลินกับเรื่องของสังขารร่างกายตนเอง คนที่มีสุขภาพแข็งแรงดีบางครั้งจิตใจก็เจ็บป่วยได้ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บไม่ป่วยสลัดให้พ้นจากอารมณ์ที่เรียกว่าเจ็บป่วยจากอารมณ์ที่ขุ่นมัวบางอย่างทำให้ใจเจ็บระบมสำหรับคนที่เจ็บไข้ก็คือมีข้อบกพร่องเป็นข้อบกพร่องทางร่างกายเมื่อร่างกายทรุดโทรมเต็มไปด้วยความแก่ชราตั้งแต่หัวจดเท้าคนเราพอพูดว่าหน้าตาหนังผิวพรรณเหี่ยวย่นก็เจ็บเหลือเกินแล้วจะเป็นหนุ่มชายหนุ่มหญิงสาวก็ตามถ้าพูดถึงเรื่องของผิวพรรณวันนะไม่สดสวยสำหรับหญิงสาวไม่หล่อสำหรับชายก็หลงความหล่อหลงความสวยกันก็เรียกว่าไปแสวงหาสิ่งเหล่านั้นคนหล่อคนสวยเมื่อเขาจิตใจที่ไม่หล่อไม่สวยเรียกว่าร่างกายที่สดสวยเรียกว่าสำหรับหญิงสาวมีรูปร่างหล่อสมาร์ทสำหรับชายคนเราก็ไปหลงแค่นั้นแต่ความจริงแล้วต้องไปศึกษาใช้เวลาด้านจิตใจว่าเขาสวยเขาเป็นหนุ่มรูปหล่อแต่จิตใจเขาดีตามร่างกายหรือไม่ถ้าเรามองเข้าไปภายในก็ดูพฤติกรรมการแสดงออกที่เขาแสดงออกด้วยคำพูดกิริยามารยาทวันนี้เราอาจจะลืมคำโบราณที่สอนลูกหลานในยุคเก่าๆไม่ใช่ยุควิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็คนโบราณก็ไม่ได้บานบุรีนะครับที่สอนว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลก็เราดูคนหนุ่มหญิงสาวที่เข้าไปสู่สถาบันครอบครัวใดเขาก็มีการแมวมองแววมองที่จะมองดูแววว่าสำเนียงที่เขาพูดนั้นเป็นคนชนชาติใดที่เราเรียกว่าสำเนียงส่อภาษาจะเป็นคนไทยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้หรือสำเนียงคนต่างชาติสำเนียงนั้นก็เป็นการแสดงออกว่าส่อถึงภาษาว่าเป็นคนชนชาติใดอยู่บนดอยเป็นชนเผ่าหรือว่าชนพื้นราบเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติส่วนกิริยาของหญิงชายนั้นก็ส่อสกุลว่าสกุลอยู่ในสกุลไหนได้รับการอบรมเรื่องของกิริยามารยาทการแสดงความนับถือแสดงความเคารพการรู้จักกราบจักไหว้แบบคนไทยก็มีทั้งรอยยิ้มและก็ยกมือไหว้แสดงความเคารพแบบผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านี้จึงบ่งบอกว่าผ่านการอบรมมาหรือไม่บางคนเป็นเด็กรุ่นเก่ารุ่นใหม่เจอผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่หรือญาติหรือควรที่จะแสดงความเคารพก็ไม่แสดงความเคารพไม่เรียกว่ามือไม้แข็งการเดินเข้าหาผู้ใหญ่การแสดงความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ก็หายไปกลายเป็นเรียกว่ากิริยามารยาทหยาบคายกระด้างกระเดื่องอะไรอย่างนั้นเป็นต้นดังนั้นวันนี้ถ้าเรานึกถึงคนโบราณพูดแล้วว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลจะเป็นหญิงเป็นชายที่เรียกว่าเป็นหญิงที่สวยสดงดงามขนาดไหนถ้ากิริยามารยาทไม่เรียบร้อยก็หมดความเรียกว่าสกุลนั้นอาจจะไม่ได้มาจากสกุลที่สูงหรือมาจากสกุลใดๆชายก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไม่ได้คำนึงที่เราจะคบค้าสมาคมกับหญิงกับชายกับใครเรื่องของกิริยามารยาทก็ถือว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลจริงๆถ้าผู้ใหญ่
ในบ้านนี้เมืองนี้หรือในครอบครัวในประเทศนี้ไม่ได้รับการอบรม ไม่ได้รับการสั่งสอนไม่ได้ฝึกขัดดัดนิสัยที่ไม่เรียบร้อยบางคนเนี่ยมีนิสัยไม่เรียบร้อยกระโดกกระเดกมาตั้งแต่วัยเยาว์อยู่กับคนในสลัมก็นิสัยแบบคนสลัมอยู่ในชนบทก็มีนิสัยแบบคนในชนบทมีนิสัยที่อยู่กับคนในเมืองอยู่ในถิ่นที่เจริญการแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดูได้ตั้งแต่หัวจดเท้าทีเดียววันนี้สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลนั้นยังใช้ได้กับคนที่ยังต้องคบค้าสมาคมบางคนนี่ดูการแต่งเนื้อแต่งตัวของหญิงของชายว่าเรียบร้อยมีความนิยมในแฟชั่นอย่างไรการทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างไรอย่างนี้ก็ฝากไว้ในคำโบราณว่าสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลยังใช้ได้อยู่ซึ่งถ้าเรามองแค่ร่างกายของหญิงและชายเขาอาจพอใจสละร่างกายมากกว่าที่จะทนอยู่เพราะว่าเขาพึงพอใจในร่างกายหัวจดเท้าของหญิงและชายนั้นก็จะมีความรู้สึกดีๆว่าเขาหล่อเขาสวยงามเหลือเกินแต่ถ้าเราใช้หลักการด้านกรรมฐานด้านการกำหนดรู้ว่าหญิงชายจะหล่อขนาดไหนจะสวยสดงดงามขนาดไหนถ้าไม่ชำระชะล้างไม่อาบน้ำขัดสีฉวีวันไม่ชโลมด้วยเครื่องสำอางการแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยน้ำอบน้ำหอมทำความสะอาดด้วยสบู่และเครื่องสำอางที่ทำความสะอาดในเรือนร่างแค่มีความสกปรกในหญิงชายที่สวยงามชายที่รอหญิงที่สวยงามแค่นั้นความสกปรกมาเยือนของร่างกายก็เช่นเดียวกันจะสวยขนาดไหนรอขนาดไหนก็เรียกว่าหมดค่าหมดราคาดังนั้นวันนี้เมื่อเรามาพูดถึงความตายเราก็จะเห็นว่าหมดสวยหมดหล่อกันไปคนเราก็แค่ตายเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำเนี่ยก็ว่ายน้ำไม่เป็นก็ต้องจมน้ำการช่วยเหลือตนเองไม่ได้วันนี้ก็เช่นเดียวกันที่เราจะรู้เอาตัวรอดรักษาตัวรอดเป็นยอดดีที่เราใช้ศัพท์ว่ารู้รักษาชีวิตก็คือคำหนึ่งให้ความสำคัญมองเข้าไปข้างในของคนที่คบค้าสมาคมกันว่าคนคนนี้มีความรู้สึกมีความประพฤติมีจิตใจอย่างไรเขาคิดอย่างไรเขาแสดงออกอย่างไรใช้การได้ใช้การไม่ได้ไม่ใช่กิริยามารยาทเสแสร้งแบบชายหนุ่มหญิงสาวเรียกว่าใช้ร่างกายหลอกล่อกันแล้วก็ทำให้มีความเข้าใจผิดกันเป็นมิติที่เกิดขึ้นเรียกว่าหลงรักหลงชอบแล้วก็จะเกิดความเกลียดโกรธตามมาดังนั้นวันนี้ความเป็นมนุษย์ของเรานั้นอย่าไปฝืนธรรมชาติเราจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่จะเป็นหญิงเป็นชายก็ขอให้เราอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบคนชนบทอยู่แบบคนในเมืองอยู่แบบคนในประเทศไทยอยู่แบบคนต่างชาติก็เรียกว่าธรรมชาตินั้นเขารู้หน้าที่ของเขาในความเป็นธรรมชาติความสมดุลของธรรมชาติดินน้ำลมไฟอากาศเนี่ยเขาจะปรับตัวเป็นความสมดุลคนคนหนึ่งอยู่กับคนคบกับคนไม่ได้เข้ากับคนไม่ได้อะไรก็เกลียดชังไม่ถูกใจเรียกว่าเห็นแต่ข้อผิดพลาดของคนที่อยู่ใกล้ชิดกันเราดูได้จากธรรมชาติคนเรานั้นท่านถ้าจะมองว่ามนุษย์เกิดมาเราก็พูดว่าชาติพันธุ์ชายหญิงผสมพันธุ์กันเป็นชาติพันธุ์
เราก็ดูได้จากคนและสัตว์คำว่าสิ่งที่ผสมพันธุ์กันนั้นเกิดมาจากน้ำที่ไม่สะอาดก็คือที่ผสมพันธุ์กันระหว่างชายหญิงบางคนก็มองว่าเรานี่ประเสริฐเลอเลิศเหลือเกินจริงๆก็เกิดมาจากชาติพันธุ์ที่ผสมพันธุ์กันมีทั้งกลิ่นที่ไม่สะอาดน้ำที่ไม่สะอาดที่ผสมพันธุ์กันระหว่างชายหญิงที่มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองแต่การที่จะได้จิตใจที่ใสสะอาดก็ต้องมาแก้ไขที่เรียกว่ากิริยามารยาทการอบรมสั่งสอนธรรมชาตินั้นเขาก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเราเห็นได้จากแม่น้ำลำคลองเคยมีน้ำไหลหมุนเวียนไม่ขาดสายธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปคนที่ตัดไม้ทำลายป่าก็ไม่มีต้นไม้รักษาอุ้มน้ำไว้ในยอดดอยต้นน้ำลำธารก็แห้งฉันใดด้วยข้อเปรียบเทียบนี้เราจะมีที่อยู่อาศัยจะเป็นวัดวาอารามจะเป็นอาคารบ้านเรือนเราอยู่กับแท่งปูนสูงไม่มีต้นไม้ใบหญ้าไม่มีสิ่งที่อยู่โดยรอบเป็นธรรมชาติเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับท่านผู้ฟังไม่ว่าจะท่านอยู่บนแท่งปูนบนตึกบนโรงแรมบนคอนโดบนอาคารที่เราเรียกว่าอยู่กันในส่วนของคนในตัวเมืองในกรุงในที่เจริญส่วนคนที่อยู่ตามชานเมืองตามริมแม่น้ำลำคลองหรืออยู่บนยอดดอยแบบธรรมชาติเราจะเห็นกฎแห่งธรรมชาติที่สอนเราโดยธรรมชาติตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกเป็นเวลากลางวันค่ำมืดจนเป็นเวลากลางคืนหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ธรรมชาติก็สอนคนเราจะไปมีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนแค่เราเข้าใจสัจจะสองอย่างในความเป็นมนุษย์หรือความเป็นสัจธรรมของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายที่เขายกย่องเชิดชูกันในเรื่องวรรณะว่าเป็นวรรณะกษัตริย์ก็เป็นเรื่องของการสมมุติว่าเป็นวรรณะกษัตริย์ในยุคใดในสมัยใดกษัตริย์ประพฤติตัวประพฤติตนไม่อยู่ในทศพิธราชธรรมไม่เป็นที่ยอมรับไม่เป็นที่เลื่อมใสวรรณะกษัตริย์ก็ถูกเหยียบย่ำเพราะว่ามีความประพฤติไม่ดีดังนั้นฐานะการสมมุติว่าเป็นกษัตริย์ก็ไร้ค่าไร้ราคาไม่มีความหมายไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ชาติใดนี่เป็นวรรณะในสี่วรรณะจากอินเดียถ้าเรามองเห็นเขายกย่องวรรณะกษัตริย์ก็การวางตัววางตนในสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลของวรรณะสูงแล้วทำไมเขายกย่องวรรณะพราหมณ์ก็ถือว่าพราหมณ์นั้นปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเป็นแบบเป็นอย่างเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าพระคุณเจ้าตามวัดวารามต่างๆปฏิบัติตามในเสขียวัตรปฏิบัติตามหลักพระธรรมพระวินัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ศรัทธาประชาชนพี่น้องชาวพุทธก็ศรัทธาเริ่มใสเข้าไปวัดไหนเข้าไปกราบพระพุทธปฏิมากรประจำวัดเข้าไปในบริเวณวัดเจอพระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมก็มีข้อวัดปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่น่าเลื่อมใสวันนี้สมมุติสัจจะเขาสมมุติให้เป็นพระภิกษุสามเณรจะต้องทำหน้าที่อย่างไรในศรีราจารวัดที่ตนเองเป็นวัดปฏิบัติความงามของพระภิกษุสามเณรก็อยู่ที่ศีลวัดคือมีศีลชาวบ้านก็เช่นเดียวกันแค่มีศีลห้ารักษาตัวรักษาตนเข้มงวดตัวเองด้วยการมีศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์เป็นนาจินไม่ลักทรัพย์เป็นนาจินไม่เสพกามผิดเป็นนาจินไม่กล่าวคำเท็จเป็นนาจินไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็เสพยาเสพติดเป็นนาจินเช่นนี้ศีลห้าข้อ5ประการก็เราดูจากธรรมชาติเขาก็หมุนเวียนไปต้นไม้นั้นมีทั้งใบอ่อนใบแก่ใบเหลืองใบที่หมดอายุต้นไม้ที่เกิดจาก
ต้นเล็กๆใหญ่โตเป็นต้นไม้ใหญ่มีรากแก้วมีความมั่นคงก็เหมือนกันกับคนเราเนี่ยที่มีชีวิตเติบโตในท่ามกลางของความที่เป็นเรื่องที่เราไปยึดมั่นกันมากเกินไปสมมุติสัจจะสมมุติว่าเป็นพระราชาเราก็ถ้าใครไม่ยกย่องไม่เทิดทูนก็มองคนที่ไม่ยกย่องไม่เทิดทูนว่าเป็นคนวรรณะต่ำคงเป็นไปไม่ได้เพราะเรื่องสมมุติว่าเป็นวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะสูตรจะเป็นคนจนคนรวยก็เป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่จีรังยั่งยืนวันนี้สิ่งที่เป็นปรมัตถสัจจะความจริงก็คือสิ่งที่เรายอมรับในส่วนที่เราไปศึกษาในอนัตตลักษณสูตรก็คืออนัตตลักษณสูตรนั้นสอนความเป็นพระไตรลักษณ์รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นของไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ดังนั้นความเป็นอนัตตานั้นจะไม่มีตัวตนปรากฏคือทั้งรูปทั้งนามก็ไม่ใช่ตัวตนจะเป็นสมมุติสัจจะสมมุติว่าเป็นพระราชามหากษัตริย์ก็เป็นเรื่องสมมุติตายแล้วก็แล้วไปเหมือนกันในปัจจุบันสถาบันพระศาสนาก็ยกย่องว่าเป็นสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระราชาคณะชั้นนั้นชั้นนี้เป็นพระครูเป็นมหาปรริญญาเป็นอะไรต่ออะไรตำแหน่งหน้าที่การงานก็สมมุติกันไว้อย่างนี้บางประเทศก็ไม่มีเรื่องราวเหล่านี้กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่มีสมณศักดิ์ไม่มีสมณศักดิ์แต่เราได้เข้าใจความจริงเรื่องของสัจจะ2 ข้อ 2 ประการว่าเราได้นึกถึงความตายเราก็จะเข้าถึงปรมัตถสัจจะได้แต่ถ้าอย่างเราสมมุติว่าเราตายถ้าไม่ได้จัดงานพระราชทานเพลิงศพก็ไม่สมเกียรติกับผู้ตายและญาติผู้ตายอย่างนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติกันทั้งนั้นนะครับศพคือคนตายก็สมมุติว่าสิ้นลมหายใจจะเอาไปเผาไปฝังไปฌาปนกิจหรือจะไปทำอย่างใดก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่มีวิญญาณคือผู้ที่ทิ้งร่างไว้ไปปราศจากแล้วในโลกใหม่ในยุคใหม่ของทางได้มีผู้เสียสละร่างให้ในขณะที่ตายลงไปเรียกว่าบริจาคอุทิศร่างกายให้เป็นอาจารย์ใหญ่กับนักศึกษาแพทย์นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักศึกษาแพทย์จะใช้ชีวิตคนตายนั้นเป็นอาจารย์ใหญ่สอนในเรื่องของการที่จะศึกษาจะทำอะไรต่ออะไรมากมายดังนั้นวันนี้หลายคนจะต้องมาปรับต้องเข้าใจเรื่องของดินน้ำลมไฟและวิญญาณธาตุที่มีอยู่ในตัวตนของเราว่าเราก็กลายเป็นทุกข์จิตใจเป็นทุกข์จะอยู่อย่างไรอย่าทำตัวให้อยู่ยากลำบากมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาคนเราก็คบค้าสมาคมกันก็เจอเห็นหน้าค่าตากันก็จะต้องใส่ใจร่างกายตนเองและคนที่อยู่รอบข้างด้วยเลือดก้อนเล็กๆที่เกิดขึ้นในท้องของแม่วันหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาเป็นลูกหญิงลูกชายเจริญเติบโตมาเป็นตัวเป็นตนโตมากก็คลอดออกมาจากท้องแม่ก็สมมุติกันว่าเกิดคลอดตั้งครรภ์แล้วก็คลอดแท้จริงการเกิดก็คือการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะที่ทนได้ยากไปสู่ความเป็นจริงก็เมื่อคลอดออกมาแล้วเลือดก้อนเล็กๆที่เติบโตมาเป็นเด็กนอนแบเบาะหัดกินหัดพูดหัดคลานหัดนั่งหัดนอนหัดรับสัมผัสจากโลกใบใหญ่นอกครรภ์ของแม่พึ่งพาตนเองมีมากขึ้นตามลำดับเขาก็ต้องกินเองดื่มเองหัดเดินเองและก็ได้คิดเองทำเองอย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างก็เป็นเรื่องของการที่โตขึ้นมาอีกหน่อยก็หัดเดินเองวิ่งเองวินาทีแรกที่เขาเดินเองได้โดยที่ไม่มีคุณแม่หรือคุณพ่อหรือใครประคองเป็นวินาทีแห่งความสุขของเด็กที่ช่วยเหลือตนเองได้วันนี้ทุกท่านอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 จะต้องช่วยเหลือตนเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเจลล้างมือ
วัดอุณหภูมิกินของร้อนช้อนกลาง แล้วก็คำว่าห่างทางสังคมนั้นก็อยู่ร่วมกันได้แต่ไม่ได้คลุกคลีกัน แล้วก็ไม่มีเชื้อโรคที่จะติดต่อกันทางสถานการณ์โควิด -19 วันนี้เรากำลังเดือดร้อนจากโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนก็ต้องแก้ไขเหตุเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นทุกคนทุกรูปทุกนามก็จะดับทุกข์ได้จากสถานการณ์โควิด -19 ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือจะทำการใดๆตามหลักการอนามัยโลกหลักการสาธารณสุขของแต่ละประเทศช่วยเหลือกันพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทุกรูปทุกนามสวัสดีครับสารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567 ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวีพระเจ้าติโลกราชพระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอิ่นแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี 521064750 สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่ 0818815690 ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากันเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพาซ่าบัญชีเลขที่ 66197074775 ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุเนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไว้ที่วัดรอมพระเจ้าตองอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนขนาดหน้าตักกว้าง16นิ้วประดับด้วยเพชรพลอยผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพาซ่าบัญชีเลขที่ 661-9-70747-5 ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดสาธุสาธุสาธุขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี 79800274865 ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถาม
รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาพปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรได้รับปริศนาธรรมที่กล่าวไว้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังผู้เป็นบัณฑิตเป็นปราชญ์ที่ควรรู้ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งมนุษย์ที่เป็นเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมยักษ์ก็นำสืบทอดถ่ายทอดกันให้เราได้รับรู้รับทราบกันวันนี้และวันหน้าคำสอนคำเตือนโบราณอาจารย์บัณฑิตว่าปริศนาธรรมข้อแรกทองแท่งจะไร้ค่าก็มีความหมายว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจะมีคนสนใจศึกษาก็เหลือน้อยเต็มทีผู้คนจะไม่เห็นคุณค่าทั้งพระสงฆ์สามเณรและฆราวาสก็เบื่อหน้าหนีพระธรรมคำสอนกับทั้งผู้คนก็ไม่นิยมเข้าวัดฟังธรรมเห็นวัดเป็นสถานที่ไม่น่าอภิรมย์เข้าวัดเพื่อไปเที่ยวแต่ไม่เห็นเนื้อแท้ของทองคำส่วนปริศนาข้อที่สองพระปฏิมาเป็นกากปุกก็มีความหมายในยุคปัจจุบันและในอนาคตว่าผู้คนจะมองว่าเป็นเพียงรูปเคารพเป็นเพียงอิฐหินดินปูนเป็นของประดับเริ่มไม่เคารพพระพุทธรูปและเริ่มเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้นกับทั้งมองว่าเป็นแค่วัตถุสิ่งของปริศนาข้อที่สามกรากเกลื่อนจะเพิ่มพูนก็มีความหมายในปัจจุบันและอนาคตว่าความชั่วเลวทรามของผู้คนและความมีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดจะเริ่มลุกลามแผ่ขยายมากขึ้นกับทั้งความหยาบกระด้างและความมีนิสัยเถื่อนถอยของผู้คนจะลุกลามเป็นเหมือนกรากเกลื่อนที่ติดต่อกันได้จากพฤติกรรมเรียนแบบกันจะปรากฏให้เห็นจนดาดเดินไปทุกแห่งปริศนาธรรมข้อที่สี่พระพิรุณจะซบเซาก็จะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบันและในอนาคตว่าน้ำจิตน้ำใจของผู้คนในสังคมจะเหือดแห้งมากขึ้นจะมีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้กับทั้งฟ้าฝนก็จะแห้งแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลปริศนาธรรมข้อที่ห้าผ้าเหลืองจะโดนย่ำก็มีความหมายว่าผู้คนในปัจจุบันและในอนาคตนั้นผู้คนจะไม่กลัวบาปกลัวกรรมเมามันกับการติเตียนดูหมิ่นดูแคลนพระสงฆ์กับทั้งพระสงฆ์สามเณรก็ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรมไม่เคารพรักธรรมนิยมใช้ผ้าเหลืองแสวงหาลาภจะหาผู้มีศีลมีธรรมก็เหลือน้อยปริศนาธรรมข้อที่หกตะกรวดดำจะเป็นเจ้าก็มีความหมายว่าคนในปัจจุบันและในอนาคตคนในตระกูลต่ำคนมีจิตใจต่ำทรามเมื่อเป็นใหญ่ครองอำนาจก็จะหลงในอำนาจหลงในอำนาจเหลิงในอำนาจจนพาบ้านเมืองเสียหายพาองค์กรเสียหายกับทั้งกินเงินหลวงไม่อายชาวบ้านคาบไปกินต่อหน้าต่อตาไม่เกรงกลัวคนเห็นปริศนาธรรมข้อที่เจ็ดดอกตูมโรยแต่เช้าก็มีความหมายว่าในปัจจุบันและในอนาคตเด็กผู้หญิงเริ่มมีคู่ตั้งแต่อายุน้อยยังไม่โตเป็นสาวก็เที่ยวหาคู่นอนปทุมยังไม่เป็นฐันก็ได้เสียกันแล้ว
กับทั้งเอาใจออกห่างพ่อแม่แก่แดดทั้งที่ยังเช้าอยู่ปริศนาธรรมข้อที่ 8 หมาหัวเน่าพึ่งจะตอมก็มีความหมายว่าผู้คนในปัจจุบันและในอนาคตนั้นคนไม่ดีคนเนรคุณคนชั่วแต่สังคมจะยกย่องชมเชยหรือว่าชื่นชมกับทั้งเชื่อคำพูดคำปดมดเท็จของคนเหล่านี้ดุจพึ่งตอมกลิ่นพะพุทธมามกะมีพระไว้ในดวงใจไม่มัวหลงไหลสิ่งใดแม้มาล่อลวง ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50200 หมายเลขโทรศัพท์ 0818815690 052000636-7พุทธมามกะมีพระไว้ในดวงใจไม่มัวหลงไหลสิ่งใดแม้มาล่อลวงไม่ไปพันผูกอบายมุขทั้งปวงก้าวได้ลุล่วงผ่านพ้นจากคนตั้งใจถือครอบครัวเป็นหลักครองรักคู่ครองคนเดียวมั่นคงแน่นเหนียวรักเดียวเพียงพออุ่นอายขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังดังหลายทุกท่านทุกคนวันนี้อาตมาภาพตุเจ้าวัดหนองตองห่างดงจังหวัดเชียงใหม่ก็นำรายการปกิณกะแห่งธรรมะมาพบมาปะกับญาติกับโยมอีกเช่นเคยตามปกติทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทุกวันในสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านทั้งหลายได้ไหว้พระสวดมนต์แบบย่อๆเพราะทำแล้วมันทำให้จิตใจบริสุทธิ์สะอาดมีความสุขอย่างบอกบรรทุกตอนนี้ไปเรามาไหว้พระรัตนตรัยเดี๋ยวสวดมนต์พอสมควรและฟังธรรมะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพระพุทธสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบพระธรรมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบพระสงฆ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัทธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติยันตุนิมิตตังอะบะมังคะลัญจาโยจามะนาโปสักขุนัสสะสัทโธปะปะกะโอโตโสปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเบติตโพวินยูหิติยันตุนิมิตตังอะวะมังคะลัญจาโยจามะนาโพสักขุนัสสะสัทโธปะปะกะโอโตโสปินังกะกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติยันตุนิมิตตังอวะมังคลัญจาโยจัมมานาโพสักขุนัสสะสัทโธปะปะกะโอโตโสปินังอะกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุยะโตหังภะคินิอริยยะชาติยะชาโตนาปิชานามิสันจิจาปันนังชีวิตาวุโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโอตุสัพพตาเตโอตุโสติขัพพัสสะป
ชังโฆสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจัตตถาปะเรสัมมาทุเปกขโพชังคาสัตติติสัพพทักษินามุนินาสัมมาทัคขตาปวิตาปะอุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิญาเกเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโทโมกขันลานันจักกัสสปังคิลานิตุกิเตติสวาโพชังเกสัตตะเตสัญญิเตจะตังอภินันติตวาโรคมุตจิงจุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาเอกทาตัมมราชาปิเคลันเยนะปิปิริโตจุนดาเตเลนะตัญญิวาปันนาเปตวานาสัทรังสมุติตวาจะอาปาตาตัมหาพุทธสิทานาโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาปะอินาเตจะอาปาตาทินันนัมปิมะเอสินังมัคคะอัตตกิเลสวาปัตตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทาภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตโดยบทสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสาธยายมนต์บทชังฆปริตบทศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ด้วยจิตอันตั้งมั่นเป็นสมาธิอาตมภาพขอปัญจกปัญใจเหล่าทหารทั้งหลายที่ป้องกันชายแดนแคล้วคลาดจากภัยพิบัติอันตรายต่างๆอย่าได้มากำมากายรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินไทยเจริญพรขอปัญโชคปัญใจอำนวยอวยพรแก่ญาติแก่โยมเท่าแก่หนุ่มกำใจยิงเด็กขาแม้แต่ตนข้าพเจ้าณโอกาสบัดนี้แม้นว่าภัยในคนใดกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งนอกกายในกายโรคร้ายขนาดไหนหมอยาบ่หายก็ขอคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บทโพชังคปริตกำจัดโรคภัยไข้เจ็บอันหนักหนาปาป้านเหล่านั้นอันตรธานกลับหายไปเพื่อมีสุขภาพพลามัยอันแข็งแรงประกอบไปโดยโจกปีเดือนวันโจกปีโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยาม
แม้นว่าเดินทางไปเหนือใต้ตรงออกเดินทางด้วยความปลอดภัยปราศจากอุบัติเหตุภัยอันตรายต่างๆมีชัยชนะมีโชคตึงขาไปและขากลับเป็นคนมีสติปัญญาไม่ตั้งอยู่ในความประมาทญาติโยมแล้วให้ทุกคนทุกท่านมีความปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงสำเร็จทุกประการอายุวันโนสุขังพลังกรมอุตุได้ประกาศบอกเสมอว่าระยะนี้ฟ้าฝนลงกระหน่ำอยู่มาลอยกระทงเดือนยี่เป็งเนี่ย จนว่าบางที่ได้งดงานบางที่ก็โชคดีแต่ว่านี่บางแห่งบางหนคนก็บตกละก็เลยได้ลอยกระทงกันวันเดือนยี่เป็งตกกันอยู่วันค่ำขึ้นหุ้งแต่ว่านี่ดีน้อยนับตั้งแต่ตะวันมาจนถึงปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ได้24 ชั่วโมงจะมาก็โชคดีบุญนักยมก็บุญนักบุญหลายเอาผ่านไปแหมเนาะ แต่1 วันละนะได้1 วันละแต่ว่านี่ญาติโยมท่านผู้ฟังหลังจากฉันเช้าแล้วประมาณ8 โมงปลายเจ้าหน้าที่กองบิน41ก็เอารถมารับไปที่กระทำบุญไปเจริญพุทธมนต์ไปเทศน์ซึ่งปราลบเหตุในการที่บันไดบูรณะซ่อมแซมอาคารต่างๆแล้วก็เป็นการกระทำบุญครบรอบปีญาติโยมตวาเปิ้นนิมนต์ตุเจ้าน้องทอง2อุปคุต4ย่างทอง3ถึงเวลาก็ไหว้พระและสวดพุทธมนต์สวดมนต์จบแล้วผู้จารการาธนากล่าวกำโอกาสเป็นทานแบบพื้นบ้านล้านนาประเคนวัตถุปัจจัยทายธรรมตลอดจนอาหารน้ำดื่มพระสงฆ์นั้นได้ฮือปอนต่อจากนั้นก็มาฉันเพลเรียบร้อยก็กลับวัดกลับว่าแต่ว่ามาถึงวัดเที่ยงปลายพอดีบังเอิญแต่ว่ามีงานข่าวดำที่วัดจะนำสรีระร่างกายไปตุ่มไปทอดไปเผากันตามประเพณีที่นิยมกันมาจนอยู่จนว่าค่ำมืดก็ไม่ได้ไปไหนแต่ว่านี้เตรียมงานปรับสถานที่หวงผ้าปักธงจัดที่เพราะวันนี้จะได้จัดพิธีถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถคือพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่วัดหนองทองเราจะเริ่มเวลาประมาณ9 โมงเป็นต้นไปภายนอกก็มีทางหน่วยงานราชการเทศบาลชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูคณะหมอแพทย์ต่างๆทั้งหลายท่านนายอำเภอปลัดอำเภอและญาติโยมทุกสารทิศต่างก็แสดงจิตมีความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันเป็นที่ฮักที่นับถือของหมู่เฮาปวงชนชาวไทยทุกหมู่ทุกเหล่าญาติโยมวันนี้นิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์15 ตนเทศนาธรรม1 ตนสวดอภิธรรม4สวดพุทธมนต์10
ต้องขอขอบใจต่อสาธุเจ้าครูบาเมียววัดปุ่นคงที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้5,000 กล่องบุญขอบใจต่อต้านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลหนองตองหรือคุณประดิษฐ์วณีสอนร่วมงานในวันนี้ 15,000 กล่องบุญเดี๋ยวก็จะได้นำลงทานมาโดยท่านนายกตำบลขันแก้วก็เอาโรงทานมาข่าวว่าเลี้ยงขนมเส้น และจะแต่งขนมครกตัวนอกจากนั้นต้องขออนุโมทนาต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนที่ร่วมกันจัดสถานที่ตัวว่าก็ดีอกดีใจเรียบร้อยไปฉะนั้นวันนี้นอกจากจะมีการสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแล้วเป็นวันเปิดสอบนักธรรมโทเอกเป็นวันแรกเพราะจะสอบตั้งแต่วันที่7ที่8ที่9ที่10ท่านทั้งหลายทุกเจ้าที่จะมาสอบตั้งเด่น79 ตนวันนี้เลี้ยงเข้าถึงคฤหัสถ์ถึงพระสงฆ์องค์เด่นที่รับนิมนต์ก็ดีจะได้เข้าสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอกก็ดีในวันนี้ก็จะเป็นการสอบธรรมเป็นวันเริ่มแรกตัวอย่างใดก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจต่อญาติต่อโยมทุกท่านทุกคนที่คอยให้กำลังอกกำลังใจติดตามฟังรายการธรรมะมาด้วยดีตลอดมีความเชื่อมั่นว่าญาติโยมมีหลักในการที่ปฏิบัติคือเฮาเชิดชูธรรมะและศีลเอาความหมายว่าศีลและธรรมนั้นทำให้คนเป็นคนดีทำให้คนในสังคมนี้นอกจากดีแล้วเป็นคนมีจิตใจงดงามเสียสละแต่ตั้งตัวตั้งตนอยู่ในความประมาทอย่างน้อยญาติโยมก็มีศีลนี่นะมันหอมหรอกศีลนั้นเป็นอาภรณ์นั้นประเสริฐท่านเป็นเปรียบไว้ว่าดอกไม้ดอกชนิดอันเป็นดอกไม้บานที่เป็นฤดูที่ยังความสุขอกสุขใจแก่คนทั้งหลายดอกไม้หลายอย่างหลายชนิดหลายสีบานสะพรั่งปวดสีกันและกลิ่นที่อยู่บนต้นก็ดีอยู่ตามดอกก็ดีบางอย่างนี่ก็หอมนักบางอย่างก็หอมน้อยบางอย่างก็บ่หอมเลยบางอย่างก็งามสีและกลิ่นหอมดอกงามสีงามญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายดูจิ้มลิ้มแม่เนาะบางต้นบางดอกงามตึงต้นงามตึงสีงามตึงใบงามตึงกลิ่นตัวเองบางอย่างนั้นก็หอมชั่วระยะเมื่อเจ้าบางอย่างเมื่อเจ้าบ่หอมก็ตอนบ่ายหมอก็ตอนค่ำตอนมืดบางดอกบางยิ่งเจ้าเวลาคืนฉะนั้นญาติโยมอันนี้เปรียบเทียบกลิ่นหอมของดอกไม้กลิ่นหอมของดอกไม้แต่ว่าดอกไม้เนี่ยมันไม่จีรังยั่งยืนหรอกบัดจ้าบัดนานมันก็เหี่ยวก็แห้งไปล่วงลงไปเมื่อมันล่วงลงไปราคาก็มีกลิ่นก็หายแซ่บหายซอยฉะนั้นท่านทั้งหลายคนที่มีศีลนั้น
เป็นคนที่มีกินคือตัวตนหอมไปตามลมหอมไปทุกสารทิศแม้แต่มีชีวิตอยู่ก็หอมตายไปแล้วก็หอมอย่างครูบาเจ้าจิตใจนะเหมือนก็ออกไม่ออกบางคนเนี่ยคนทั้งหลังยังกึดตึงนะมักจะได้ยินได้ฟังเขาพูดเสมอมาบ้างจะได้ก็คุยคนนั้นจะได้ไม่คุยคนนี้มีชีวิตอยู่ก็ละวัดละฟ้าชอบกินชอบทานชอบเทศฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนาปวดโรคผู้ห้องก็นำความเดือดร้อนความหายนะจะเกิดขึ้นกับสังคมคนนั้นคนนี้เป็นคนดีมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นลักเป็นโลภประโกงไผ่ประอุ้ยไม่อุ้ยนี่นะเป็นคนที่มีศีลมีความพึงพอใจในสามีภรรยาตัวเองประโกหกประตอแหลประอูกำหยาบประด่าคนนั้นบอกว่าคนนี้ประการสำคัญฝนเรื่องบ่ดื่มเหล้าบ่กินยาเสพยาอย่างกันญาติโยมบางคนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าศีลนี่ท่านทั้งหลายทำให้คนเฮานี่ตะกึดตึงหาแม้แต่เขามีชีวิตหรือเขาจากไปเพราะเขาจะมีแต่คุณงามความดีเท่านั้นพอพวงมาลัยดอกไม้หอมที่เปิ้นนำขายตำ4 แยก 3 แยก 2 แยกถนนหนทางเราอ่อนจะขายดอกมะลิเนี่ยห้อยเป็นพวงมาลัยคนที่มันชอบกินชอบอย่างเพื่อก็แวะซื้อนะแวะซื้อเพราะว่าดอกไม้นั้นมันดูเรียบร้อยและมีกลิ่นหอมตัวโดยเหตุอย่างนี้ญาติโยมพระอรหันตาทั้งหลายอริยสาวกเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้านั้นน่ะเพิ่นได้สรรเสริญศีลว่าเป็นอาภรณ์เป็นเครื่องประดับอันประเสริฐยิ่งกว่าเพชรนินจินดาประเสริฐยิ่งกว่าอาภรณ์เสื้อผ้าต่างๆที่ห้องบัจจัยมาประดับตัวประดับตนนั้นเพราะมันก็บ่อาจทำให้เฮานั้นแบบว่าตั้งกายวาจาใจของคนประดับได้งดงามถึงจะมีผ้าสีอะไรก็ตามมีกลิ่นหอมเนี่ยแต่สิ่งเหล่านั้นมันหอมได้บ่มื่นไม่ช้ามานานมันก็หายวับไปสู้คนมีศีลมันได้คนมีศีลนั้นศีลมันประดับบุคคลนั้นจะไปเหนือใต้ตรงออกจะไปไกลไปใกล้ก็ได้ชื่อว่าบ่ได้สร้างศัตรูแก่ตัวเองฉะนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนศีลอันว่าแปลว่าปกติกายวาจาใจเมื่อเขามีข้อศีลเป็นปกติก็บ่นำความเดือดร้อนดับนำความหายนะเกิดขึ้นกับภัยฉะนั้นบิณฑบาตขอญาติโยมทุกคนจงมีศีลอยู่ในจิตในใจของแต่ละท่านแต่ละคนเอาละอุจาไปมาเป็นเวลาเป่าสมควรอายุวันโอสุขังพลังพบกันใหม่ในโอกาสหน้าเจริญพร สารเพื่อการประชาสัมพันธ์โครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบโบสถ์วัดป่าแดงมหาวิหารมติคณะกรรมการบริหารวัดป่าแดงมหาวิหารครั้งที่ 4/2567
ได้เห็นชอบและอนุมัติให้ดำเนินโครงการใช้เงินบริจาคและเงินสะสมของวัดเพื่อพัฒนาปรับพื้นที่ของวัดป่าแดงมหาวิหารจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระเจ้าสามฝั่งแกนและพระเทวี พระเจ้าสิโรกราช พระเมืองแก้วและอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแดงมหาวิหารมีพระญาณคัมภีร์พระมหาสวามีโพธินันทะครูบาเจ้าศรีวิชัยพระอธิการอินแก้วอรินทโรครูบาอ่องขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามีเจตนาร่วมในข่าวครั้งนี้โอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพชื่อบัญชีวัดป่าแดงมหาวิหารเลขที่บัญชี 521-064-7501 สอบถามรายละเอียดเพื่อร่วมทำบุญได้ที่ 0818815690 ก็เป็นโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาปรับพื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โครงการนี้เริ่มดำเนินการท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมอนุโมทนาได้บุญได้กุศลได้ความดีโดยทั่วหน้ากัน เนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไว้ที่พุทธมณฑลอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ขนาดเท่าวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่ 66197077475 ขอให้ผลบุญตามตกให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดขึ้นสาธุสาธุสาธุ เนื่องด้วยศาสตราจารย์พิเศษท่านประเสริฐอยู่เจริญดีได้จัดสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไว้ที่วัดรอมพระเจ้าตองอำเภอป่าตางจังหวัดลำพูนขนาดหน้าตักกว้าง16นิ้วประดับด้วยเพชรพลอยผู้ใดสนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขามีโชคพลาซ่าบัญชีเลขที่ 661-9-70747-5 ขอให้ผลบุญตามส่งให้บรรลุมรรคผลนิพพานในเวลาอันควรและหากยังไม่ถึงนิพพานเพียงใดขอคำว่าไม่มีอย่าได้บังเกิดสาธุสาธุสาธุขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขาห้องอาบน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐานณวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวพื้นที่126ตารางเมตรจำนวน23ห้องประกอบด้วยห้องน้ำหญิง8ห้องห้องอาบน้ำ4ห้องห้องสำหรับผู้พิการ1ห้องห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา5ห้องโถปัสสาวะ3โถห้องอาบน้ำ4ห้องและห้องสำหรับผู้พิการอีก1ห้องท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำห้องขาตารางเมตรละ 10,000 บาทหรือตามกำลังเจตนาศรัทธาติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซางเลขที่บัญชี 798-00-274-865 ชื่อบัญชีวัดบ้านเราหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางไกลทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาพปกติและออนไลน์ได้บุญได้กุศลได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของพี่น้องสื่อสารมวลชนทุกแขนงสาขาทั้งสื่อไทยสื่อเทศในรอบ24ชั่วโมงวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรได้รับปริศนาธรรม
ที่กล่าวไว้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ผู้เป็นบัณฑิตเป็นปราชญ์ที่ควรรู้ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งมนุษย์มนุษย์ที่เป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ก็นำสืบทอดถ่ายทอดกันให้เราได้รับรู้รับทราบกันวันนี้และวันหน้าคำสอนคำเตือนโบราณอาจารย์บัณฑิตว่าปริศนาธรรมข้อแรกทองแท่งจะไร้ค่าก็มีความหมายว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจะมีคนสนใจศึกษาก็เหลือน้อยเต็มทีผู้คนจะไม่เห็นคุณค่าทั้งพระสงฆ์สามเณรและฆราวาสก็เบื่อหน้าหนีพระธรรมคำสอนกับทั้งผู้คนก็ไม่นิยมเข้าวัดฟังธรรมเห็นวัดเป็นสถานที่ไม่น่าอภิรมย์เข้าวัดเพื่อไปเที่ยวแต่ไม่เห็นเนื้อแท้ของทองคำส่วนปริศนาข้อที่สองพระปฏิมาเป็นกากปุกก็มีความหมายในยุคปัจจุบันและในอนาคตว่าผู้คนจะมองว่าเป็นเพียงรูปเคารพเป็นเพียงอิฐหินดินปูนเป็นของประดับเริ่มไม่เคารพพระพุทธรูปและเริ่มเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้นกับทั้งมองว่าเป็นแค่วัตถุสิ่งของปริศนาข้อที่สามกรากเกลื่อนจะเพิ่มพูนก็มีความหมายในปัจจุบันและอนาคตว่าความชั่วเลวทรามของผู้คนและความมีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดจะเริ่มลุกลามแผ่ขยายมากขึ้นกับทั้งความหยาบกระด้างและความมีนิสัยเถื่อนถอยของผู้คนจะลุกลามเป็นเหมือนกรากเกลื่อนที่ติดต่อกันได้จากพฤติกรรมเรียนแบบกันจะปรากฏให้เห็นจนดาษเดินไปทุกแห่งปริศนาธรรมข้อที่สี่พระพิรุณจะซบเซาก็จะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบันและในอนาคตว่าน้ำจิตน้ำใจของผู้คนในสังคมจะเหือดแห้งมากขึ้นจะมีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้กับทั้งฟ้าฝนก็จะแห้งแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลปริศนาธรรมข้อที่ห้าผ้าเหลืองจะโดนย่ำก็มีความหมายว่าผู้คนในปัจจุบันและในอนาคตนั้นผู้คนจะไม่กลัวบาปกลัวกรรมเมามันกับการติเตียนดูหมิ่นดูแคลนพระสงฆ์กับทั้งพระสงฆ์สามเณรก็ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรมไม่เคารพรักธรรมนิยมใช้ผ้าเหลืองแสวงหาลาภจะหาผู้มีศีลมีธรรมก็เหลือน้อยปริศนาธรรมข้อที่หกตะกรวดดำจะเป็นเจ้าก็มีความหมายว่าคนในปัจจุบันและในอนาคตคนในตระกูลต่ำคนมีจิตใจต่ำทรามเมื่อเป็นใหญ่ครองอำนาจก็จะหลงในอำนาจหลงในอำนาจเหลิงในอำนาจจนพาบ้านเมืองเสียหายพาองค์กรเสียหายกับทั้งกินเงินหลวงไม่อายชาวบ้านคาบไปกินต่อหน้าต่อตาไม่เกรงกลัวคนเห็นปริศนาธรรมข้อที่เจ็ดดอกตูมโรยแต่เช้าก็มีความหมายว่าในปัจจุบันและในอนาคตเด็กผู้หญิงเริ่มมีคู่ตั้งแต่อายุน้อยยังไม่โตเป็นสาวก็เที่ยวหาคู่นอนปทุมยังไม่เป็นถันก็ได้เสียกันแล้วกับทั้งเอาใจออกห่างพ่อแม่แก่แดดทั้งที่ยังเช้าอยู่ปริศนาธรรมข้อที่แปดหมาหัวเน่าพึ่งจะตอมก็มีความหมายว่าผู้คนในปัจจุบันและในอนาคตนั้นคนไม่ดีคนเนรคุณคนชั่วแต่สังคมจะยกย่องชมเชยหรือว่าชื่นชมกับทั้งเชื่อคำพูดคำปดมดเท็จของคนเหล่านี้ดุจพึ่งตอมกลิ่นพมรอันหอมปริศนาธรรมข้อที่9บุปผาจะเป็นหมันก็มีความหมายถึงผู้คนในปัจจุบันและในอนาคตว่าส่วนคนดีนั้นผู้คนจะพากันด่าสาดเสียเทเสีย
จนแทบแทรกแผ่นดินหนี คนทำดีคนจะไม่เห็นค่าทำความดีกลับถูกต่อว่าจนต้องแอบทำดีเท่าไหร่ไม่มีคนเห็นแต่คนจะกลับนิยมชื่นชมคนมีอำนาจคนมีเงินว่าเป็นคนน่ายกย่องปริศนาธรรมข้อที่ 10คืนและวันจะสั้นเข้าก็มีความหมายว่าผู้คนในปัจจุบันและในอนาคตผู้คนจะเพลิดเพลินไปกับการเสพสิ่งบันเทิงกินเที่ยวช้อปปิ้งเล่นโซเชียลจนเวลาในแต่ละวันผ่านไปจนไม่รู้วันรู้คืนและวิถีชีวิตที่ทำงานแลกเงินจนหมดเวลาไปกับการงานไม่มีเวลาพูดคุยกับใครในครอบครัวเวลาในครอบครัวก็จะสั้นลงไปด้วยปริศนาธรรมข้อที่ 11นกน้อยจะลืมเหย้าก็มีความหมายถึงผู้คนทั้งหญิงชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันและในอนาคตก็ตามคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่คนสมัยใหม่จะลืมพ่อลืมแม่และลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตนกับทั้งลืมวัฒนธรรมประเพณีของตนรากเหง้าของตนปริศนาธรรมข้อที่ 12โคถึกเท่าจะวังเวงก็มีความหมายถึงหญิงชายในปัจจุบันและในอนาคตพูดถึงคนเฒ่าคนแก่จะถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังขาดลูกหลานดูแลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปริศนาธรรมทั้ง12ข้อขยายเนื้อความจะเกิดเหตุการณ์ในปัจจุบันและในอนาคตข้อแรกทองแท่งจะไร้ค่าข้อที่2พระปฏิมาเป็นกากปูนข้อที่3กรากเกลื่อนจะเพิ่มพูนข้อที่4พระพิรุณจะซบเซาข้อที่5ผ้าเหลืองจะโดนย่ำข้อที่6ตะกรวดดำจะเป็นเจ้าข้อที่7ดอกตูมโรยแต่เช้าข้อที่8หมาหัวเน่าพึ่งจะตอมข้อที่9บุปผาจะเป็นหมันข้อที่10คืนและวันจะสั้นเข้าข้อที่11นกน้อยจะลืมเหย้าข้อที่12โคถึกเท่าจะวังเวงก็เป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นได้ฟังปราชญ์บัณฑิตจากโบราณจนถึงปัจจุบันและจะต่อเนื่องไปในอนาคตปริศนาธรรมเหล่านี้นำมาถ่ายทอดเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้รู้ได้เข้าใจจะปรับเปลี่ยนและรู้เท่าทันเหตุการณ์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอย่างไรขอความเป็นสิริมงคลจากการเข้าใจปริศนาธรรมและปรับตัวปรับกายปรับใจปรับความประพฤติโชคดีมีสุขทุกรูปทุกนามทำนายของคนเฒ่าบ่เก่าเปิ้นได้พยากรณ์ไว้ว่าต่อไปเบื้องหน้าบัดแดงลายจะขึ้นกลางจ้างสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมสาระวันนี้แบ่งปันชวนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมรับฟังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมไม่กลับมาก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นภัยเป็นอันตรายผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่งของท่านผู้ฟังซึ่งมีสติปัญญาบารมีดีอยู่แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพิจารณานำเสนอแนวทางสิ่งดีๆช่วยกันนะครับเพราะว่าพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งวันนี้ถ้าเราหันหน้าเข้าหากันที่จะมาช่วยกันคิดพิจารณาสิ่งดีๆงามๆโลกนี้ก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่น่าชมเชยไม่ต้องมาตึงเครียดกับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคที่พระองค์ก่อนจะตรัสรู้ก็แสวงหาโมฆะธรรมเป็นสิทธัตถะราชกุมารเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่กรุงกบิลพัสพระเจ้าสุโธทนะและพระมารดารวมไปถึงพระญาติวงศ์ทั้งหลายก็มุ่งหวังจะให้พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองบ้านครองเมืองเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแต่ในบุญญาบารมีของพระองค์ได้ปรารถนาโพธิญาณ
ที่จะขนสัตว์หรือสัตว์ออกจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายไปในวัฏสงสารน้อยใหญ่มายาวนาน20 อสงไขยแสนมหากัปทั้งที่นึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็คือพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รอการเวลาสร้างบารมี30 ทัศจนเต็มเปี่ยมสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่การสร้างบารมีในส่วนของปัญญาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ยังมีส่วนที่สองก็คือศรัทธาธิกะผู้ยิ่งด้วยศรัทธา40 อสงไขยแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในอดีตและสุดท้ายก็คือวิริยาธิกะสัมมาสัมโพธิญาณสร้างบารมี80 อสงไขยแสนมหากัปนึกอยู่ในใจประกาศออกมาและได้รับการพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตบุคคลที่สร้างพุทธบารมีเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังจะต้องท่องเที่ยวเวียนเกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเวียนเกิดเวียนตายเวียนตายเวียนเกิดหมุนเวียนอยู่ไม่จบไม่สิ้นจะเป็นใน31 ภพ 31 ภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายแต่เดรัจฉานในอบายภูมิทั้ง4มาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา6 ชั้นชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีชั้นปรนิมมิตาวสวดีสวรรค์6 ชั้นแล้วก็รูปภพ16 ชั้นอรูปภพอีก4 ชั้นก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เรียกว่าเกิดแล้วก็ตายคือบางภพบางภูมินั้นที่เกิดโดยโอปปาติกะไม่มีแก่ไม่มีเจ็บนะครับมีแต่ตายเกิดตายอย่างเช่นสวรรค์เนี่ยเกิดก็เป็นทิพย์ตายก็เป็นทิพย์ฌานที่เป็นรูปพรหมก็หมดฌานเสื่อมก็ตายจุติคือตายปฏิสนธิสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒน์สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารธรรมวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาบอกผ่านบอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันเรื่องราวต่างๆที่เราหลายคนหลายท่านได้ศึกษาได้นำมาสู่การประพฤติปฏิบัติเป็นหลักธรรมที่ได้นำเสนอไปบ้างแล้วในส่วนของพระไตรปิฎกเท้าก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อความโกรธที่คิดอฆะด้วยการเจริญวิปัสสนาทำให้มรรคทั้ง4เกิดขึ้นทำการประหารกิเลสอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนต้นไม้ก็ดีอยู่ในเรือนร่างเรียกว่าเรือนว่างเปล่าก็ตามพิจารณาเห็นดังนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวงธรรมเป็นที่สละคืนซึ่งกิเลสทั้งปวงธรรมที่เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาความทยานอยากธรรมที่เป็นการสำรอกเครื่องเศร้าหมองโดยดับกิเลสและกองทุกข์ได้ส่วนสัญญาข้อที่7นิโรธสัญญากำหนดความดับที่เป็นตัวอริยผลก็คือโสดาปัตติผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผลว่าเป็นธรรมอันสงบประณีตอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ใน
เรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตธรรมที่เป็นที่ระงับของสังขารทั้งปวงธรรมเป็นที่สละคืนซึ่งกิเลสทั้งปวงธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งความอยากธรรมเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์นี่ชื่อว่านิโรธสัญญาดับความจำที่เรียกว่าดับส่วนข้อที่8สัพพะโลเกอนัพพิรตสัญญาก็กำหนดหมายว่าไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ละอุบายคือตัณหาความอยากทิฏฐิที่เป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดและอุปาทานการยึดมั่นในโลกนี้อันเป็นเหตุให้ตั้งมั่นถือมั่นและเป็นอนุสัยนอนเนื่องในจิตใจของคนและสัตว์ย่อมงดเว้นไม่ถือมั่นนี่เป็นสัพพะโลเกอนัพพิรตสัญญาส่วนสัญญาข้อที่9สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาก็กำหนดหมายความไม่มีไม่น่าปรารถนาในสังขารอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอาย่อมเกลียดชังในสังขารทั้งปวงชื่อว่าสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาสัญญาข้อที่10อานาปานสติสติที่กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างก็ดีนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าเธอเป็นผู้มีสติหายใจเข้าเป็นผู้มีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นย่อมกำหนดรู้กายคือลมหายใจเหล่านี้หายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้กำหนดรู้กายทั้งปวงหายใจออกก็ย่อมศึกษาว่าจะระงับกายสังขารคือลมหายใจหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะระงับกายสังขารหายใจออกก็กำหนดลมเข้าลมออกนั่นแหละครับท่านผู้ฟังย่อมศึกษาจะกำหนดรู้เมื่อปีติเกิดความอิ่มใจเกิดหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะกำหนดรู้ปีติที่หายใจออกและหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะกำหนดรู้จิตตสังขารหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะกำหนดรู้จิตตสังขารหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะระงับจิตตสังขารหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะระงับจิตตสังขารหายใจออกย่อมศึกษากำหนดรู้จิตหายใจเข้าย่อมศึกษากำหนดรู้จิตหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะยังจิตให้บันเทิงในการหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะยังจิตให้บันเทิงในการหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะตั้งจิตให้มั่นหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะตั้งจิตให้มั่นหายใจออกย่อมศึกษาจะเปลื้องจิตหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเปลื้องจิตหายใจออกก็ย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นของไม่เที่ยงหายใจเข้าย่อมศึกษาเป
เป็นผู้พิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยงหายใจออกก็ย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัดหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นการคลายกำหนัดหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นความดับสนิทหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาโดยการดับสนิทหายใจออกย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความสลัดคืนหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจะเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความสลัดคืนหายใจออกเมื่อพระอานนท์ได้เรียนสัญญา10 ประการจากพระพุทธองค์แล้วได้นำไปแสดงให้พระคิรินะซึ่งเป็นพระป่วยก็คือพระคิริมานนท์ได้ฟังเมื่อพระคิริมานนท์ได้ฟังแล้วก็หายจากอาพาธในทันทีก็เป็นที่มาของอาพาธสูตรพระสุตตันตปิฎกก็มีข้อความที่สอนกันที่เป็นพุทธโอสถที่เราพูดกันอยู่เสมอว่าพุทธโอสถคำสอนธรรมโอสถคือธรรมะคำสอนทั้งพุทธโอสถที่เป็นยาโดยคำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมโอสถที่เป็นคำสอนโดยพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นก็เราหลายคนหลายท่านก็ย่อมจะรู้จะเข้าใจถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่เป็นพุทธโอสถดังที่ผู้ดำเนินรายการนำคำสอนพุทธโอสถที่พระอานนท์ได้เรียนจากสำนักพระพุทธเจ้าเพื่อไปแสดงกับพระคิริมานนท์ซึ่งในขณะนั้นก็เจ็บป่วยไม่สบายหายจากการเจ็บป่วยได้ด้วยสัญญา10 ข้อ 10 ประการโดยย่อๆนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งที่นำมาเสนอส่วนตอนที่48ก็พูดถึงภริยา7 ประเภทสุชาดาในภริยา7 จำพวกนี้เธอเป็นภริยาจำพวกไหนหม่อมฉันขอเป็นภริยาผู้เสมอด้วยทาสีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรื่องเล่าตอนที่48นี้ครั้งนั้นในช่วงเวลาเช้าพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปยังนิเวศของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดแล้วในขณะนั้นคนในบ้านของท่านเศรษฐีกำลังส่งเสียงอื้ออึงอยู่ท่านเศรษฐีได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้นถวายบังคมแล้วได้นั่งอยู่ที่ควรข้างหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามเศรษฐีว่าขหบดีเหตุไรหนอคนในบ้านของท่านจึงส่งเสียงอื้ออึงเหมือนชาวประมงแย่งปลากันท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีได้กราบทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องเกิดจากนางสุชาดาและนางสุชาดาคนนี้ข้าพระองค์ได้ขอมาเป็นลูกสะใภ้นางไม่เชื่อถือแม่ผัวพ่อผัวสามีและแม้แต่พระผู้มีพระภาคเจ้านางก็ไม่สักการะเคารพนับถือบูชาพระเจ้าค่าลำดับนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสเรียกนางสุชาดานางสุชาดาได้ออกมาเข้าเฝ้าถวายบังคมแล้วได้นั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระพุทธองค์จึงได้ตรัสถามว่าสุชาดาภริยาของบุรุษนั้นมี7 จำพวกคือ 1. วัฏกาภริยาเหมือนเพชฌฆาต 2. โจรภริยาเหมือนโจร 3. อัยกาภริยาเหมือนนาย 4. มาตาภริยาเหมือนแม่ 5. ภัคคินีภริยา
ภรรยาเหมือนพี่สาวหรือน้องสาว 6. สักขีภรรยาภรรยาเหมือนเพื่อน 7. ทาสีภรรยาเหมือนทาสคนรับใช้ สุชาดาในภรรยา7จำพวกนั้นเธอเป็นภรรยาอยู่ในจำพวกไหน นางสุชาดากราบทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระผู้มีพระภาคโปรดจำหม่อมฉันว่าเป็นภรรยาของสามีผู้เสมอด้วยทาสีพระเจ้าข้าก็เป็นที่มาของภริยาสูตรพระสุตตันตปิฎกอมตันทะโทจะโสโหติโยธรรมมนุษสาสติ ผู้ใดสั่งสอนธรรมผู้นั้นชื่อว่าให้สิ่งที่ไม่ตายนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการนำพระสุตตันตปิฎกโดยย่อๆมาเสนอในช่วงแรกก็พูดถึงสัญญา10ที่พระนนท์เรียนจากสำนักพระพุทธเจ้าไปแสดงกับพระกิริมานนท์ก็หายจากอาพาธและในตอนที่2ภรรยาสูตรนั้นก็ถือว่านางสุชาดาเป็นภรรยาดุจดังทาสครับเพราะว่าไม่แสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ในดุจที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรต่างๆแต่ว่าขาดความเคารพก็ทำให้นางสุชาดานั้นเป็นภรรยาในส่วนที่เรียกว่าจำพวกที่เป็นภรรยาของสามีผู้เสมอด้วยทาสคือต่ำสุดนะครับก็เป็นเรื่องราวนำพระสุตตันตปิฎกโดยย่อๆจากทั้งสองสูตรพุทธโอสถและก็ภริยาสูตรมาเสนอผมเกษตรเพชรสำริดนำเรื่องราวเหล่านี้มาประเทืองปัญญาสร้างปัญญาบารมีกับท่านผู้ฟังหวังว่าคงจะได้สัญญา10หลุดพ้นจากความเจ็บป่วยอาพาธจะได้เป็นภรรยาที่ดีที่เลอเลิศประเสริฐของสามีและก็คนในตระกูลสามีได้ดิบได้ดีได้รับการยกย่องเชิดชูโดยทั่วหน้ากันทุกท่านสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการนำสารธรรมธรรมบรรยายจากพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ท่านได้มีธรรมเมตตากล่าวธรรมบรรยายในรายการธรรมวันนี้ดังนี้ยื่นตันโอนนอบดูนวลส่วน2องค์อวนนอนเนาคือพ่อแม่เจ้าเศรษฐีใจยินดีจมจื้นด้วยหอมหือปุตตามีสิเนหาเคียนขอดจอมอุ้มมาหอบโดมมาไข่รักยิ่งกว่าหัวใจตนปอดรักคอนขอดในใจยิ่งใส่ชื่อว่าเจ้าลาพระกุมารงามแง่เป็นเจื้อแห่งเศรษฐีเจ้าก็จำเลินดีแต่น้อยบ่ปิดบ่ปิดคลองโลกาใหญ่สูงมาด้วยปีขวบบ่ปบจวบต่างขีเงินคำมีกองก่อแก้วแหวนนอเต็มสางสัตว์หมอนวางปูเสือ
ผ้างามเลื่อเลือกตามเปิงใจกินนุ่งบ่อย่านยุ่งหัวใจฝูงสหายหญิงใจกินเก่าเป็นเปื้อนเจ้าคำแดงอยู่เฟือแฝงสงเสพเจ้าน้อยเนตรคำสอนและนาเอกัสมิงสัมมเยเตวะทีตายามนั้นยังมีนางเตวะทิตาตนหนึ่งก็จุติกากาศจากจันฟ้าหยาดลงมาลุ่มนุษาเมืองโคนมาเอาปฏิสูรกำเนิดในห้องเกิดต้องเมียเศรษฐีในเมืองปลาณสีเมืองใต้นั้นเล่าบ่สุกเศร้าสักอ่าน10 เดือนตันเต็มเขตนางแก้วเนตรกันทาก็ไก่กาออกภาคต้องมันดาตกลอดผาแก้วยอดกาสีมดใสดีดังแก้วลือน้ำดังมดใสดีดังแก้วสีช่วยแล้วปันตีรูปสมดีมะม่วนเมื่อเนื้ออ่อนอ้วนผิวคำ2ตาดำงามแง่เป็นลูกเก้าแต่หัวตีส่วน2เศรษฐีพ่อแม่มีใจแผ่จมบานลักเหลือหลายเตื้อเผาลักลอยเต้าหัวใจแม่นมหลายอุ้มหอบอยู่แวดล้อมรอบหน้าหลังบ่มีสังกิ่งคองบ่ถูกต้องโลกาควมลูกขึ้นมาการแล้วงามแค้วเหลือตาส่วนมันดากับปอแปงเครื่องห่อนาลีด้วยผ้าผืนนั้นดีก้าใหญ่เสื้อน้อยใส่ด้วยคำแก้วติดตามใสส่องเรืองลามพองวันณคำซุปสังวานเลิศแล้วโสนสอดแก้วแก้มคำมาดแหวนตามซุปสอดมือแก้วยอดอุดม2หูจมบางห้อยตีสร้อยคำแดงสมเปิงแปรสมเปิงใส่แสงดูปอดดังลูกฟ้ายอดลงมาจึงใส่ชื่อกุมาลาหนุ่มน้อยว่าเจ้ายอดซอยสุจาดามีลักษณะคันงามแง่
ลูกรักแม่หญิงเดียวและนาสาวัดสาวะสิตังในเมื่อสุจันดางามแง่ใหญ่ขึ้นแก่สังขารป้อถึงป้านถูกหน้าพอถึงป่านถูกหน้าอายุ56ดูกลางอกเลืองเล่าคะตุ่มเต้าแมนขาวสมเปิงเปล่ากลมมากเปียงหมักนาวกาเบียงหมักนาวการสมเจียงคารยิ่งย้อยเครื่องสดซอยขัวข่าวสมเปิงเป่ายันย่องเก้าใส่จองมวยผมเจ้าเก้าใส่จ้องมวยมนโกนตนคำส่องเข้มเรือถอดแก้มตีหูเมาแหวนดูเลื่อมถมถึงเก้าเรืองงามถึงเหมือนแต้มปากแดงแคมดังเมื่อดังเมียอินตานินพอจอยเยะแย้มย้อยปอตาผ้ากาสาปุบสอดผ้าแก้วยอดใหญ่ไหมผ้าตาใสดอกเกี้ยวสนสดเสี่ยวดูงามย่องยอยเลืองแหลมหมายคำแขมเลืองลองสมใหญ่ยองยิ่งย้อยตัดกู้ซอยใบตัดกู้ซอยใหญ่บัวหมายคำแขนมาปาดปิ่นแก้วมาดมาแต่งผิวขาวแดงยะหยาดสะวาดแก้มกายเหล่าเสียงคอเข่าสะต้านถือตัวด้านดาวปลาถือตัวเรือตัวดันดาวปลาว่านางสายติดางามแปลงลูกลักแยงแห่งเศรษฐีลูกสมดีเกียงขิงงามปนยิ่งหญิงโคนฝูงเตียวโพนดันแจงไฟใต้แห่งเวียงคานยามนั้นฝูงใจลามท่านเท้าขึ้นเป็นบ่าวสมดีอันเป็นลูกเศรษฐี
เครือใหญ่เขามีใจใฝ่นางเราจริงหาเครื่องครัวเป่ายันยองในเป็ดต้องเรือนโตมกันตาวันลงตกตามดาไก่ค่ำยามควรเสียงเขาจวนบ่าวเปื้อนเจื้อเงาเงื่อนสาปาปากเกียนละจาเรือนอยู่ดังงานตั้งหน้าสู่ไปหารอเรือนลอดเรือนนางสุจาดายอดแย้มหวังไฟแอมนางงามส่วนฝูงใจพวงส่วนฝูงจุ่มใจหลายหมู่มาสู่ห้องเรือนหลวงเสียงปันปวงหลายส่ำมีจุกำเหลือตาส่วนจุจันดานาดน้อยสุสุดสุสดซอยดูคานทะลงอลังการเครื่องงามาอยู่ท่าเรือนหลวงสากสีสมปุณศักดิ์ศรีสมปุณพอนางใจหนอกันยาเอากันมา แวดล้อมแหนแห่อ้อมเตรียมตันถ้อยผางนำมันจิจิตจิตตามปฏิเรื่องอะไรยามเมื่อเปลวไฟมาส่องแก้มนางผ่องขาวแดงแยงดูแต่งามใสปอดเหมือนดูน้ำจักน้ำจักหยอดตัวกลางนั่นแหละตาสาทาสีจะส่วนอันว่านางหมู่ใจก็ตกแต่งไว้อย่างเครื่องฉันตกแต่งตามจุสิ่งเครื่องพร้อมยิ่งปึงเป่าผ้าโกเจ้าปูเสือว่างเผื่อเลือปอดตายามบ่าวขึ้นมาสู่แผวขึ้นมาแผวสู่ถึงที่อยู่เรือนคำตกแต่งต่ำจุสิ่งมากเมี่ยงมิ่งปูยายกยอมมาถวายสู่ยังลูกเต้าหมู่ตั้งหลายแก้วสมสายนางไทยดวงดอกไม้ชื่อว่าสุจาดาก็มีกรรมจาตันต่อกับลูกเต้าหนอใจลามว่าดูลาเจ้าฝูงเรางามฝูงข่าวพี่เจ้าบ่าวตั้งหลายเจ้าลูกเมืองใดมารอด
ขึ้นจุจอดเรือนนางบ่อล่างหลงต่างเตี่ยวไต่จริงมาค่อยเรือนนางและอากาปี้เหยข้าแก่เจ้าต่างหลายฝูงเป็นจ่ายตั้นตาวเตียวไต่เต้ามาถึงดูสมเปิงงามนางแง่ยังป้อยังปอดต้องพยาธิแก่สันใดบ่เป็นวัดเสียบตองแสนศกตองไก่โตนบ่เจ็บหัวเมาวนเมื่อยไข้บ่ร้อนไม่เคืองกาตังพระปิตามันดาตังกูยังก้อยอยู่สุขใจโลคาใดบ่ตองบอกคิงข้องมีภัยและลือตะโตปุริโสตัสสาวัจจนังในกาละยามนั้นฝูงใจหนุ่มเน่าเป็นเชื้อเงาเศรษฐีแปลงกำนันดีต้านต่อกับนางแก้วในกาละยามเมื่อสุจดานั่งแล้วพระนอแก้วลาพระกุมารจริงจ๋าหวานตั้นต่อกับแก้วนอโปธาว่าข้าแด่เจ้าโสภาเหยหน้าจุ่มเจ้าน้อยหนุ่มเหล่าเลืองได้มาถึงเรือนแห่งน้องเจ้าลูกแต่ห้องใดมารู้ว่าเป็นอินตาเจ้าฟ้ารู้ว่าเป็นปงปันคุดนาครู้ว่าเป็นเชื้อจาติคนใดเจ้ากูมีผิวใสเปียงแว่นเจ้าอยู่แคว้นเมืองใดเจ้าผิวใสมาลอดถึงเรือนแก้วยอดสุจดาบ่มีโลคาแสบร้อนมากิ่งข้องหัวใจบ่เป็นวัดเมื่อยไข้ป้อแม่ไทยสองขายังอยู่ดีอยู่ตีอาคาทุกคำเจ้าบ่ทุกสุขเศร้าโลกาและเดลาภกุมารโพธิสัตว์เจ้าตนสลาดอันเป็นเชื้อชาติพุทธังกุลเจ้าก็ผายตาเล็งพอจริงต้านถ้อยต่อเจียนลัจจาว่าดูลาสองปะตาลากนาดน้อยจีดอกซอยสุจดาปีเฮยปีนี้บทใจขุนอินตาเจ้าฟ้า บทใจเจื้อจัดหน้ากลุ่มพันบทใจเจื้อปงปันคุดนาคปีนี้หากเป็นเจื้อ
ชาติคนดีคือเป็นลูกเศรษฐีผู้ใหญ่อยู่สร้างฝ่ายหัวเวียงนี่ยินเสียงขานยินเสียงข่าวน้องจริงภาคห้องเรือนมากันโลกาเจ็บแสบไม่บ่มีไข้มาลาวีอยู่เปิ้งบุญปิตามันนาดาพ่อแม่ตนคำเปิ้งบุญแก้วตังสามตังเก้าบ่สุขเศร้าสักอันปันดังสีคิงปันงามแง่ตังป้อแม่วงสามีโลคาเมื่อยไข่กับตังซอยดอกไม้ยังก้อยอยู่ได้สวัสดีบ่มีภัยยะใดโศกมากระตำโตดเจยโจมและลือเศรษฐิตายามนั้นสายอุดมนาดน้อยหน้าจื่นจ้อยสุจันดาจริงเจียนละจ๋าขานกล่าวกับบ่าวเจ้าคิงเขือว่าข้าแด่สายนูเนื้อหนุ่มเนาตุนบ่าวเจ้าคนงามข้าสุจันดานางนาดน้องอยู่แต่ห้องเรือนตนแสนกังโวนหลายซ้ำบ่มาค่ำลาวีข้าอยู่เปิ้งบุญเจ้าเศรษฐีพ่อแม่บ่เจ็บไข้สุขเวทนาตั้งปิตามันนันดาตังกู้ตังจากเจื้อหมู่วงศาตังดวงปุปผาดอกไม้แห่งข้าไทยสุจดาบ่มีไผมานวดเนายังเป็นกี่แก้วเป็นจีแก้วข่าวฟาวเฟือยข่าวฟาวเฟยบ่มีสายลมเจยต้องเป่าอยู่ต่อเท่าเหมือนจักลามบาเหมือนจักลามบานและปีเหยข้าแด่สมนงคารข้าวเป็นดังปี้บ่าวเจ้าลาเรืองเตียวมาถึงเรือนห้องมีใจคิงคองสันใดเล่าจาพุทธสันเตวะจะเนนะวัดตวาในกันละนั้นเจ้าลาภกุมารเจ้าตนงามข้าวได้ยินนางกล่าวปุจฉาจริงมีวาจาถ้อยจอบตานถ้อยตอบกำไปว่าดูลาสีเงินใบแถวล่างต้านลวดอ้างลือชา
ปี้จริงเตียวมานถึงเรือนน้องว่าสุละปีดอกไม้ลมลาดไม้จมเจยผู้เพ่งเลยบินสอดเข้าไปลอดจอมดวงจุ๋มดะปวงดอกไม้เตรียมแตกได้นางเราส่วนเอาตั้นคนเขาอวดไว้เตรียมแตกได้ลมเจยกู้เพิ่งเลยสันอยู่จมลดคู่ดวงใสเหมือนฝูงใจใต้ลุ่มฟ้าทุกเมื่อท่ากองโจมปีได้ยินข่าวสารอุดมแว่นฟ้าจริงไหวหน้าเตียวมาเพื่อให้อาหารสายทิดดานาดน้อยให้อาหารนาจีดอกซอยบัวถลำใส่บัวถลาไข่หันสีคำมาเครือหวังได้แต้มเนื้อเลียงหมอนหวังได้เอาตนนอนร่วมห้องหวังได้ร่วมห้องคำเจิญหวังได้เป็นหอเป็นเรือนใจจ้าหวังได้สมสู่หน้าเจยโจมหวังได้โดมตินผมนองนาววันนี้ที่มาขอรักเจ้าแม่สุจดาและเดสาปิสุตวาพิจารณาส่วนสุจดานาน้อยหน้ายิ้มย้อยตัวคำได้ยินกรรมจ๋าแห่งเจ้านางนอนเน่าแอวกลมมีใจโจมจื่นยาวหวังได้นอนเน่าเลียงหมอนแก้วขาวแดงตอนแว่นฟ้าเหลียวหน้าพอเล็งก่อยตาแลลอยใจแยมย้ายอันนี้ก็เรียกว่ามันกับอันนี้เป็นคำที่ตั้งฝ่ายตั้งมาปะกันตั้งฝ่ายชายและตั้งฝ่ายหญิงมาปะกันแล้วมันจะเป็นอย่างไรกันต้องฟังต่อไปในวันหน้าวันนี้ก็พอสมควรแล้วก็ขออนุโมทนากับคุณสมพรเจ้าหน้าที่สถานีและท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้าก่อนเอาละ ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นก็เป็นการบรรยายธรรมะจากพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่สารธรรมดีๆที่ท่านนำเสนอผ่านทางท่านผู้ฟังหวังว่าจะก่อเกิดสติปัญญาศรัทธาบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาติดตามศึกษาได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัส
ดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนีเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมีธรรมะเมตตากล่าวธรรมะดังนี้ในพวกเราทั้งหลายนี่คือธรรมะสอนให้เรารู้เรื่องความจริงอยู่ที่กายมันเกิดอาการพอใจที่เกิดขึ้นที่ตาเห็นรูปนั่นแหละความจริงที่เกิดขึ้นที่ตาของเราในพวกเราทั้งหลายความจริงมันเกิดขึ้นที่กายของเราทั้งหมดทั้งสิ้นแต่เราไม่เคยเห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นที่กายเรากลับไปสนใจความจริงที่มันเกิดขึ้นนอกกายนี่แหละว่าคนที่ขาดปัญญาจะสอนให้รู้สิ่งที่อยู่นอกกายบุคคลที่มีปัญญาจะสอนให้รู้เรื่องกายความจริงอยู่ที่กายรู้อาการความจริงเห็นไหมเรายืนมันปวดน่องนี่เรารู้ความจริงแล้วความยืนแล้วมันปวดน่องนี่แหละคือความจริงที่เราควรรู้เราก็รู้ทุกวัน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 แล้วมันก็จะเกิดปัญญาแล้วมันก็จะเกิดปัญญารู้ซ้ำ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 มันจะเกิดการพัฒนาในการเรียนรู้ในพวกเราทั้งหลายเรียกว่ารู้ความจริงความจริงนอกกายมันก็สู้ความจริงที่อยู่ในกายไม่ได้สุขที่ไหนมันก็สุขที่กายสุขที่ไหนมันก็สุขที่จิตมันทุกข์ที่ไหนมันก็ทุกข์ที่จิตมันทุกข์ที่ไหนมันก็ทุกข์ที่กายนี่แหละเรียกว่ารู้ความจริงในพวกเราทั้งหลายเรียนรู้ความจริงความจริงเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเราหูเราสัมผัสกับเสียงเราไม่ชอบใจมันนี่แหละคือเรียนรู้เรื่องความจริงหูที่มันเกิดกระทบกับเสียงได้ยินเสียงก็หลงไหลในเสียงชื่นชมในเสียงนี่แหละว่ารู้ความจริงเกิดขึ้นที่กายของเราที่เดียวกันน่ะเราจะได้เห็นว่าดีก็ดีไม่ดีก็ดีมันเกิดขึ้นที่เดียวกันนี่แหละเรียนรู้เรื่องความจริงแต่เราจะเห็นว่าตาของเราเห็นรูปชอบใจไม่ชอบใจก็เกิดขึ้นที่เดียวกันนี่แหละรู้ความจริงเห็นความจริงเราถึงจะเข้าถึงความจริงได้นี่แหละเรียนรู้ความจริงนี่แหละพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้เรื่องความจริงเท่านั้นผู้ที่มีปัญญาจะสอนเรื่องความจริงบอกเรื่องความจริงรู้เรื่องความจริงอยู่กับความจริงให้ได้เนี่ยเราเห็นอาการของตาชอบก็เกิดอาการไม่ชอบก็เกิดอาการสำแดงอาการทั้งคู่ชอบก็สำแดงอาการไม่ชอบก็สำแดงอาการนี่แหละรู้ความจริงนะเรียกว่ารู้ความจริงรู้ตามความเป็นจริงของตาเนี่ยเราก็ให้รู้อย่างนี้รู้ความจริงของหูรู้ตามความจริงที่หูมันสัมผัสชอบใจไม่ชอบใจนี่เราก็พิจารณาแบบนี้ตลอดเวลานี่รู้ความจริงที่มันเกิดขึ้นที่กายให้เราเข้าใจเช่นนี้เราถึงจะรู้ความจริงรู้ความจริงจมูกมันสัมผัสกับกลิ่นมันเราก็รู้ความจริงนี่คือความจริงมันเหม็นมันหอมเห็นไหมเหม็นก็ออกอาการหอมก็ออกอาการหอมก็ต้อนรับเหม็นก็ต้อนรับแล้วชีวิตเราจะอยู่แบบไหนล่ะเห็นไหมต้อนรับมันหมดเนี่ยการออกอาการนั่นคือการต้อนรับมันนะไม่พอใจก็ออกอาการพอใจก็ออกอาการคือเราไปต้อนรับมันสุขมันจึงปรากฏขึ้นที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกวันทุกข์มันก็เกิดขึ้นที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกวันเพราะเราไปต้อนรับมันที่เราไปต้อนรับมันเพราะเราไม่รู้เมื่อมันไม่รู้มันก็อยู่กับเรา
มันไม่รู้เมื่อเราไม่รู้มันก็อยู่กับเราอาศัยอยู่กับเราจนเราตายอย่างพวกเฒ่าพวกแก่อายุ70 80 90ตายก็ยังเป็นทุกข์เป็นสุขอยู่ห่วงลูกห่วงหลานอยู่กับลูกกับหลานอยู่อย่างนี้แหละพวกเราทั้งหลายธรรมะของพระพุทธเจ้าบอกสอนให้เรารู้เรื่องความจริงทั้งสิ้นความจริงอยู่ที่กายความจริงอยู่ที่จิตเราจะกราบพระเราก็รู้สึกตัวนี่แหละคือความจริงเราจะก้มหัวลงก็รู้สึกตัวนี่แหละคือความจริงเราจะเงยหัวขึ้นนี่แหละให้เรารู้เรื่องความจริงเราจะเอามือขวาไว้ที่อกนั่นแหละคือรู้ความจริงเราจะเอามือซ้ายไว้ที่อกนั่นแหละรู้ความจริงรู้อาการของกายนั่นคือรู้ความจริงทั้งสิ้นเอามือขวาไปวางที่หน้าขาก็รู้ความจริงเอามือซ้ายไปวางที่หน้าขาก็รู้ความจริงนั่งคุกเข่าสงบนิ่งสัก10 วินาทีเราก็รู้ความจริงนี่แหละพวกเราทั้งหลายรู้ความจริงของอาการของลมหายใจเข้านี่แหละรู้ความจริงรู้อาการของลมหายใจออกนี่แหละรู้ความจริงกับที่กายรู้ความจริงหายใจมันสั้นรู้ความจริงหายใจมันติดขัดรู้ความจริงที่มันหายใจละเอียดรู้ความจริงหายใจมันหยาบให้รู้อาการของมันนี่รู้เรียกว่ารู้ความจริงมันถ้าเราเรียนรู้เรื่องความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ความจริงเข้าถึงความจริงได้ง่ายในความจริงมันก็เกิดขึ้นที่กายของเราในพวกเราทั้งหลายแต่เรากลับไม่รู้เรื่องความจริงมันเกิดขึ้นที่กายคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนกับที่กายของเราทั้งหมดบางคนจะนั่งสมาธิหลับตานี่ยังเป็นทุกข์มากหลับตาเนี่ยแทบหลับไม่ได้จะหลับตาเนี่ยบังคับให้มันหลับตาเนี่ยอันนี้แหละพวกเราทั้งหลายเรียกว่าเราบังคับมันนี่แหละเราเรียกว่าเป็นทุกข์แต่เราก็พยายามพิจารณาสิ่งเหล่านี้รู้เรื่องความจริงเราต้องรู้เรื่องความจริงตลอดกาลเวลาเมื่อเรารู้เรื่องความจริงเราก็เท่าทันความจริงเมื่อเรารู้เรื่องความจริงเราก็ละความจริงเมื่อเรารู้เรื่องความจริงเราก็อยู่เหนือความเป็นจริงเราต้องอยู่เหนือมันโดยเฉพาะตัวปัญญาเนี่ยอยู่เหนือสุดปัญญาอยู่เหนือรู้ปัญญาเป็นเหตุให้เรารู้แล้วปัญญาอยู่ให้เราอยู่เหนือรู้อีกแล้วปัญญาเป็นเหตุให้เรารู้แล้วปัญญาให้เราอยู่เหนือสิ่งที่เรารู้ตรงท้ายสุดปัญญาก็ไม่ให้เรารับรู้ที่สุดปัญญาจะไม่ให้เรารับรู้จนถึงที่สุดเราจะไม่รับรู้ในพวกเราทั้งหลายเราพิจารณาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามันว่าในเรื่องความจริงทั้งสิ้นแต่เราเนี่ยเรื่องความจริงบางคนนั่งสมาธิแล้วมีความสุขรู้และมีความสุขในการนั่งบางคนก็รู้สึกได้ว่านั่งแล้วเป็นทุกข์นั่งแล้วหงุดหงิดนั่งแล้วอึดอัดอันนี้แหละคือเรารู้เรื่องความจริงของจิตที่มันเกิดขึ้นพวกเราทั้งหลายบางคนก็นั่งแล้วสบายมีความสุขเหมือนนั่งสมาธิเหมือนเรานั่งในห้องแอร์นั่นแหละมีความสุขแบบนั้นพวกเราบางคนก็นั่งสมาธิเกิดความทุกข์เหมือนนั่งกลางแดดเที่ยงวันนั้นร้อนอย่างนั้นแหละจิตใจเหมือนเขานั่งสมาธินั่งไม่สงบเหมือนนั่งใกล้ของเน่าของเหม็นนั่นแหละแต่บางคนก็เป็นเช่นนั้นพวกเราทั้งหลายเรารู้อาการของกายรู้อาการของจิตเราจะรู้แล้วว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันเกิดขึ้นที่เดียวกันมันไม่ได้เกิดคนละที่นะไม่ได้สุขมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตาทุกข์มันไม่ได้เกิดขึ้นที่หูมันเกิดขึ้นที่ตาเหมือนกันหมดสุขก็เกิดขึ้นที่ตาทุกข์ก็เกิดขึ้นที่ตาพอใจไม่พอใจก็เกิดขึ้นที่ตา
อันนี้แหละเรารู้ความจริงเนี่ยเราเห็นความจริง เบื้องต้นเราไม่รู้พอเราพูดพิจารณาทุกวันเราจะรู้ความจริงสุขก็เกิดขึ้นที่หูทุกข์ก็เกิดขึ้นที่หูพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นที่หูทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละคือรู้ความจริงพวกเราทั้งหลายเรารู้ความจริงทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้นะพอใจไม่พอใจในกลิ่นที่พอใจไม่พอใจก็เกิดขึ้นที่จมูกนั่นอีกเนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยมันเกิดแล้วรู้แล้วว่าสุขเกิดขึ้นที่ไหนทุกข์เกิดขึ้นที่นั่นทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนสุขเกิดขึ้นที่นั่นนี่เราพิจารณาความจริงว่าสุขกับทุกข์นี่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากตาอาศัยตาเกิดจากหูมันอาศัยหูมันเกิดจากจมูกอาศัยจมูกนี่ทุกข์สุขกับทุกข์นี่เราได้รู้แบบนี้แล้วเห็นไหมมันไม่ได้เกิดจากตรงนั้นมันไม่ได้เกิดจากตรงนี้นี่มันเกิดขึ้นที่กายของเราตลอดเวลาเกิดขึ้นที่จิตเราตลอดสุขทุกข์เกิดขึ้นที่ลิ้นเกิดทุกข์สุขทุกข์เกิดขึ้นที่กายเกิดสุขทุกข์เกิดขึ้นที่จิตเราก็จะเห็นอาการสุขกับทุกข์มันเกิดขึ้นที่สองที่มันเกิดขึ้นที่เดียวกันทั้งสองอย่างสุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันเกิดขึ้นที่เดียวกันก็เกิดจากตากับหูเกิดหูกับจมูกเกิดจมูกแล้วก็เกิดจากลิ้นแล้วก็กายแล้วก็จิตมันอยู่ตรงนี้แหละเราภาวนาก็ดีเราศึกษาหลักธรรมคำแม่พุทธเจ้าก็เราจะไม่ให้ตามันไปยึดติดในสุขในทุกข์เราจะไม่ให้หูไปยึดติดในสิ่งในหูในสุขในทุกข์เราจะไม่ให้จมูกไปยึดติดในสุขในทุกข์เราจะไม่ให้ลิ้นของเราไปยึดติดในสุขในทุกข์เราจะไม่ให้กายไปติดในสุขในทุกข์เราจะไม่ให้จิตไปติดในสุขในทุกข์นี่แหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐถ้าเรารู้แบบนี้นี่แหละธรรมะที่แท้จริงมันเกิดขึ้นที่กายโดยเฉพาะความทุกข์เนี่ยมันเป็นแก่นเป็นสาระของพระธรรมเนี่ยพวกเราทั้งหลายความทุกข์เป็นแก่นเป็นสาระของพระธรรมเนี่ยเป็นแก่นเป็นสาระของพระธรรมเรียกว่าความทุกข์เป็นพระเอกในธรรมะภาคปฏิบัติความทุกข์เป็นพระเอกคือทุกข์ตลอดจะถึงทุกข์ตลอดเวลาทุกข์จะมีบทบาทต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกข์เรียกว่าทุกข์100 ครั้งเนี่ยเราจะต้องพูดถึงความทุกข์มากที่สุดแต่พวกเราทั้งหลายเราจะพูดเรื่องแต่ความทุกข์ทุกข์มันเป็นแก่นมันเป็นสาระที่เราต้องศึกษาที่ต้องเรียนรู้แล้วก็รู้ที่บอกแล้วว่าทุกข์มันเกิดที่ไหนเนี่ยเราก็รู้แล้วบอกมันเกิดที่ไหนนะที่บอกสุขมันเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยเราก็รู้นี่แหละคือเราก็รู้แล้วว่าสุขกับทุกข์สิ่งที่พอใจไม่พอใจเกิดขึ้นที่ไหนเราก็รู้และสุขกับทุกข์เรารู้อีกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นที่ไหนมันก็เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานั่นอีกเนี่ยเราก็รู้อย่างนี้แหละนี่แหละเรียกว่ารู้ความจริงเวทนาอุปาทานเกิดขึ้นที่ไหนก็ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอีกเนี่ยรู้ความจริงอย่างนี้แหละเนี่ยพวกเราทั้งหลายเราต้องรู้ความจริงนิวรณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนก็ขึ้นที่กายกับจิตเรานี่แหละมันเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่เรารู้ความจริงแบบนี้แหละเราก็เลือกเอาความเป็นจริงที่อยู่เหนือความจริงดังเขาว่าชั่วก็เป็นความจริงดีก็เป็นความจริงถ้าเราเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งความสุขก็เป็นความจริงความสงบก็เป็นความจริงเราก็จะเลือกเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยพวกเราทั้งหลายความสุขมันก็เป็นความจริงความสงบมันก็เป็นความจริงเนี่ยพวกเราทั้งหลายเพราะความสุขนั้นมันเป็นเรื่องของเด็กๆความสงบนั้นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
ผู้ที่ฟังธรรมะก็รู้ว่าเราเป็นเด็กแล้วเป็นผู้ใหญ่เราตกอยู่ใต้อำนาจความสุขไหมเรายึดติดในความสุขไหมเราเห็นความสุขไหมเราเห็นความสุขว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไหมเหล่านี้เราเห็นไหมเรารู้อย่างนี้ไหมเนี่ยเพราะนั้นความสุขเป็นเรื่องของเด็กความสงบเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทำไมต้องว่าความสงบเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันต้องฝึกฝนมันต้องอบรมมันต้องมีธรรมะเช่นสติสัจจะวิริยะขันติความสงบถึงจะเกิดขึ้นถ้าเรามีสติเรามีสัจจะมีวิริยะมีขันติความสงบมันจะเกิดเพราะฉะนั้นความสงบกับความสุขมันก็แตกต่างกันความสุขที่เราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นความสุขแห่งความรู้สึกเอาความรู้สึกมาเป็นความสุขได้ใส่เสื้อใหม่อย่างนี้เราซื้อเสื้อใหม่แล้วก็ใส่เสื้อใหม่นี่เช่นวันนี้มันหนาวเย็นเราก็ซื้อเสื้อกันหนาวมาใส่เอาความรู้สึกที่เราใส่เสื้อแล้วมาเป็นความสุขในพวกเราทั้งหลายเอาเสื้อใส่มาเป็นความสุขอันนี้แหละคือเราเอาความรู้สึกมาเป็นความสุขแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงต้องปฏิบัติตนประพฤติตนดังมะม่วงที่มันสุกแล้วเห็นไหมคาต้นนั่นแหละคือความสุขมันต้องอาศัยร้อนอาศัยหนาวมันต้องอาศัยสิ่งต่างๆกว่ามะม่วงผลไม้แต่ละต้นมันจะออกมาสุกได้น่ะมันต้องใช้เวลามันต้องอาศัยกระแสลมอาศัยกระแสแสงแดดอาศัยความหนาวเย็นทุกอย่างมันจึงเกิดคำว่าสงบพวกเราทั้งหลายแต่ความสุขนั้นมันไม่ได้อาศัยสิ่งอื่นมาอาศัยแค่มะม่วงมาสุกแล้วก็กินเลยนั่นคือสุขมันจะต่างกันเพราะนั้นสุขของสมาธิเกิดจากการฝึกฝนอบรมมันมีขั้นมีตอนเหมือนน้ำที่เราดื่มนั้นมีขั้นตอนมันมีขั้นตอนเครื่องกรองน้ำเห็นไหมจนน้ำสะอาดจนน้ำที่เราดื่มได้นั่นแหละคือวิธีการให้จิตให้สงบมันก็เหมือนวิธีการที่เรากรองน้ำมีหลายขั้นกรองน้ำมีหลายระดับใช่ไหมเราก็จะเป็นเช่นนั้นพวกเราให้เราเข้าใจเพราะนั้นความสงบกับความสุขความสงบมันปราศจากความโลภความโกรธความหลงความสงบปราศจากความอยากแต่ความสุขมันมีความอยากความสุขมันเป็นความโลภความโกรธความหลงนะพวกเราทั้งหลายแต่ความสงบมันไม่มีความโลภความโกรธความหลงความสงบไม่มีความอยากเนี่ยพวกเราทั้งหลายมันมีแต่รู้เท่านั้นแหละพวกเราทั้งหลายเนี่ยกายเราก็ยังไม่มีหูก็ยังไม่มีตาก็ยังไม่มีแต่รู้เฉยๆเนี่ยรู้เฉยๆนี่สำคัญที่สุดพวกเราเนี่ยรู้เฉยๆได้สำคัญที่สุดแต่สุขนั้นมันต้องอาศัยกายอาศัยวัตถุสิ่งของเห็นไหมสุขมันก็แตกต่างกันตรงข้ามกับความสงบไม่ต้องอาศัยกายไม่ต้องอาศัยจิตไม่ต้องไปอาศัยวัตถุสิ่งของใดๆนี่แหละสุขของผู้ที่ปฏิบัติธรรมกับสุขของผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรมย่อมแตกต่างกันผู้ปฏิบัติธรรมก็เอาความสงบมาเป็นความสุขผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรมเอาความรู้สึกมาเป็นความสุขเช่นมีเงินล้านหนึ่งเนี่ยคิดมันไม่มีความสุขแต่เราเอาความรู้สึกมาเป็นความสุขเศรษฐีมันกระทุกดั่งเศรษฐีคนยากจนกระทุกดั่งคนยากจนเห็นไหมเด็กมันกระทุกแบบเด็กคนแก่มันกระทุกแบบคนแก่คนที่มีลูกกระทุกอย่างคนที่มีลูกคนไม่มีลูกมันกระทุกแบบคนไม่มีลูกมันทุกข์เหมือนกันหมดนะพวกเราทั้งหลายเราจะพิจารณาความจริงแบบนี้อย่างนี้แล้วจะเห็นความจริงที่กายทั้งสิ้นนะเราต้องอยู่กับกายเห็นกายเป็นความจริงเห็นกายความจริงเห็นความจริงเกิดขึ้นที่กายมันจึงเกิดคำว่าธรรมะที่แท้จริงเกิดขึ้นที่กายธรรมะแท้จริงเกิดขึ้นที่จิตเราจะเห็นการไม่เที่ยงการเปลี่ยนแปลงพวกเราทั้งหลายเห็นคำว่าการเปลี่ยนแปลงเห็นคำว่าการเปลี่ยนแปลงจึงฝากให้เราได้พิจารณาว่า
ความจริงมันเกิดขึ้นที่กายของเราได้สำคัญที่สุดความจริงมันเกิดขึ้นที่จิตของเราเนี่ยมันสำคัญที่สุดแต่เราไปกลับไปเรียนรู้ความจริงข้างนอกนะครับคน 90% ไปหาความสุขข้างนอกไปหาความสุขนอกกายทั้งหมดทั้งสิ้นหาความสุขนอกกายก็ไม่แตกต่างจากคนที่ขาดปัญญาเหมือนคนตาบอดนั่นแหละมันจะไปพบอะไรล่ะความสุขข้างนอกสุขมันที่กายเลยสุขมันที่กายทุกข์มันที่กายแต่คนส่วนมากไปหาสุขที่ข้างนอกกายทุกข์นอกกายเวลาเกิดความทุกข์ก็ไปหาหลวงพ่อรูปนั้นไปหาพระรูปนี้จะแก้ความทุกข์ให้เราได้มันแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ทุกข์แล้วใครจะมาแก้ทุกข์ให้เราได้ทุกข์มันเกิดจากตัวเรามันเกิดจากการไม่รู้ทุกข์เกิดจากการยึดติดทุกข์เกิดจากการหลงทุกข์เกิดจากการมีอวิชชาครอบงำจิตใจของเรามันจึงทำให้เราทุกข์ไม่มีวันจบสิ้นนะพวกเราทั้งหลายแต่ชีวิตของเราเนี่ยเราต้องมีสติเรียกว่าสติอยู่ที่กายสติอยู่ในกายสติอยู่กับจิตให้จิตอยู่กับจิตให้จิตอาศัยให้จิตไปควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าเราต้องฝึกฝนจิตอบรมจิตจึงชื่อว่าจิตเป็นผู้รู้ถ้าเราไม่อบรมจิตไม่ได้ฝึกฝนจิตเป็นผู้ไม่รู้เราจะเห็นนะว่าจิตของเราถ้ามีตัวตนก็เหมือนลิงขึ้นมะพร้าวจังหวัดชุมพรลิงขึ้นมะพร้าวจังหวัดชุมพรเนี่ยมันนั่นแหละอันนั้นแหละเรียกว่าจิตของเราที่ฝึกฝนคำว่าฝึกฝนก็เหมือนคนขับรถพวกเราทั้งหลายถ้าเราไม่หัดขับรถเราจะขับรถเป็นไหมนั่นแหละคือการฝึกจิตก็เหมือนเราฝึกหัดขับรถเช่นเดียวกันเราไม่ได้ฝึกหัดไม่ได้ฝึกฝนจิตไม่ได้อบรมจิตเราก็เป็นผู้ไม่รู้ดังคนที่ขับรถไม่ได้ไม่เป็นนั่นแหละเราฝึกฝนจิตฝึกฝนกายก็เหมือนคนขับรถเป็นไปฝึกหัดขับรถ7 วันก็เป็นแล้วนั่นแหละพวกเราทั้งหลายแล้วว่าฝึกฝนอบรมฝึกกายฝึกจิตให้กายกับจิตเป็นผู้รู้ดั่งลิงแสนรู้ขึ้นต้นมะพร้าวเห็นไหมฝึกฝนกายฝึกฝนจิตเหมือนคนฝึกหัดขับรถถ้าไม่ได้ฝึกหัดขับรถเราจะขับรถเป็นได้อย่างไรเราไม่ได้ฝึกฝนจิตเราจะเป็นจิตผู้รู้ได้อย่างไรเนี่ยมันก็เป็นเช่นนี้นะพวกเราต้องกลับมาฝึกฝนจิตของเราต้องพิจารณาว่าการฝึกฝนจิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญพึ่งพาตนเองอาศัยตนเองเหมือนเราขับรถไม่เป็นหรือเราไม่มีรถขี่นั่งรอเขาอย่างนั้นแหละมันทุกข์ทรมานไหมมันไม่ได้สมใจปรารถนานะเราฝึกฝนจิตเนี่ยฝึกฝนกายเราจะสมปรารถนาเพราะเราพึ่งพาตนเองอาศัยตนเองคนขับรถไม่เป็นเนี่ยไม่สมปรารถนาดังใจปรารถนาต้องมานั่งรอคนขับรถแต่เราต้องมานั่งรอคนขับรถต้องรอรถกว่ามันจะผ่านเห็นไหมพวกเราทั้งหลายนี่แหละมันไม่สมปรารถนาไม่ดังใจปรารถนาเพราะการฝึกฝนจิตนี่แหละให้จิตเราเป็นจิตผู้รู้มันจะสมปรารถนาจิตผู้รู้ทุกวันนี้เราไม่ได้ฝึกฝนจิตของเรามันเป็นจิตผู้ไม่รู้เห็นไหมลิงที่อยู่เพชรบุรีมันเกเรไหมลิงอยู่ที่พระปาง3 ยอดมันเกเรนะจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมมันก็เหมือนลิงจรจัดมันเกเรจิตที่ฝึกฝนอบรมมันก็เหมือนลิงแสนรู้สุนัขแสนรู้สัตว์แสนรู้เหมือนช้างแสนรู้งัวควายแสนรู้นั่นแหละพวกเราทั้งหลายการฝึกฝนจิตมันเป็นการฝึกเรียกว่าให้เรารู้เรื่องความจริงนี่สำคัญที่สุดเราพูดสั้นๆซ้ำๆเนี่ยมันเป็นความจริงทุกอย่างในพวกเราต้องพูดเรื่องความจริงในความเจ็บความปวดมันเกิดขึ้นที่กายของเราอย่างเงี้ยเราก็รู้เลย
นี่เกิดขึ้นความจริงทำไมเราต้องทำไมเท้าเราไปเหยียบเศษตะปูเศษหินเศษเหล็กเศษแก้วล่ะแล้วมันเกิดอาการเจ็บปวดเพราะอะไรล่ะนี่เราก็ต้องมารู้เรื่องความจริงถ้าเรารู้สึกตัวเราจะไม่เหยียบเศษแก้วเศษตะปูเศษหินมันเนี่ยเราจะพิจารณาที่เราเหยียบมันเพราะเราขาดสติเช่นเดียวกับความทุกข์มันเกิดขึ้นเพราะเราขาดสติเนี่ยมันก็รู้จากคำว่ารู้นี่แหละถ้ารู้มันจะไม่ทุกข์ที่มันทุกข์เพราะมันไม่รู้ทุกวันเนี่ยเรารู้ว่าทุกข์เฉยๆแต่เราไม่เคยเห็นทุกข์รู้แต่ทุกข์ด้วยหูรู้แต่ทุกข์ด้วยตาอ่านหนังสือหูแต่ทุกข์ได้หูได้ฟังทุกข์แต่ทุกข์รู้แต่ทุกข์ด้วยปากที่พูดสืบกันมาแต่ความจริงตาเราไม่เคยเห็นทุกข์ตาเราไม่เคยเห็นทุกข์เช่นเราเอาเท้าไปเหยียบเศษแก้วเนี่ยเป็นเหตุให้เราเกิดความทุกข์เห็นไหมถ้าเรารู้อะไรเราจะเหยียบไหมเพราะเราไม่รู้นั่นแหละเราถึงไปเหยียบทุกข์รู้ทุกข์แต่เราไม่เห็นทุกข์เห็นไหมเมื่อเราไม่เห็นทุกข์เราจะเกิดความทุกข์เอาเท้าไปเหยียบเศษแก้วเศษแก้วมันกระทิ่มฝ่าเท้ามันเจ็บปวดขนาดไหนล่ะทรมานขนาดไหนล่ะนี่แหละพวกเราทั้งหลายเนี่ยรู้ทุกข์แต่เราไม่เห็นทุกข์90%คนทั้งโลกเป็นเช่นนี้รู้ทั้งหลายรู้ด้วยตาโดยการอ่านหนังสือรู้ทั้งหลายรู้ด้วยหูด้วยการฟังรู้ด้วยปากด้วยการสนทนามันไม่ได้รู้จากจิตมันไม่ได้รู้ด้วยสติมันไม่รู้ด้วยปัญญาสติกับปัญญาจึงให้เราเห็นความจริงเห็นความจริงเช่นเรามีสติรู้เท้าขวาย่างเนี่ยนี่แหละเรารู้ความจริงเราจะไม่เหยียบเศษตะปูเราจะไม่เหยียบเศษแก้วเราจะไม่เหยียบเศษหินเราจะไม่เจ็บเราจะไม่เกิดอาการเจ็บปวดเพราะเรารู้แล้วเรารู้ทุกข์เราก็เห็นทุกข์เรารู้ทุกข์เราก็เห็นทุกข์แล้วเราจึงไม่ทุกข์ทุกวันได้รู้ทุกข์แต่เราไม่เห็นทุกข์มันจะเกิดความทุกข์ทุกข์มันก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงสุขก็เช่นเดียวกันเรารู้สุขด้วยหูด้วยการฟังสืบกันมาเรารู้ความสุขเกิดจากตาอ่านหนังสือรู้ด้วยสุขเกิดจากปากที่พูดสืบกันมาแต่เรายังไม่เคยเห็นสุขเห็นไหมสุขที่แท้จริงเบื้องต้นของพระพุทธเจ้าก็คือการรักษาศีลเป็นความสุขเบื้องต้นการนั่งสมาธิการมีสมาธิการนั่งสมาธิการฝึกสมาธิเป็นความสุขขั้นกลางนั่นแหละเป็นความสุขขั้นกลางแต่พวกเราทั้งหลายความสุขขั้นสูงสุดสุขด้วยปัญญาสุขด้วยปัญญาจึงรู้ว่าทุกข์ที่เราทุกข์เพราะเราไม่เห็นทุกข์ดังที่บอกแล้วว่าเราทุกข์ใจเพราะเราไม่เห็นทุกข์ถ้าเรามีปัญญาแล้วเราจะเห็นทุกข์เราจะเดินเราก็จะละเอียดเราจะมีสติรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเท้าขวาย่างเท้าซ้ายย่างเรารู้เราจะนั่งเราจะนอนเราจะยืนเราจะเดินเราจะนั่งเราจะนอนเราจะยืนเราจะเดินเราก็รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้แหละคือรู้ด้วยปัญญารู้ด้วยสติและปัญญามันรู้ความจริงคำว่าทุกข์มันไม่เกิดเลยถ้าเรารู้ความจริงความทุกข์ไม่มีความสุขไม่มีสุขก็ไม่เกิดทุกข์ก็ไม่เกิดสุขก็ไม่มีค่าทุกข์ก็มีค่าเมื่อเราสติปัญญามันเกิดมันรู้ว่าสุขว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงรู้ว่าสุขว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้รู้ว่าสุขว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ทน
ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นเป็นรายการทางสายเอกดำเนินรายการโดยพระประชานาถมุนี เจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนาเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เชิญท่านติดตามศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมได้ในคราวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การช่อโกงประชาชน แต่เป็นศูนย์รวมของความชั่วร้ายทั้งมวล เช่นการค้ามนุษย์ การหลอกเอาคนของประเทศหนึ่งมาหลอกคนของประเทศตัวเอง แล้วก็มีการจัดตั้งเขาเรียกว่าสแกมคอมเปาก็คือศูนย์กักกันแรงงานสแกมเมอร์ซึ่งมีภาพออกมาเต็มที่เลยนะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินที่มาจากการก่อการร้ายโดยสหรัฐเนี่ยทราบว่ามีขบวนการแฮกเกอร์จากเกาหลีเหนือเอาเงินมาฟอกที่กัมพูชาอย่างเนี้ยคือมันเป็นศูนย์รวมของความเลวร้ายแล้วก็เขาเรียกว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับจากการสแกมเนี่ยนะในกัมพูชาเนี่ยเขาประเมินเนี่ยประมาณ400,000 ล้านบาทถึง700,000 ล้านบาทก็ประมาณ 12,500 ล้านเหรียญ US ถึง 19,000 ล้านเหรียญ US มันเยอะมากเยอะมากมหาศาลเฉพาะของประเทศไทยเนี่ยที่ถูกกัมพูชาหลอกเครือข่ายของกัมพูชาแล้วกันเครือข่ายในประเทศกัมพูชาแล้วกันนะครับอยู่ที่ 115,300 ล้านบาทวันหนึ่ง316 ล้านหมายความว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกดินมีคนไทยถูกหลอกเงินเนี่ย316 ล้านมีสายจากโจรสายโทรศัพท์จากโจรและ SMS เนี่ยนะครับสายโทรศัพท์เนี่ย38 ล้านสายข้อความเนี่ยจาก SMS เนี่ยที่หลอกให้กดลิงก์เนี่ย130 ล้านข้อความรวมกันแล้ว168 ล้านครั้งที่โจมตีประชาชนคนไทย1คนถ้าเราคิดเฉพาะคนที่มีโทรศัพท์ประมาณ40 กว่าล้านคนใน1 ปีเนี่ยนะครับจะโดนโจมตีเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งแล้วอย่างนี้เป็นเรื่องปกติไหมไม่ปกติแน่มันก็นำมาสู่คำถามต่อ